สวัสดีครับพี่บวงฮัลโหลสวัสดีครับพี่บิ๊กสวัสดีครับคนทางบ้านขออภัยนะฮะวันนี้มาช้านิดหน่อยนะพอดีผมมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยคอมผมเนี่ยดับตั้งแต่4 โมงพี่บวงแรมพังแรมระเบิดเปิดคอมไม่ได้อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคนะผมต้องถอดแรมออกมาอันนึงนะก็เลยตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้มาไลฟ์แล้วแต่ว่าพอพี่ศิลป์มาช่วยผมขออนุญาตขอบคุณพี่ศิลป์อีกทีนึงนะพี่ศิลป์มาช่วยแก้ปัญหาผมต้องถอดแรมออกมาถึงจะใช้ได้นะแล้วก็เมื่อกี้จะเปิดแล้วก็มีปัญหาเรื่องเน็ตหลุดอีกก็เลยอาจจะมาช้าสักน้อยแต่ว่าตอนนี้น่าจะโอเคแล้วยังไงก็ขออภัยทุกท่านนะฮะแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งที่ยังมีชีวิตรอดมาจนถึงอาทิตย์นี้นะฮะ โอ้พี่บวงเหนื่อยมากเลยผมวันนี้พี่บวงเป็นไงบ้างสบายดีสบายดีครับเป็นไงบ้างพี่บวงรีวิวหน่อยผมเห็นพี่บวงไปงานอะไรนะงานม้าก็มันเป็นงานที่จัดมาจากเกมม้านะอ่าไม่รู้ว่าพี่บิ๊กเคยได้ยินเปล่าไอเกมมันชื่อว่าอูมามูซึเมะผมเคยเห็นลุงจีกับพี่กิฟเขาเล่นอยู่ช่วงหนึ่งอ่าอ่านั่นแหละก็มันเป็นเกมที่เป็นกระแสขึ้นมานะแล้วแบบว่าก็เลยมีคนเขาจัดงานขึ้นมาก็เป็นอารมณ์แบบงานคอมมูนิตี้แหละอืมให้แบบว่าคนที่แบบเป็นแฟนเกมนี้มาเจอกันแล้วก็มีรวมตัวอินฟลูเอนเซอร์กับชาวคอสเพย์มาด้วยนะครับแต่พี่บวงไม่ได้เรียกว่า เล่นเกมม้าเนี่ยที่พี่บวงไปแจมเหรอก็เคยไปแตะๆไปเล่นอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงประมาณนั้นทำไมแต่ผมเอาไม่อินไงเอาลิ้นแตะๆแล้วรู้สึกว่ารถนี้มันไม่ชอบเหรอมันไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่แต่แต่อ่าแต่ดูมีเหมือนมีคนชอบเยอะมีแฟนเยอะนะเพราะผมเห็นข่าวออกมาเขาบอกว่าใที่ช่ๆคนเล่นเยอะคนเล่นเยอะสนามม้านางเลิ้งป่ะพี่บวงเป็นสนามม้าที่ลาดดำริคืออ๋อที่ละจริงๆเกมเนี้ยคนเล่นเยอะอยู่แล้วในไทยอะแล้วก็เขาก็เลยจัดงานแล้วเขาก็ไปจัดงานที่สนามม้าจริงแล้วเป็นยังไงบ้างๆก็คือเป็นสนามแบบใหญ่ๆแล้วก็มีแทร็กให้ม้ามันแข่ง แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าม้าเนี่ยก็มีวิ่งแข่งทุกๆ2 อาทิตย์นะในปัจจุบันน่ะที่อาลาดดำริๆอา ลาดดำริมันจะอยู่ตรงถนนใกล้อังรีดูนังอะๆอืที่ตรงมไปแล้วมันไปสยามอะๆจำได้มันอยู่ตรงนั้นอานะครับก็อยู่ใกล้ๆสยามเลยงานดีไหมแล้วก็เพิ่งเคยเข้าไปในสนามม้าเป็นครั้งแรกเลยรีวิวหน่อยผมไม่เคยเข้าไปเลยพี่บวงคือมันก็จะเหมือนสนามม้าแบบที่เราเคยเห็นในหนังเลยอะอืมมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับใช้คำว่าอะไรดีอะตรงกลางอะมันจะเป็นสนามวงรีอืมพี่ปิ๊กนึกออกใช่ไหมนึกออกแล้วรอบๆมันก็จะเป็นอัฐจันทร์อืมแต่ว่ามันไม่ได้อัฐจันทร์แบบรอบทั้งวงนะเพราะว่าสนามมันใหญ่มากมันจะมีอัฐจันทร์อยู่แค่จุดหนึ่งอืมเป็นจุดปล่อยตัวกับจุดเข้าเส้นชัยอะไรแบบเนี้ยแล้ววิ่งเขาวิ่งอ่ากันเยอะไหมหลายรอบไหมก็วันที่ผมไปเนี่ยมันจัดแข่ง King's Cup พอดีก็คือเป็นถ้วยพระราชทานเชี่ยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีแข่งกัน10 รอบนะอาแล้วก็ได้ไปเห็นหนังสือแบบที่เซียนม้าเขาจะซื้อมาดูข้อมูลม้าด้วยเป็นไงคือมันจะเป็นเหมือนแบบพี่บิ๊กนึกภาพหนังสือการ์ตูนไทยสมัยก่อนน่ะทายหัวเราะเหรอมันไม่เชิงไขหัวเราะเคยเห็นพวกเอ่อนิยายไทยสมัยก่อนที่มันเป็นภาพวาดเปล่าอามันจะเป็นนิยายผีบ้างแล้วก็มีแนวๆแบบโป๊ๆนิดหน่อยอะ เคยให้ดูคือผมไม่ได้จะบอกว่าไอ้หนังสือเซียนม้ามันมีแบบอะไรนิยายหรือโป๊ๆนะแต่ว่าอารูปร่างหน้าตามันอารมณ์ประมาณนั้นเลยอาแล้วเปิดเข้าไปดูข้างในมันก็จะมีข้อมูลว่าแบบวันนี้มีแข่งกี่รอบอืมแล้วแต่ละรอบเนี่ยมีม้าตัวไหนบ้างชื่ออะไรอืมาจากมที่ไหนแล้วก็สภาพร่างกายม้าเป็นยังไงอาอะไรแบบเนี้ยคือเรียกว่ามันมีให้ข้อมูลม้ามาเต็มที่เลยว่าแบบ4 รอบล่าสุดที่ม้าตัวนี้ไปแข่งเนี่ยได้ที่เท่าไร เป็นสถิติอะไรแบบนี้อาแล้วก็จะมีอยู่ตลอดทุกที่เลยก็อืมคือที่แทงม้าเฮ้ยเดี๋ยวสคือสรุปว่าการแทงม้านี่มันถูกกฎหมายพี่บวงถูกกฎหมายเฮ้ยไม่เข้าไปแทงได้เลยไม่การพนันแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยทางเข้าเนี่ยมันจะมีติดป้ายไว้เลยว่าต่ำกว่า20ห้ามเข้าอ๋อก็คือถ้าพี่บิ๊กจะเข้าไปได้อะต้องอายุเกิน20ก่อน อาแล้วก็โอเคผมไม่รู้ว่าปกติวันอื่นๆเนี่ยเข้าฟรีหรือเปล่าแต่ว่าวันที่ผมเข้าไปเนื่องจากว่ามันเป็นงานด้วยเนาะอืมคือบริเวณที่ผมเข้าไปที่งานเนี่ยผมเข้าใจว่าต้องจ่ายค่าเข้า200อาแล้วก็มันจะมีบริเวณจัดงานอยู่ก็คืออยู่ชั้น4อืมของที่เขาจัดงานกันถ้าอืมวันนั้นใครที่แบบเข้าไปแล้วไม่ได้ไปที่งานของเกมม้าเนี่ยก็คือเป็นคนทั่วไปที่จะเข้าไปดูแข่งม้าไปแทงม้าก็อยู่ชั้นอื่นผมไม่ชัวร์นะว่าเอ่อ
เขาเสียค่าเข้าหรือเปล่า แล้วงานที่พี่บวงกับลุงจีไปจอยก็คือเป็นลักษณะว่าตอนแรกก็คือไปเปิดบูธพบปะถ่ายรูป แล้วตอนจบงานเนี่ยก็มีให้อินฟลูลงไปวิ่งประมาณนี้แล้วก็จบใช่ไหมโอเค ใช่เป็นประมาณนั้นเลยก็คือชั้น4เนี่ยพี่บิ๊กนึกภาพมันจะเป็นโถงยาวๆเลย แล้วก็มีโต๊ะแล้วก็เป็นเหมือนอินฟูกับคอสเพลเยอร์ก็จะนั่งกันตามโต๊ะที่เขาจัดไว้ให้ แล้วก็แล้วแต่ว่ามีใครเอาของอะไรไปขายบ้างบางคนก็มีแบบถ้าเป็นคอสเพลเยอร์พี่บิ๊กน่าจะเคยได้ยินเขาว่าเชกิไหมเชกิก็คือรูปภาพอะแหละ เจ๊กี้รูปที่เราคอสแล้วก็ถ่าย สมมุติว่าเขาคอสเพลย์แล้วเขาก็ถ่ายแล้วเขาก็แบบปริ้นมาหรืออาจจะเป็นแบบโพลารอยด์ถ้าเป็นเชกิก็มีรูปภาพขายอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นพวกพวงกุญแจลายต่างๆนู่นนี่นั่นก็คือเรียกว่าเป็นสินค้าหรือเป็นเมอร์เชนไดส์ เป็น แบบนั้น เป็นคอสเพลย์ธรรมดาไหมหรือว่าเป็นคอสเพลย์แบบเซลล์ เป็นคอสเพลย์ธรรมดานะ ไม่มีเซล ป็นคอสเพลย์ธรรมดาหมดเลย ไม่มีเซลล์งานนี้ก็คือไม่ใช่งานแบบคอสเพลย์พลัสที่แบบว่า เน้นเซ็กซี่ พี่บวงก็เซ็งกันดิ ไม่ได้เซ็งนะ แล้วพี่บวงเอาอะไรไปขายพี่บวงอ่ะ ไม่ได้เอาไปขายคือกูไม่รู้ อ้าว กูไม่รู้ว่าต้องมีเอาไปขายจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ชวนกูด้วยซ้ำ อ๋อ แต่ว่าเขาชวนไนท์แล้วเขาก็บอกไนท์ว่าถ้าไนท์อยากชวนใครไปเนี่ยก็บอกได้แล้วไนท์เขาชวนกูก็เลยแบบโอเคไปแบบสนุกไปดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเข้าสนามม้าด้วยก็ไปนั่งอยู่ข้างๆไนท์แหละ แล้วเป็นไงลุงจี performance ดีไหมม้าจีเป็นไง คือต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นไนท์อะนะ ไปถึงประมาณเที่ยงครึ่งไปนั่งปุ๊บไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ดูม้าไม่ได้ดูอะไรเลย คือมีคนแบบว่าต่อแถวถ่ายรูป ถึง แล้ เย็ วน คือไนท์เขาก็แบบว่านานๆเขาได้มาพบปะแฟนคลับอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากไปไหนเขาก็อยากจะแบบว่าใช้เวลากับแฟนคลับเต็มที่นึกออกใช่ปะ เข้าใจ คืองานเนี่ยมันเริ่มตอนเที่ยงแล้วก็อีเวนต์ก็คือระหว่างเที่ยงถึง6 โมงเย็นเนี่ยใครจะทำอะไรในงานก็ได้แล้วพอ6 โมงเย็นเนี่ยจะมีอีเวนต์ให้อินฟลูเอนเซอร์ลงไปวิ่งแข่งซึ่งคอสเพลย์เป็นม้าในเกมม้าแล้วร้อนด้วยออกใช่ไหมก็คือกลายเป็นว่าไปถึงประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ยไปนั่งมีผมใช่ไหมมีไนท์แล้วก็มีนุก3 คนอยู่ตรงโต๊ะแล้วโต๊ะข้างๆเป็นสมาชม ก็มีซันดี้มีแบบว่าสมาชิกสมาชมอ่ะมี น้าแมน นินมีน้าแมนมีแบบนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็แบบเอาช้างมาตั้ง2 ขวด เฮ้ยได้เหรอ แล้วก็แบ่งกันกินคือทางเข้ามันก็20 บวกอยู่แล้วไง อ๋อ พี่บิ๊กนึกอ โอ อก เค ไหม โอเค ข้างในมันก็เลยเหมือนแบบว่าเหล้ายาปาปิ้งมันก็มีขายปกติคือเขาขายเลย โอ้ยแสดงว่าแฟนคลับต่ำกว่า20ก็ไม่ได้มาเจอลุงจีมาเจอพวกอินฟลูอะไรอย่างงี้ดิใช่ปะล่ะ ใช่พี่บิ๊กคิดดูว่าต่ำกว่า20เขาไม่ให้เข้านี่ยังแบบงานวันนั้นเห็นเขาบอกว่า 4,000 กว่าคนนะ เฮ้ยทำไมกูเห็นเขาเขียนว่า 5,900เขาบอกว่าทำลายสถิติคนแบบว่ามาสนามม้า คือ 4-5,000 พี่บิ๊กคิดดูอ่ะ แม่ง แบบว่าขนาดต่ำกว่า20ห้ามเข้าอ่ะ ไอ้เชี่ย แล้วนั่นแหละก็คือตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึง6 โมงครึ่งอ่ะ6 ชั่วโมงก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ นั่งคุยกับคน ได้ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ2 รอบ อ แค่นั้นเลย แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น เพราะว่าแบบถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย มีคลิปมาแล้วก็เดี๋ยวตัดเป็นร็อกลงช่องคอเย็น อ๋อ มันก็เลยไม่ได้ไปดูแข่งม้า แต่ว่าวันนั้นน่ะ ตั้งแต่ตอนประมาณช่วงเช้าจนถึงเย็นเนี่ยก็คือแข่งม้าจริงๆอ่ะประมาณ10 รอบแล้วก็แฟนคลับเขาก็มีแบบเอาไอ้ลายแทงมาให้ดูว่าแบบเนี่ยที่สนามม้าเขามีขายอธิบายว่าแบบวันนี้ม้าตัวไหนแข่งบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีราคาต่อมีอะไรอย่างนี้เลยเชี่ยผมเพิ่งทราบนะว่ามันก็แทงกันเป็นเรื่องปกติได้เป็นการพนันที่ได้รับการอนุญาตนะมันไม่ค่อยป๊อปปูล่าเท่าไหร่คนรุ่นเรามันไม่ไปเล่นม้ากันเลยพี่บวงใช่ปะล่ะใช่โอเคก็เรียกว่าแฮปปี้สนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรนะใช่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าจะให้พูดตามตรงคือการจัดงานมันก็กระท่อนกระแท่นอาจจะด้วยความที่ว่าคนมันเยอะมากแล้วก็สตาฟน้อยด้วยนะผมไม่ได้จะต่อว่าคนจัดงานนะแต่ว่าอันนี้คือพูดตามตรงว่าผมคิดว่าคนจัดงานเขาก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ถ้าให้ผมเดานะคือมันเยอะเกินไปมากจนแบบว่าคนจัดงานเขาก็คงแบบโอ้โหอาจจะประเมินไว้ว่าสักพันคน 2,000 คนเต็มที่อะไรแบบนี้พอคนมันมาเยอะเกินไปมันก็เป็นเรื่องปกติที่สตาฟมันไม่พอดูแลโอเคขอบคุณคุณสเปเชียลวีคนะฮะ100เปิดมานะฮะอุมาเปรี้ยวยังรอพี่บวงอยู่นะคะพร้อมเปิดใจให้น้องๆมาหรือยังคะพี่บวง
คือมันไม่ใช่แนวอ่ะสำหรับผมมันเป็นเกมที่มันไม่ใช่แนวนะผมก็เลยไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะอ๋อโออืเคโอเคมก็สำหรับใครที่ผมเห็นรูปเยอะนะคนก็มาถ่ายลงกันได้มากมายแฮปปี้สนุกสนานดีครับดีดีก็ผมก็เสียดายไม่ได้ไปนะอุ๊ยอืมขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณอะไรเนี่ยอาราชแพร97นะฮะสำหรับเมมเบอร์1 เดือนอูวู ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยทักทายกันตามปกตินะ วันนี้ขออนุญาตอีก1 ครั้งกับสปอนเซอร์ใจดีของเราที่มาสนับสนุนเหมือนเดิมครับผม โบะโหโอ้โอ้โหไข่กูมิ่งอ่าผมมีโอ้แล้วโหมีเตรียมไว้พร้อมนะมีเตรียมไว้พร้อมแน่นอนนี่ครับ นี่คืออะไรครับพี่บวงสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยดูช่องบิ๊กบวงเลยเขาไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรครับพี่บวง อันนี้คือที่เล็มหมอย ที่เล็มหมอยยี่ห้อไข่กูมิ่งกดเปิดปุ๊บมีเสียงสั่นไหมมีไม่รู้เข้าหรือเปล่าเสียงสั่นของผมมันอาจจะไม่เข้านะแต่ว่ามันสั่นนะครับเอาไว้เล็มหมอยได้นะครับฮะง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมุติว่าคุณไม่เคยโกนหมอยเลยเนี่ยคุณซื้อไข่กูมิ่งไปแล้วคุณเอาไปโกนหมอยมันจะเป็นพี่บิ๊กรู้จัก optical illusion ไหมคืออะไรพี่บวง optical illusion ไอ้พวกภาพที่แบบว่ามันไม่ได้ขยับแต่ว่าเราเห็นแล้วมันขยับอะด้วยลวดลายต่างๆของมันอะoptical illusion ในการใช้ไข่กูมิ่งก็คือพี่บิ๊กโกนหมอยออกนะเหลือแต่หำดูใหญ่ขึ้นแต่หำไม่ได้ใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์ภาพลวงแล้วตาก็วันที่10ใช่ไหมเดี๋ยววันที่12เนี่ยมีโปรลดราคานะครับนี่ฮะกดเข้าไปในลิงก์ในพินคอมเมนต์นะครับในรายละเอียดด้านล่างนะหรือว่าในพินแชทนี่นะครับผมรอซื้อได้เลยนะโอเคนี่คือผมจะบอกว่าถ้าได้มาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่ตัวโกนหมออย่างเดียวนะฮะแต่ว่ามันมีรองหวีมาให้ด้วยนี่ผมใช้ที่ผมเพิ่งใส่อยู่เนี่ยเพราะว่านี่ยังมีหมอยติดอยู่เลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์นี่ก็คือเดี๋ยวนะไม่ติดเหรอหมอยติดดิก็เรียกว่าใช้งานจริงไม่ล้างออกพี่บิ๊กมันล้างออกได้นะอันนี้ก็คือง่ายนะกดเปิดล้างน้ำได้นะครับเขาออกแบบมากันน้ำนะใบมีดเป็นไงใบมีดเซรามิกนะครับเรียกว่าไม่มีขึ้นสนิมนะอย่าปล่อยให้หมอยมันติดแบบพี่บิ๊กนะครับล้างได้นะไม่ใช่แค่เอาไว้โกนหมอยอย่างเดียวจริงๆแล้วขนตูดเราก็ยาวๆก็แวะไปโกนได้หรือผมก็ลองโกนขนจักรแล้แล้วพี่บวงคือตอนนี้เนี่ยใช้ได้ผมใช้หมดทุกส่วนเลยแล้วแฟนผมเนี่ยติดเลยบอกว่าอุ้ยตั้งแต่ได้ไข่มานี่นะดูน่ารักตะมุตะมิดูสะอาดมากเลยเขาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นสินค้าที่ดีมากนะควรจะมีติดมือไว้1 อันพี่บวงจากทรงโจรเป็นเหมือนกับพนักงานออฟฟิศเหรอเชี่ยก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดพี่บวงแต่ว่าไม่ใช่นอกจากไข่กูมิ่งยังมีใช่ไข่คินเซอร์นะครับผมโอ้โหผมได้มาแล้วพี่บวงนี่ยังไม่ได้แกะของผมใช้แล้วนะนี่ของผมแกะแล้วนี่มีเรียกว่ามันไม่ใช่2 รสชาติมันไม่ใช่ของกินนะครับอันนี้เอาไว้ล้างกระโปรงเป็น2 อุณหภูมิแล้วกันมีสูตรอุ่นกับสูตรเย็นสบายนะครับคือสูตรอุ่นมันก็ไม่ใช่แบบว่าไข่พี่บิ๊กแบบโดนไฟลนนะไม่ได้ขนาดนั้นมันก็อุ่นๆแบบสบายๆสูตรเย็นก็ไม่ได้แบบว่าเอาน้ำแข็งมาแบบถูหลังฉันสิจันไม่ใช่นะไม่ได้ขนาดนั้นก็เย็นๆเหมือนแบบทาแป้งตางูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าซื้อของใหม่เนี่ยจะต้องมีกระดาษแปะไว้อย่างนี้นะฮะนี่ผมเอาของตัวใหม่มาให้ดูแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ผมโชว์ตัวนี้แล้วเนี่ยลงไลฟ์ไปผมจะไปลองละผมรอโอกาสนี้มานานลองดูว่าแล้วถ้าเขาถามว่าแล้วสบู่ล้างไข่กับสบู่ธรรมดามันล้างไข่ไม่ได้พี่บวงต่างกันยังไงอันนี้คือเห็นเขาบอกว่าการันตีโดยแพทย์ผิวหนังนะแพทย์ผิวหนังเขาก็ไปดูมาแล้วว่าสูตรนี้เนี่ยมันมีค่า pH นะครับค่าความเป็นกรดด่างที่มันดีกว่าสบู่นะสำหรับผิวแพ้ง่ายใครที่แบบว่าใช้สบู่แล้วรู้สึกแบบหนังมันแห้งแบบว่าหนังบริเวณกระโปรงมันแห้งเกินมันลอกหรือมีปัญหาเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าอันนี้จะมีค่า pH ที่ดีกว่านะแล้วก็เป็นเรื่องของกลิ่นด้วยนะครับผมกลิ่นนี่ก็โอเคนะติดทนนานแล้วก็หอมกว่าสบู่ทั่วไปพี่บวงนะครับใช้ล้างแล้วได้กลิ่นหอมขึ้นมาถึงตัวเองได้กลิ่นเลยไหมของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เตะจมูกขึ้นมาที่จมูกผมนะแต่มันอาจจะไปโดนจมูกคนอื่นเชี่ยจมูกใครอะก็จมูกใครก็ตามที่มันเข้าไปใกล้ๆกระโปรงผมอะไอ้เชี่ยใครสนใจที่จะเข้าไปใกล้ๆกระโปรงพี่บวงนะฮะรับรองว่าคุณจะได้สัมผัสกลิ่นช่วงนี้อากาศหนาวหน้าหนาวเนี่ย
ก็แน่นอนว่าอาจจะเพิ่มความอุ่นให้กับกระโปรงนิดนึงใช่ไหมพี่บวงก็จะเป็นกลิ่นนี้ ถ้าเป็นช่วงนี้ ใช้ได้ครับ แล้วพี่บวงเคยแบบว่า พอล้างกระโปรงสะอาดแล้วรู้สึกว่าอยากลงไปดมกระโปรงตัวเองเคยมีความรู้สึกนี้ไหม คือถ้าอยากดมกลิ่นก็แค่แบบว่ากดน้ำยามาที่มือ อ แล้วก็เอามือมาแบบใกล้ๆจมูกอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องลองก้มลงไปเหรอ ไม่ต้องลองก้มลงไปก็ได้ โอเค ก็นะฮะตามนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะวันนี้วันที่10 11 12 เดือนธันวาคมนี้ลดโปรโมชั่นใน Shopee อย่าลืมกดไปดูกันนะฮะทุกท่าน เข้าไปดูได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับถ่าย grooming ขอบคุณครับผมโอ้โหเป็นสปอนเซอร์มาอย่างยาวนานนะครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง อืม ทีนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องอื่น ผมต้องแวะไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอาทิตย์ที่แล้วก่อนพี่บวง หลังจากที่บวงได้มีการให้ข้อมูลว่าพี่บวงเนี่ยมีข้อมูลจากทางเอเลี่ยนเนี่ย มาบอกข่าวพี่บวงเนี่ย กลายเป็นว่า ทางต้นสายปลายทางเขารับรู้นะเขาดูเราอยู่พี่บวงไอ้เชี่ย ใช่เหรอ ทนายทาตรีเฟซจริงอ่ะ เขาแชร์โพสต์เราไปพี่บวงแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขาฮานะพี่บวงเอาข้อมูลนี่ข้อมูลพี่บวงต้องเอามา clarify นิดนึงว่ายังไงเนี่ยพี่บวง ไม่สองข้อพี่บิ๊ก 2 ข้อ อย่างแรกผมก็บอกว่าผมได้รับข้อมูลมาจากเอเลี่ยน ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีข้อเท็จจริงไง ผมถึงได้บอกว่าอันนี้ฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หู ผมอยากจะบอกว่าผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง อั นนี้คือได้ยินมา ครับ เรียกว่ากอสิบเกิร์ลเลย Gossip พูด Girl กันตามตรง อย่างที่สองทนายทาตีเขาบอกว่าเขาฮาแต่เขาไม่ได้บอกว่าไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเขาปฏิเสธ หรือเขายืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งตัวทนายทาตีเขาก็ไม่ได้ยืนยัน ไม่มี2 จุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตินฟอยเทอรี่แล้วกัน ใครฟังแล้วจะคิดยังไงก็แล้วแต่ ก็ไปนั่งจินตนาการกันสนุก เพราะผมเองผมก็ไม่ได้ยืนยันนะครับ ผมก็พูดไปตามที่ผมพูด ส่วนถ้าใครจะไปตีความแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับ IQ ของแต่ละท่าน โอเครับทราบ ครับผม โอเค อันนี้เคลียร์อันนี้คือแก้ข่าวเรียบร้อย ผมว่าไม่ได้แก้ข่าวนะ เรียกว่าพูดให้คนที่อาจจะตีความพูดไม่แตกได้เข้าใจเพิ่มเติม นี่ชี้แจงให้ชัดเจน แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ผมพูดขนาดนี้แล้วก็ยังตีไม่แตกก็เสียใจแทนบุพการีของท่านด้วย โอเค รับทราบ อันนี้ผมรับทราบ โดน ครั นะ บผม โดนนะฮะทางบ้านนะฮะ โดนอะไรเนี่ย ไม่ได้โดนผมก็พูดไปตามเนื้อผ้านะ โอเคพูดตามข้อเท็จจริง เรามาดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้อย่างแน่นอนแล้วผมว่าตอนนี้อาจจะมีหลายท่านนะไม่ได้มาชมเราไลฟ์เพราะว่าตอนนี้เรามีเหตุการณ์สำคัญในประเทศไทยนะพี่บวงทราบปะเนี่ยพี่บวงรู้ไหม มันมีเรื่องอะไรในสำคัญในประเทศไทยเลย ตอนนี้เรามีงานซีเกมเปิดแล้ว วันนี้คืนนี้เป็นคืนแรกที่มีการแข่งขันนะเขาเริ่มแข่งกันแล้ว10 วันถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญเหรอพี่บิ๊ก ซีเกมพี่บวงจัดกระชับมิตร11 ประเทศในเซาท์อีสต์เอเชียนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะพี่บวงเหมือนโอลิมปิกแต่เป็นสเกลเล็ก คนจัดแม่งยังไม่สนใจเฮียอะไรเลย ผมเห็นเมื่อวานแม่งมีดราม่าออกมาเต็มเลยว่างานแม่งห่วยแตกยังไงให้เด็กป .2 มาจัด อันนี้เรียกสำคัญเหรอ เฮ้ยวันนี้พี่บวงไม่ได้ดูข่าวคนเจ้าของจัดงานใหญ่สุดเขาออกมาพูดกับหน้าสื่อบอกว่าเขาให้10 เต็ม 10นะงานเนี้ยคะแนนขอแสดงความเสียใจกับบุพการีด้วยครับ บุคลิกเขาน่าจะไม่อยู่แล้วกูว่าดูทรง อ๋อ พี่บวงรู้ไหมใครเป็นเฮดใหญ่ของงานนี้พี่บวงรู้หรือเปล่า ไม่รู้ ผมบอกเลยก็คือพี่แป้งของเราเองนะฮะ ไม่ฟังละผมรอดเมื่อกี้พี่บิ๊กพูดอะไรผมรอด ผมไม่ได้ ไม่ออก ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ออกมาชี้แจงตามปกติเขาบอกว่างานนี้เนี่ยเรียกว่าแม้เวลาจะน้อยทุนจะน้อยเนี่ยแต่ต้องให้เลยว่า10 เต็ม 10ความอลังการงานสร้างไม่มีขายหน้าประเทศอื่นแน่นอนนี่แต่ผมไม่รู้ว่าพี่บวงได้กดดูงานเปิดหรือเปล่าเมื่อคืนผมนั่งดูอยู่ไม่ได้กดดูงานเปิดแต่ว่าเห็นคนสรุปมาให้เป็นไงพี่บวงได้ยินอะไรมาบ้างอะไรนะมีโดรนเหรอบินโดรนที่คนพูดตัวเลขอีกอย่างหนึ่งโดรนโชว์ตัวเลขอีกอย่างหนึ่งอันนั้นเป็น1 จุดใช่จำนวนเหรียญทองแล้วก็มีน้องวีไวโอเลตขึ้นไปร้องเพลงแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วเขาก็บอกว่าจะลิปซิงค์อันนี้ข้อมูลจากน้องวีนะไม่รู้ว่าคนจัดงานได้แจ้งข้อมูลอะไรยังไงยังน้องวีบอกว่าทีมงานแจ้งมาว่าจะลิปซิงค์นะแล้วก็ให้น้องวีร้องไปเลยแล้วเดี๋ยวเปิด
เสียงไป แต่ปรากฏว่าน้องวีบอกว่าไม่ได้มีการลิปซิงค์เปิดไมค์สด แล้วน้องวีไม่ได้ยินเสียง แล้วก็เลยร้องเพี้ยน ไม่ตรงอะไรเงี้ยก็คือมีปัญหาเยอะโดนคนคอมเมนต์เยอะว่าทำไมร้องออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นบอกว่ากล้องถ่ายทอดสดก็มีทีมงานวิ่งผ่านหน้ากล้องไปมา อยู่บ่อยครั้ง คือเรียกว่ามีหลายจุด แล้วก็มีน้องแบมแบมเหรอครับ น้องมาแบมไฮไลท์เป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ขึ้นไปเล่นบนเวที เห็นเขาบอกว่ามีแบบว่าแดนเซอร์มีหางเครื่องแบบจุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มเข็มเล็กใช่ก็แล้วมีอะไรอีกมีคนโน้ตไว้เยอะ เดี๋ยวขอบคุณคุณยูริ OTL หน่อยนะฮะ ลุงสรยุทธ์ยังบ่นเมื่อเช้าเป็นเจ้าภาพซีเกมแบบใดคนในชาติไม่ได้ดูฟรีทีวีนำเสนอข่าวยังไม่ได้เพราะภาพติดลิขสิทธิ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่แบบว่ามีช่องซื้อช่องเอาไว้อยู่แล้วช่องทางการก็ไม่สามารถดูได้เพราะว่ามีลิขสิทธิ์อยู่เจ้าเดียวแล้วเราจะช่วยกันโปรโมทคนจะเขียนคอนเทนต์ในทางออนไลน์ก็ไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามึงไปตัดช่องวิดีโอสั้นๆหรืออะไรเงี้ยมาถ่ายทอดก็คือมึงโดนแบนเลยพี่บอกอยู่ดีกูเห็นหลายช่องเมื่อวานเนี่ยที่มาไลฟ์ปิวกันแบบว่ากลางไลฟ์ไปเลยปุ๊บระเบิดกันหมดแล้วใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าช่องไหนได้ไปแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นช่องเดียวเลยพี่บวง What the fuck แต่ว่าผมว่าไอความบกพร่องในงานเนี่ยมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายซึ่งแม้จะไม่ได้เป็นทีมนี้ผมว่ามันก็พอเข้าใจได้ถ้าเป็นทีมอื่นคือความผิดพลาดมันย่อมเกิดขึ้นได้แต่ที่ผมอยากจะคอมเมนต์คือประเด็นแรกมันมีปัญหามาตั้งแต่ก่อนจัดงานแล้วพี่บวงเพราะว่ามันมีคนที่เขาเคยเหมือนกับว่าได้รับการว่าจ้างงานว่าคุณนะจะเป็นคนเป็นทีมเอกชนที่จะมาจัดแล้วเขาเอางานที่เขาออกแบบไว้ทั้งหมดมาลงอินเทอร์เน็ตเลยพี่บวงว่านี่คืองานสเกตที่ผมออกแบบแล้วผมบอกเลยว่าแม่งอลังการงานสร้างมันแบบดีกว่าฝรั่งเศสแต่กลายเป็นว่าพอมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อ3 เดือนที่แล้วมันก็มีการเปลี่ยนทีมไอ้ทีมที่ทำมาปีกว่านั้นเตรียมงานมาปีกว่านั้นก็งานหลุดแล้วอยู่ดีก็เป็นเจ้าไหนก็ไม่รู้ได้ไปก็เลยออกมาเป็นทรงนี้นี่คือที่เรื่องแรกที่เขาบ่นกันมากว่าทำไมถึงต้องทำให้เป็นแบบนี้ทำไมถึงมาเปลี่ยนคนทำกลางคันอันนี้คือเรื่องแรกที่คนด่ากันเยอะมากอันนี้คืออะไรพี่บวงขยี้หัวนมมาหนีปัญหาเดิมๆของประเทศไทยนะแล้วก็ไม่มีใครเอาผิดอะไรได้ใช่แล้วก็ได้แต่ยิ้มแห่ๆนั่งดูอยู่บ้านตามสไตล์คนไทยเหมือนเดิมผมถึงได้บอกไงงานสำคัญเชี่ยอะไรวะนั่นน่ะสิถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นดราม่าเนี่ยกูบอกเลยกูยังไม่รู้แล้วแม่งมีซีเกมปลายปีกูรู้เพราะว่าแม่งมีคนด่านี่แหละมันกลายเป็นว่ามันมาโฆษณากันทางนี้พี่บวงแต่ว่าผมมีป้ายโฆษณาตั้งอยู่หน้าบ้านนะป้ายโฆษณาซีเกมเพราะว่าผมเห็นอยู่แบบว่ามาเชียร์นักกีฬาไทยอะไรแบบเนี้ยมีป้ายตั้งอยู่ป้ายสวยไหมสวยป้ายทำสวยแถวบ้านผมแต่ว่าผมเห็นภาพอีกภาพหนึ่งไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแถวชลบุรีคือเขาเปรียบเทียบเลยว่าตอนที่เราเป็นเจ้าภาพซีเกมตอนปี1998พี่บวงประมาณแบบเกือบ30 ปีที่แล้วป้ายตอนนั้นกับป้ายตอนนี้นี่คนละควอลิตี้เลยพี่บวงคือแบบโอ้โหแย่มากเลยรับไม่ได้อันนี้คนก็บ่นเยอะผมเห็นอยู่ภาพนั้นมันก็เลยทำให้ผมเห็นภาพในหัวได้คร่าวๆว่าคือเขามีการแบ่งงบกันใช่ป่ะแล้วงบกรุงเทพเนี่ยอย่างน้อยๆมันต้องผ่านผู้ว่ากรุงเทพไงมันเลยออกมาดีไงผมเดานะอันนี้ผมเดาผมไม่รู้เป็นไงแต่ว่าบ้านผมมันอยู่ในกรุงเทพใช่ป่ะมันอาจจะแบบว่าเขาปรับระบบมาดีการกินมันน้อยลงมีการทำงานให้คุณภาพดีแต่ว่าไอ้ป้ายที่เห็นในอินเทอร์เน็ตพออยู่ที่อื่นปุ๊บก็ตามปกติก็กินกันเป็นทอดๆจนมาเหลือเป็นงานเด็กป.2 แซดที่เฮี้ยกูบอกตรงว่าเด็กป.2 ทำไม่ดีกว่านี้เลยมันแย่มากพี่บวงงานกราฟิกหลายๆจุดที่มันเป็นเขาเอาไปติดว่าเป็นภาพนิ่งอะไรเงี้ยแบบไม่เวิร์กเลยแล้วอันนี้คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคืองานเปิดเมื่อคืนที่ผมกดดูหนักไอ้เชี่ยคือถ้าเกิดว่าเต็ม10นะผมน่าจะให้สักประมาณ 0.7 พี่บวงเชี่ยนี่พูดแบบจริงใจเลยคือการโชว์ไม่ได้มีอะไรเป็นภาพรวมมันไม่มีความเป็นเนื้อเดียวกันแล้วส่วนที่เป็นไฮไลท์สั้นๆเนี่ยก็คือไปเอาหนุ่มๆหล่อซีรีส์วายมาร้องเพลงพี่เบิร์ดคือไอ้เหี้ยเพลงก็เก่าคนร้องก็ไม่รู้จักเน้นหน้าตาหล่ออย่างเดียวแล้วที่ก่อนที่เราขึ้นมาพี่สินโซให้ดู
ไอ้คนจุดคบเพลิงอ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้งานแบบนี้นะพาร์ทคบเพลิงเนี่ยมันต้องแบบอลังการงานสร้างให้บอกเปิดงานก็คือเอาคนหล่อมาแต่ว่าคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงมีศักยภาพในอดีตเนี่ยเขาก็มีคอมเมนต์ว่าไอ้เหี้ยกูทำผลงานทำชื่อเสียงให้กับประเทศได้แย่นะมึงไม่เอากูไปวิ่งนะมึงเอาคนหล่อมาวิ่ง คืองานซีเกมอ่ะจุดเด่นมันคือมาแข่งขันกีฬากัน ใช่ คนที่จุดคบเพลิงอ่ะมันก็ควรจะเป็นนักกีฬาในอดีตที่มีชื่อเสียงโด่งดังถูกป่ะ มันควรจะเป็นแบบนั้น ไอสัตว์เอาดารามา แล้ว คือ กู ถาม ไรู้ ว่า จัก ตัวดาราตัวพี่ดาราเขาผิดไหมไม่ได้ผิดนะ ใช่ใช่ แต่ ใช่ แบบมึงลองนึกภาพแบบเอาแค่ว่าแบบว่าให้เด็กป .2 แม่งมานั่งคุยกันว่าแบบควรจะเอาใครไปจุดคบเพลิงอ่ะ มันก็ควรจะตอบได้แล้วนะ คือใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ผมแนะนำไปกดย้อนดูถ้าเกิดว่าคุณหาย้อนดูได้นะ งานเปิดค่อนข้างแย่ อันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมไม่ได้แบบว่าต้องการจะมาตำหนิหรือมาโทษหรือมาด่านะ แต่ว่าในฐานะคนดูในฐานะของคนไทยที่เราก็อยากจะพราวในความเป็นไทยเฮียมึงมีเวลาจัดงานตั้งเยอะ แล้วพอแม่งจัดออกมาแบบเป็นเพลงง่อยๆเอาเพลงเก่ามาเปิดใครก็ไม่รู้แล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรมากเงี้ยแม่งดูแบบกระหล่องป่องแป่งสุดๆอ่ะอันนี้คือแบบจริงใจด้วยความเคารพเลยผมขอพูด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่โดนด่าเยอะคือไอ้โปสเตอร์ AI พี่บุ๋งเห็นไหมไอ้โปสเตอร์ที่เขาเอามาออกตอนแรกโปรโมทก่อนมางานจ่ายบริษัทไปรู้สึกว่าจะ8 ล้านมั้งจ้างงานมีคนเอาใบจ่ายค่า quotation แต่ว่าโปสเตอร์ที่เอามาเนี่ยเป็นภาพ AI แบบมึงนั่งพร้อมเองอยู่บ้านโง่ๆอะไรเฮียพี่สรยุทธ์ยังมาเปิดเลยคือแบบแขนคนแม่งไม่มีมือไม่มีแต่แขนยืนออกมาอย่างเงี้ยเชี่ยหนักสัตว์เศร้าแต่ว่าโอ้โหผมพูดมากไม่ได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่นะทางก่อนที่จะเริ่มงานซีเกมครั้งนี้เนี่ยพี่บวงนี่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะกกทนะมีประกาศออกมาว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยการนำข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การรับผิดชอบของกกทในการเตรียมการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่33ไทยเป็นเจ้าภาพนั้นกกทยินดีอย่างยิ่งและพร้อมรับการติชมในเชิงสร้างสรรค์และสุจริตโดยกกทพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขการจัดซีเกมครั้งนี้ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่สุดแต่อย่างไรก็ตามหากการติชมหรือวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินงานของกกทอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงหรือมีข้อความหมิ่นประมาทก่อให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียแก่กกทจะดำเนินทางกฎหมายต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งทางวินัยทางแพ่งอาญาตามแต่กรณีทั้งนี้การดำเนินการทางกฎหมายดังกล่าวเป็นไปเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีขององค์กรกกท.เชี่ยถึงกับต้องออกป้ายมาเตือนกันแบบนี้อันนี้ผมถือว่าวิจารณ์โดยสุจริตไหมพี่บวง งบเห็นเขาบอก 2,000 ล้านป่ะไม่แน่ใจนะหลายที่บางที่เขาบอกว่าหลายร้อยหลายพันกว่าผมไม่แน่ใจตัวเลขนะคือตัวเลขไม่สำคัญหรอกคำถามคือไอ้ตัวเลขเหล่านั้นน่ะมันมาจากภาษีประชาชนไหมใช่สิพี่บวงเขาบอกเงินอยู่ในอากาศนะไม่ได้เสกมาเงินไหนที่อยู่ในอากาศไม่มีเงินมันก็ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงประชาชนหรือวะก็พี่ท็อปจิรายุเขาบอกว่าเงินอยู่ในอากาศไอสัตว์คนละเรื่องกันแล้วนะเสกมาไม่ได้เสกมาก็คือเขาเอาเงินเราไปแล้วก็จัดงานแบบนี้ออกมาแล้วก็บอกว่าห้ามวิจารณ์ไม่เขาบอกว่าวิจารณ์เพื่อแบบว่าติเพื่อก่อได้แต่อย่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จอย่ามาแบบด่าเสียหายแบบไม่ถูกต้องอันนี้ประมาณนี้แล้วตะกี้มันมีพาร์ทนึงเขาบอกว่าเขาจะแก้ไขให้ถูกต้องคือแก้ไขคือยังไงคือเขาจะสร้างไทม์แมชชีนขึ้นมาย้อนกลับไป2 วันที่แล้ววางแผนจัดงานใหม่ให้มันดูดีเหรอมันก็ทำไม่ได้งานมันผ่านไปแล้วไงมันก็จะเป็นลักษณะว่าคุณก็ติชมมาแล้วเราก็จะนำไปปรับปรุงในการจัดครั้งต่อไปประมาณนี้ไอสัตว์ซีเกมครั้งหนึ่งที่เราเป็นเจ้าภาพมากี่ปีวะผมไม่รู้ว่าครั้งล่าสุดเท่าไหร่แต่ที่เขาขึ้นคือ1998ที่ผมเห็นเขาส่งกันอยู่ก็ครั้งต่อไปลูกคนจัดแม่งก็ตายห่าแล้วไม่ใช่แค่คนจัดหรอกใช่อีกนานนะแกเชี่ยอะไรไม่ทันแล้วพี่บวงมันก็เนี่ยนะเศร้าหลายคนเขาพิมพ์มาบอกผมว่าพี่ผมอายเขมรอะไรเงี้ยมีส่วนเกี่ยวไหมในนี้
ผมไม่อายใครหรอกไอสัตว์เอาเงินประชาชนไปแล้วไปทำอย่างเงี้ย เออ มันโมโหมากกว่าป่ะ ก็ กู โม ก็ โห ทำงานงกก็จ่ายภาษีอ่ะแล้วก็แบบพวกแม่งก็แบบ แล้วก็ออกมาบอกว่าห้ามวิจารณ์นะ อืมเฮ้ยทำไง ห่วย ชัดเจนอันนี้ติเพื่อก่อนะฮะติเพื่อก่อ ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้ด่าใครผมก็พูดเฉย อ๋อ ๆไม่ได้เกี่ยวกับซีเกม อ๋อ เย็ด โอเค แม่ไอสัตว์แบบเนี้ย ไม่เกี่ยว เออเป็นการ เกี่ยวอะไรร้อนช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนโมโหอารมณ์ไม่ดีแต่ว่าอันที่อัปเดตล่าสุดเลยก็คือ ก่อนที่เกมจะเริ่มแข่งขันในวันนี้เนี่ยพี่บงทราบไหมว่ากัมพูชาเนี่ยถอนตัวไปทั้งประเทศเลยนะเขาให้เหตุผลว่า อืม เพราะว่าเรามีสถานการณ์ความขัดแย้งทางชายแดน แล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของนักกีฬาเขาก็เลยถอนตัวกลับไปทั้งทีมเลยก็คือตอนนี้เหลือแค่10 ประเทศถ้าได้ผมเข้าใจนะ อันนี้มันก็เข้าใจได้นะ ถ้า เข้าใจ จะ ได้ไหม พูดกันตามตรง ใช่ อ้าวถ้าจะให้พูดกันตามตรงถามว่าถ้าผมเป็นนักกีฬาไทยแล้วจัดซีเกมที่กัมพูชาผมจะไปไหมผมก็คงไม่กล้าไปนะ เอาเหรอ เป็นผมก็คงไม่กล้าไปนะ ผมก็ขอถอนตัว เอาแต่ว่ากีฬามันต้องแยกออกจากการเมืองนะพี่บวงก็คือมันควรจะแยกแยะเนี่ยว่าไอ้เหี้ยความขัดแย้งการเมืองมันก็เรื่องหนึ่งแต่กีฬามันก็เป็นส่วนสารสัมพันธ์ไม่ได้อะไรเงี้ย ใช่มันควรจะ อืม แต่ว่ามองกันตามความเป็นจริงอ่ะมันแยกไม่ออกอะดิ อืม อืม แต่ก็ถือว่าดีไหมอย่างน้อยเขาก็แบบมาร่วมงานเปิดนะแล้วก็ถอนตัวไปไม่ได้แบบว่าปฏิเสธเลย ถือว่าแบบยังมีมารยาทไหมก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าในมุมหนึ่งเขาก็ประนีประนอมให้เราแบบสุดๆแล้วอ่ะ พอเข้าใจได้อะไรประมาณนี้ เออ อุ้ยขอบคุณคุณ โอ้โห ชื่ออ่านยากนะฮะ69 บาท เมื่อ4 โมงเย็นมีระเบิดลงที่จังหวัดตราดดังสนั่น นี่ไงก็คือ เขาบอกว่าตอนนี้ก็คือมันตรงบริเวณชายแดน นี่ก็คือแบบว่ายิงกันแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยอะ กลับมาอีก1 ครั้งแล้วพี่บวงกับปัญหาความขัดแย้งริมขอบประเทศของเราหลังจากที่เราเพิ่งเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมไปยังล้างโคลนกันไม่หมดอ่ะก็มีอยู่ดีก็มีเกิดเหตุปะทะถ้าที่ผมเข้าใจคือน่าจะเป็นเหตุเขมรเริ่มยิงก่อนอีกแล้วนะเหมือนเดิมสไตล์ประมาณเดิม แล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยณวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจตัวเลขเลย เพราะว่าข้อมูลมันแบบเรียลไทม์มาก แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะมีคนไทยเสียชีวิต 2-4 รายใช่ไหมตอนเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาให้คนไทยปวดหัวอีกแล้วพี่บวง แล้วมันเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ที่ยังมีคงเป็นปัญหาเดิมนะแล้วทางไทยก็เรียกว่าตอบโต้รุนแรงพี่บวง เอาระเบิดไป เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่พวกคาสิโนที่มันเป็นแหล่งกบดานของสแกมเมอร์หลายจุด แบบว่ามึงเห็นภาพแบบตึกระเบิดตึมเลยก็ สรุปไปลงคาสิโนแล้ว ก็เขาสามารถ track ได้ว่ามันมีบางคาสิโนมันใช้เป็นฐานทัพแหล่งกบดานของพวกสแกมเมอร์ที่คอยแบบว่ามีบัญชาการคือหลายๆคนพอจะทราบไปแล้วว่ามันมีความเชื่อมโยงกับรูปแบบของการเมืองคือผมไม่อยากให้คนมองลักษณะความขัดแย้งนี่เป็นเรื่องของการเกลียดกันของ2 ประเทศหรือแย่งดินแดนคือผมยังมองเป็นภาพเดิมอยู่ว่ามันก็ยังเป็นเกมการเมืองที่ทางฮุนเซนก็ต้องการจะใช้จังหวะในการสร้างความขัดแย้งระหว่างชาติเพื่อปลุกให้คนเนี่ยหันมาสนใจหันมาฟังผู้นำเอาความโกรธไปใส่ในตัวคนมันก็ยังเป็นคงเป็นเรื่องเดิมอยู่พี่บวงเพราะว่ามีหลายคนนะอย่างพี่ดังพันกรนะที่เคยออกมาว่าคุณทักษิณตอนนั้นว่าเนี่ยคุณน่ะเป็นต้นตอของปัญหาความขัดแย้งแต่ว่าพอเราเห็นว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วมันก็ยังยิงอยู่แสดงว่ามันก็ไม่ใช่ไงเฮียใช่ปะล่ะแสดงว่า ทักษิณบอกไอสัตว์อะไรก็กู ก็ใช่ ติดคุกอยู่ทีนี้ยังไง เนี่ยทีนี้ยังไงล่ะที่ด่าไปไอ้เฮียก็ กูว่าติดคุกน้องสาวก็หนีลูกสาวก็โดนปลดแม่งก็ยังยิงกันอยู่มันก็คือเป็นความเฮี้ยของไอ้เฮี้ยฮุนเซนน่ะมันเรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบหรือมันจะแก้ยังไงนะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมฝากได้เรื่องนึงนะในมุมผมคืออยากให้มองเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องของคนที่มันมีอำนาจสั่งการไม่ใช่เป็นเรื่องของความขัดแย้งของคนตัวเล็กตัวน้อยคนตัวเล็กตัวน้อยทหารตัวเล็กตัวน้อยที่แม่งนั่งแดกข้าวเหนียวกินปลากระป๋องดูดบุหรี่ยาเส้นอยู่
ชายแดนคือถึงแม้เขาจะมีความโกรธเกลียดเราอะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกสั่งและถูกแบบว่าบรีฟมามึงเข้าใจไหมโอเคเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วแหละแต่ว่าภาพใหญ่อะอยากให้มองให้ออกเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดตามข่าวสารแบบนี้เนี่ยผมว่ามาถึงรอบทะเลาะกันมา2-3 รอบแล้วเนี่ยในช่วงเวลาปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีความโมโหอะไรมันเข้ามาในใจผมแล้วอะแต่ว่าผมก็มองไปที่ว่าที่ก็คุณเซนมันอยากเล่นแบบเนี้ยมึงไม่แก้ปัญหาระยะยาวมึงไม่สามารถบีบให้ตัวคนที่มันตัดสินใจมันเลิกทำอะไรแบบนี้ได้มึงก็จะโดนแม่งตอดแม่งสร้างปัญหาเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันยังคงเป็นในเรื่องของการเจรจาหรือการบีบที่จะต้องใช้เป็นสเกลแบบผู้มีอำนาจระดับประเทศไม่ใช่ว่าหลายๆคนก็บอกโอ้โหเห็นคนโดนยิงอีกแล้วมึงก็แบบโมโหฉุนเฉียวแล้วก็พานเกียรติด่าคนเขมรไปอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยคือถ้าคุณตั้งสติสักนิดนึงอ่ะผมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาใจเราไปเปลืองไปเหนื่อยกับเรื่องอะไรพวกนี้เพราะว่ามันน่าจะมองออกแล้วว่าเนี่ยเขาต้องการทำแบบนี้เพื่ออะไรมากเสียกว่าจะแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์พอดีเลยเหตุการณ์นี้นี่น่าจะอธิบายได้ดีอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีงานแข่งปิงปองพี่บวกชื่อว่า Table Tennis Mixed Team World Cup จัดที่ประเทศจีนแล้วเราก็ทราบอยู่แล้วว่าญี่ปุ่นกับจีนตอนนี้นี่กำลังหึ่มกันหนักเลยพี่บวงเพราะว่านายกหญิงซานาเอะเนี่ยเขาอาจจะพูดแบบว่าเรียกว่าเหยียบตีนเจ้าพ่ออะไรประมาณนี้ก็คือไม่มีปัญหากันแล้วในประเทศจีนเขาก็มีการปลุกระดมให้คนแบบว่าโมโหแล้วก็โกรธเกลียดคนญี่ปุ่นมีการทำภาพยนตร์ทำสารคดีที่แบบว่าในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะญี่ปุ่นไม่มาทำเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยไฮแบบไฮรักชาติข้างชาติแม่งก็จุดติดอยู่ในประเทศจีนแล้วไอ้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีนักกีฬาคนหนึ่งของญี่ปุ่นชื่อว่ามิสึทานิจุนเนี่ยเขาไปตีปิงปองใช่ไหมกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยระหว่างที่มึงตีมึงโดนคนจีนที่กำลังยืนอยู่บนอัศจรรย์ที่แม่งแบบด่าแบบไม่หยุดเรียกว่าด่าแบบต่อเนื่องคือมึงตีชนะแม่งก็โหทั้งงานมึงตีพลาดแม่งก็หัวเราะแล้วก็คำหยาบแม่งก็มาเรื่อยๆจนสุดท้ายนักแข่งแม่งแข่งต่อไม่ได้บวกต้องหยุดการแข่งขันคือมันหนักเกินไปคือผมอยากจะให้คนไทยมองไปว่ามึงอย่าทำตัวไปเหมือนเจ๊กบนอัศจรรย์แบบนั้นมึงแยกนิดนึงไอ้เรื่องความเหยียดชาติเกลียดเขมรเฮียอะไรเงี้ยมึงช่วยเอาเฮียอะไรใส่เข้าไปในนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สมองมึงก็เอาอันทะมึงเข้าไปใส่ก็ได้คือมึงต้องหาวิธีการทำให้สิ่งที่อยู่ในนี้แม่งทำงานนิดนึงไม่งั้นถ้าเรายังเป็นผู้ติดตามข่าวแบบนี้ที่มันยังไหลไปตามเรจเบดของฮุนเซนเราไม่มีทางชนะเกมไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าโอ้โหแต่ว่าพี่บิ๊กเห็นที่แบบว่าเพจพี่สรยุทธเขาเอามาลงเปล่าอันไหนคำพูดของเจ้าพ่ออดีตเจ้าพ่ออ่างว่าไงเขาชื่ออะไรนะชื่อคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องวางเรื่องการเมืองลงก่อนคุณชูวิทย์เขาติคุณรังสิมันต์โรมมั้งที่รังสิมันต์โรมเขาบอกว่าเราอย่าปล่อยให้เรื่องของสงครามเนี่ยมาเรียกว่าดึงความสนใจเราไปเรายังคงต้องโฟกัสเรื่องเดิมก็คือปัญหาหลักก็คือเรื่องของสแกมเมอร์ใช่แต่ที่พี่บิ๊กพูดตะกี้เลยคือคุณรังสิมันต์โรมเขาบอกว่าเราควรจะโฟกัสที่ต้นตอก็คือเรื่องของสแกมเมอร์ถ้าเราจัดการต้นตอไม่ได้เนี่ยไอ้เรื่องสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องปลายเหตุแล้วมันก็ยื้อๆแบบนี้ใช่คุณชูวิทย์บอกว่าเฮ้ยในเวลานี้เนี่ยคุณควรจะต้องวางเรื่องการเมืองลงก่อนคุณพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้ตอนนี้เรามีปัญหาเนี่ยควรจะต้องสามัคคีกันผมอ่านแล้วผมก็แบบไอ้เชี่ยคือยังไงก็คือประเทศนี้มันต้องโฟกัสได้แค่อย่างเดียวเหรอถ้าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของการปะทะกันตรงชายแดนผมว่าเราก็แบ่งปันหน้าที่ได้ป่ะคนในประเทศเรามันก็น่าจะมีคนมีความสามารถตั้งเยอะก็คือโอเคทหารเขาก็ดูแลปัญหาเรื่องชายแดนเรื่องกองกำลังทหารใช่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไปโฟกัสกับเรื่องของสแกมเมอร์ก็ได้หรือเปล่าวะใช่มันไม่จำเป็นว่าแบบไอ้เชี่ยหยุดทุกอย่างไม่ต้องทำหาเลยแล้วถล่มแม่งเลยมันคือเราเป็นระดับประเทศเราไม่ใช่แบบว่าคน 2-3 คนแม่งนั่งแบบไอ้เชี่ยกูจะแก้ปัญหานี้ยังไงวะใช่ใช่ไหมใช่ผมก็แล้วก็งงนะคือเราพอเราพูดแบบนี้นะเดี๋ยวคุณดูเลยนะ
เดี๋ยวใต้คอมเมนต์หลังไลฟ์จบแล้วมันก็จะมีแบบเอามึงไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นมึงไม่ได้สูญเสียเนี่ยพูดได้นี่คือ ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ต้องตอบโต้ไอ้เหี้ยมันคนละเรื่องทหารเขาก็ต้องทำหน้าที่เขาถ้าเกิดว่ามึงต้องป้องปรามมึงก็ต้องทำให้มันไม่ยิงมาทหารมันก็ต้องทำอันนั้นก็คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามึงจะมานั่งแก้แต่แบบเนี้ยมึงจะแบบไงมึงจะยิงให้แม่งหมดประเทศเลยเหรอมึงจะบ้าเหรอคือ มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยเพื่อนคือ ผมต้องการจะบอกว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราคนไทยเหมือนกัน แล้วคนเขมรมันไม่ใช่คนไทยแต่แม่งก็เป็นคนเว้ยเราก็ป้องปรามหน้างานให้มันได้ เรียกว่าให้มันมีผลกระทบมีการสูญเสียให้น้อยที่สุด แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมึงจะหยุดได้ มึงต้องหาวิธีการที่มึงจะบีบไข่คนสั่งการได้ ให้มันแบบโอเค มันไม่สั่งการให้ต้องมาแบบว่า แม่งมาแยบแม่งมายิงแยบอะไรแบบนี้อีกแล้ว มันต้องไปแก้กันทางโน้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย หน้าฉากสายกระสุนน่ะก็คือเอาตามที่ว่าไม่ผิดจริยธรรมกฎหลักสากลทำเท่าที่เราทำได้ตรงนั้น แต่ว่าในส่วนของโต๊ะเจรจาในส่วนของการล็อบบี้หรือว่าเล่นหมากคุมอะไรเงี้ย ทางนู้นมันก็ต้องเดินด้วย มันต้องเป็นแบบนั้นเพื่อน อืม แค่นั้นเองเรื่องเนี้ยไม่ต้องไปคิดเยอะ มันก็มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่างงเหมือนกันนะ เอ ว่า อ บางที อืม เรื่องของการเมืองมันก็วนอยู่แค่เนี้ย คือ แต่ว่าคนมันก็ยังแบบว่าไม่ไปไหนอ่ะ ถ้าคุณเป็นชาวบ้านชาวช่องนะ อันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะ คุณไม่ได้ติดตามข่าวสารไม่ได้เป็นคนที่มีวิจารณญาณมีคอวยที่พี่บวงเคยทำคลิปกับลุงจีอ่ะคือมึงไม่มีคอวยอ่ะผมเข้าใจไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามึงจะไฮป์ไปมึงจะโกรธเพราะว่ามึงได้รับมุมข่าวมาอีกมุมหนึ่งแต่ผมกำลังจะพูดถึงคนรอบๆตัวผมอะที่แบบมีการศึกษาเหมือนกันมึงเรียนมาเหมือนกันเนี่ยเรียนมาโรงเรียนเดียวกันมหาวิทยาลัยเติบโตพร้อมกันเนี่ย แล้วบางคนส่งข้อความมาพี่บิ๊กเห็นข่าวไหมเนี่ย ที่เขมรแม่งถอนตัวไป สมน้ำหน้าแม่งไอ้ประเทศห่วยประเทศกระจอกกลับไป คือแบบไอ้เชี่ยมึงจะส่งอย่างนี้มาคุยกับกูเพื่อมึงเรียนมึงมีการศึกษาเหมือนกู มึงน่าจะมองได้มากกว่านี้ไหมคือผมแค่รู้สึกว่า ไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่า คนในกรุงเทพมีการศึกษาแม่งยังคิดแบบนี้เนี่ยไอ้เชี่ยแล้วมัน เชี่ยมันจะแก้ไงว่ามันเหนื่อยว่ะไอ้เชี่ยพี่บวง หนัก ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม ก็ได้แต่พยายามช่วยพูดไปนะพี่บวงผมก็ทำได้เท่านี้เต็มที่ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำได้ เอ้ย มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คือพยายามพูดคุยด้วยหลักเหตุและผลให้ได้มากที่สุด ผมสรุปจบเรื่อง มั นี้ นก็ทำได้เท่านั้นนะ ผมสรุปจบเรื่องนี้ง่าย ๆ ว่า ถ้ามึงยังแยกเรื่องการเหยียดเชื้อชาติกับไอความขัดแย้งที่ถูกสร้างโดยชนชั้นนำไม่ออกนะ มึงก็ไม่ต่างกับอาเจกที่แม่งอยู่บนอัศจรรย์เมืองจีนที่แม่งตะโกนลงมาด่านักกีฬาญี่ปุ่น แล้วเขาต้องหยุดการแข่งขันนะสภาพมึงประมาณนั้น จบ อืม ก็แต่ยังไงก็แล้วแต่แม้งานเปิดจะ 0.7 คะแนนนะฮะ แต่ผมก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกท่านที่ฝึกฝน ฝึกตนกันมาอย่างยาวนาน คนพวกนี้มันไม่ได้เป็นคนการเมืองพี่บงคนพวกนี้มันเกิดมามันอุทิศตัวให้กีฬาวันๆก็เฮียซ้อมแม่งอยู่อย่างเดียวอะเราก็พยายามจะแยกแยะให้ได้ ใช่ ก็อยากให้ทุกคน คือสุดท้ายผมคิดว่านักกีฬาที่ไปแข่งที่ซีเกมนี่น่าจะต้องการกำลังใจตอนนี้มากๆเลย เพราะว่าผมคิดว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละ คนที่แบบว่าด่าซีเกมจนไม่ได้ดูแค่ว่าแบบมันเป็นความผิดพลาดของการจัดงานเป็นความผิดพลาดของการล็อบบี้การคอร์รัปชันกันก็ผ่านด่าไปทั้งหมดด่านักกีฬาด่าอะไรไปด้วยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยคือมันก็ต้องแยกแยะนะ ก็ขอให้การแข่งขันกีฬาสนุกสนานแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมขอแค่นี้พอนะให้ทุกคนเอนจอยแล้วก็ให้อย่างน้อยมันยังมีพื้นที่ให้แบบมึงยังร่วมสนุกกันได้อะไอ้เหี้ยเห็นกัมพูชากลับไปผมก็รู้สึกเซ็งๆแต่ก็โอเคเข้าใจว่ามันเป็นการตัดสินใจของเขานะก็คือเรียกว่าไม่แปลกใจอะที่คนกัมพูชาจะกลัวมึงดูสภาพคนไทยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแต่ละคนนี่หนักไอ้เหี้ย ก็โอ้โห ไป ครั้ กู้ งที่แล้วที่มันมีกระแสแบบว่าพวกคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่แบบว่าไปไล่หาว่าใครไม่ใช่คนไทยแล้วก็ไปทำร้ายเขาอะทางนี้เขาไม่ใช่คนไทยก็จริงไม่ใช่คนกัมพูชาด้วย ไม่เป็นกระทืบคนพม่าไอ้เหี้ย แม่งมันเนี่ยคือจริงๆที่ไทยมันก็มีคนแบบนี้เยอะ ก็ช่วยๆเตือน ที่มัน กั แบ น บเยอะๆกันไปอ่ะ ม คือตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าเยอะหรอก จนได้ไปเห็นแบบไอยอดกดไลค์กดแชร์ในโพสต์ในโซเชียลมีเดียแบบโอ้โห หนักสัตว์ มันก็นะ ไปเรื่องต่อไปนะให้บ่วงอัปเดตจากคราวที่แล้ว ก็คือเรื่องของดารา
โอ้ย อืม ขอบคุณคุณ I am Goose นะฮะ 7007 ลิงล้นประเทศแบบนี้มีเป็นความผิดลุงจีไหมครับ โห ใช่เหรอ ผมว่าลิงบางตัวก็น่าจะแยกแยะอะไรออกได้นะ ไหนว่าลิง เป็นลิงแบบแค่คอสเพลย์ไง อ๋อ ขอบคุณมากนะฮะ เซ็งไรว่าบิ๊กไม่ดีเหรอ คืออะไรอะเขาบอกว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่า ว่าหมายถึงอะไร เราเอามาคุยเรื่องต่อไปพี่บวงเห็นข่าวอัปเดตไหมหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยคุณนานาเข้าไปโดนจับนะ แต่สุดท้ายได้ประกันตัว หลายคนก็สงสัยเพราะว่ามูลค่าความเสียหายมันหลายร้อยล้าน แต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นการฉ้อโกงแบบว่าส่วนบุคคลกับคนใกล้ตัว มันไม่ได้เป็นการฉ้อโกงประชาชนประมาณนี้ มันเลยถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ต่อให้ตัวเลขมันจะเยอะ อาจจะสามารถออกมาประกันตัวออกมาสู้คดีได้ เพราะว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะก็ยังไม่ใช่ความผิด 100% ผมเข้าใจว่าประมาณนี้มันก็พอเข้าใจได้นะ แต่สิ่งที่อัปเดตมาเพิ่มเติมคือพี่เวย์ปรากฏตัว เพราะว่าอาทิตย์แล้วนึกว่าพี่เวย์เนี่ยหนีอยู่แล้วหลายคนบอกว่าพี่เวย์หายไปไหนไม่ยอมมาดูแลแฟนอะไรเงี้ยแต่ว่าสรุปว่าพี่เวย์กับนานานี่ยังไม่หย่านะให้บวงข่าวยานี่เป็นข่าวปลอม สรุปยังไม่ได้พี่เวย์เขาปฏิเสธ ทั่ว อันนั้นเป็นข่าวปลอมนะอันนี้ก็มาแก้ข่าวสักเล็กน้อยว่าโอ้โหอาทิตย์ที่แล้วมันมีข่าวล่องลอยอะไรกันมาเยอะนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เวย์เขาพูด แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงอะแต่ว่าพี่เวย์บอกว่ายังไม่หย่านะฮะแต่ส่วนพี่เวย์ก็โดนแจ้งข้อหาด้วยนะพี่บวงทราบไหม เรื่องอะไรครับโดนเรื่องอะไร พี่เวย์โดนข้อหาความผิดฐานฉ้อโกงคือมีบุคคลนิรนามเนี่ยออกมาบอกว่าคือพี่เวย์เนี่ยติดต่อชักชวนนำเงินมาเทรดหุ้นบอกว่าจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับผู้เชี่ยวชาญประมาณว่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์เยอะนะถ้าลงเนี่ยได้เยอะแล้วพี่เวย์เป็นตัวกลางนะแล้วก็ลงทุนผ่านคุณเวย์ไป50 ล้านแต่ว่าพอไปเช็คจริงๆก็ไม่มีการซื้อหุ้นกับไอ้ผู้เชี่ยวชาญก็เลยเป็นคดีความก็เลยเนี่ยมึงเลยเห็นพี่เวย์มาปรากฏตัวเพราะว่าเขามารายงานตัวเหมือนว่ามารับทราบข้อกล่าวหาอะไรประมาณนี้ คือเรื่องการลงทุนนี่แม่งแบบว่า ขนาดพี่บิ๊กลองนึกภาพขนาดคนที่มีเงิน50 ล้านอ่ะยังตกหลุมพรางกับอะไรแบบเนี้ย เอาเฮียมึงนึกภาพระดับเวย์ไทเทเนียมมาบอกมึงอะระดับนี้เขาจะมาโกงเหรอคนมันก็คงจะคิดประมาณนี้มันเรื่องเดิมอะมันคือ มันชื่อเสียงคนมันชื่อเสียงมากกว่าดีเทลสิ่งที่มันเกิดขึ้นไงว่าเขาเอาเงินไปลงอะไรได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์มันเมคเซนส์ไหมส่วนใหญ่มันไม่มีใครมันมีความรู้เรื่องพวกนี้ไงพี่บัวความรู้การเงินน่ะคือเราสองคนเป็นสองคนที่จบการเงินมา แต่ว่าเราไม่ได้เอาความรู้ที่เราเรียนน่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไปทำงาน แต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอเราอยู่มา35 ปีนี่พี่บวงมันมีประโยชน์ด้วยการที่มึงมีเบสิกอะไรบางอย่างมึงทำให้มึงรู้ว่าอันไหนอ่ะมันเป็นสแกมอันนี้มันไม่เมคเซนส์ในมุมมองของตัวเลขมึงจะรู้เรื่องพวกนี้ค่อนข้างเร็วและค่อนข้างไวอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆพี่บวงมีคนให้ความเห็นว่าจริงๆเขาไม่ได้เชื่อแต่เขาฟังไม่ออก หมายถึงอะไรฟัง ตอน พี่ พี่ เว เวตอนพี่เวไปช่วยพี่เวอาจจะบอกว่าสวัสดีครับสนใจเราทัวร์ผมหรือเปล่า ไอ้นั้นลิ้นไก่สั้นพี่โบคนละอันแล้วพี่โบไม่เป็นเล คนละ ย แบบคนละแบบ พี่เวต้องแบบไอ้ว่าผมว่ายูนิโกเนียนิวยอร์กก็ชอชอไอ้ที่ผมเป็นแรปสตาร์พี่บวงรู้จักแรปสตาร์ต้องแบบนี้บวง คือเอาตรงนะตอนเด็กๆอ่ะผมก็คิดนะว่าแบบไอ้เชี่ยเรียนเลขไปทำไมวะบวกลบคูณหารหรือแบบว่าตีโกณมิติไซคอสแทนอะไรพวกเนี้ยเรียนไปทำไมวะคือพื้นฐานแบบบวกลบคูณหารพวกนี้เราเข้าใจคอนเซ็ปต์มันก็พอแล้วอ่ะเรามีเครื่องคิดเลขแล้ววะแต่พอโตขึ้นมันทำให้เราเห็นกว้างขึ้นมันก็รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยเราเรียนเลขไปเพราะเรื่องพวกนี้แหละมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละมันใช้กับทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันใช้คอนเซ็ปต์ของเลขอ่ะใช่คือมันไม่ใช่แค่ว่าคุณมีเครื่องคิดเลขแล้วทุกอย่างมันจะจบนะการที่คุณเข้าใจคอนเซ็ปต์ว่าแบบไอ้เชี่ยตีโกณมิติมันทำงานยังไงมันทำให้สมองมันเอาไปแอพพลายกับเรื่องอื่นได้เอาไปแอพพลายกับการลงทุนกับธุรกิจกับอะไรพวกนี้ได้จริงๆนะใช่เพราะคณิตศาสตร์มันก็คือพื้นฐานของตรรกศาสตร์คือมันคือลอจิกไงใช่ปะล่ะใช่คือการที่ผมได้ยินคำว่าเฮ้ยมาลงทุนกับผม2 เดือนคืนทุนคือพอมันตีเป็นสมการของคณิตศาสตร์แล้วมันเข้าใจได้เลยว่าไอ้เชี่ยมึงไปหลอกควายเหอะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีความเข้าใจตรงนี้ในหัว อา คือคุณได้ยินเสียงมันเข้าไปในหูใช่เปล่า แบบว่า 2 เดือนคืนทุน แล้วมันทะลุออกมา ตาคุณเบิกโพลง โอ้โฮ ไอ้เหี้ย 2 เดือนคืนทุน ถามตั้งเลย เอาไปเลย 50,000,000 ไอ้เหี้ย มันคือแบบว่าคำถามของเด็ก ๆ ที่ว่าแบบ ไอ้เหี้ยเรียนเลขไปทำไมวะ? อืม ก็คือเรื่องพวกนี้เลยจริง ๆ เออ ใช่ ผมโชคดีนะ ผมรู้สึกว่า ผมตอนเด็กๆอะ ผมรู้สึกว่าผมเกลียดวิชาคณิตศาสตร์มาก แต่ว่าอากงผมเนี่ย เขาจะสอนมาถึงรุ่นพ่อผม แล้วก็มาถึงรุ่นผมอะจะมี 1 คำสอนที่เขาจะแบบว่ากำชับมาเสมอ คือพ่อผมจะบอกตลอดว่า "เรียนตอนประถม มัธยมนะ วิชาอื่นมึงจะได้คะแนนเท่าไร พ่อกูไม่สน ขอ 2 วิชาพอ คืออังกฤษกับเลข" พ่อกูจะพูดตั้งแต่เด็กๆเลยว่า "2 วิชานี้มึงห้ามต่ำกว่า 3 นะ ต่ำกว่า 3 มึงทุกอย่างในชีวิตมึงโดนลิฟต์หมด" อะไรประมาณเนี้ย ตอนเด็กกูเลยต้องมานั่งปั่นไอ้คณิตศาสตร์อะ แล้วตอนเด็กๆกูภาษาอังกฤษกูก็ไม่ดีพี่หมวก กูก็ใส่คณิตศาสตร์ไปเต็มที่ มันก็เลยมีพื้นที่ค่อนข้างดี แล้วค่อยมาพัฒนาภาษาอังกฤษตอนแบบระดับมัธยมแล้ว อันนี้คือตัวผมนะ แล้วผมก็รู้สึกว่า มันก็จริง ๆ ว่ะ ไอ้ระบบการศึกษาไทยที่มันยังไม่ได้มีประสิทธิภาพ หรือไม่ได้อัปเดตมากเนี่ย อย่างน้อย ๆ มึงเอา ability ไว้ก่อนอะ มึงเอาความรู้หรือว่าทักษะในการคำนวณ มันก็เพิ่มตรรกศาสตร์ เพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ในหัวมึงไม่มากก็น้อย อันนี้กูรู้สึกว่ามันช่วยนะ แล้วผมว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะมองข้าม หรืออาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญพี่บิ๊ก คือ มันคือบางทีมันเป็นเรื่องของความเกรงใจ มันเป็นเรื่องของความหน้าบาง คือผมรู้สึกว่าในมุมหนึ่งอะ เราลองจินตนาการดู ถ้าสมมุติว่า เราเชื่อเขาแล้วอะ โดนเขาหลอกโดยที่เรายังไม่รู้ตัวนะว่าเขาหลอก แล้วเราเชื่อเขาไปแล้วอะ เราแบบบางทีโอนเงินมาให้เขาแล้วอะ อืม แล้วเราจะไปถามไถ่เขาว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ บางทีมันโดนแก๊สไลต์ได้กับการที่แบบเขาอาจจะแบบ "เฮ้ย คุณมาตามจี้ผมแบบนี้ คุณไม่เชื่อใจผมเหรอ? คุณ อา มาหาว่าผมหลอกเหรอ?" เอผมว่าอ บางทีอันนี้มันมีส่วนนะ อา ๆ ๆ ยิ่งเป็นคนที่แบบว่ารู้จักกันผิวเผิน เป็นคนที่แบบว่ารู้จักกันจากชื่อเสียงแบบเนี้ย อืม ใชมันจะ่ มีมุมของตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ้าว แต่ว่าตรงอืนี้มันก็เป็นม เรื่องที่แก้ยากนะพี่หมวก เพราะว่าในชีวิตเราก็มีคนเกรงใจอะ บางทีเราก็มีคนที่แบบ เรานับใชถือตา ่ แล้วมันแก้ยังไงเรื่องนี้? มันก็ต้องหน้าด้านเหรอ หรือว่าต้องยังไง? ใช่ ผมคิดว่ามันต้องหน้าด้าน จริงเหรอ? มันไม่ใช่ทุกคนทำจไดริ้ง อะสิ ๆ คือ ก็จริงนะ พูดตามตรง เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหน้าบาง อืม ผมก็ไม่กล้าที่จะแบบว่าไปแบบเรียกว่า challenge ใครอะ ไม่อืม กล้าที่จะไป คอลเอาต์ ว่าแบบ "เฮ้ย คุณจะมาเย็ดตูดผมเหรอ? ไอ้สัตว์ เฮ้ย มึงเอาควยของมึงออกไปจากรูตูดของกูเดี๋ยวนี้" เออ ๆ ๆ ทั้ง ๆ ที่บางทีเรารู้ตัว อแืต่ว่าเราม หน้าบางเราไม่กล้า อา ๆ ๆ จนแบบว่าหัวมันเข้ามาแล้วอะ อา ทำไง? หัแบบ วเข้ามาแล้ว เราก็ถึงได้แบบสะดุ้งไง อา แล้วพอหัวมันเข้ามาแล้ว เราสามารถบอกได้ไงว่าแบบ "เฮ้ย มึงมาตุ๋ยตูดกูได้ไง?" เออ ๆ แต่ว่าตอนนั้นมันก็ไม่ทันแล้ว หัวมันเข้ามาแล้ว บางอที า บางทีเนี่ย คือความหน้าบางเนี่ย มันก็เป็น เรียกว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์นะ คือบางทีมันไม่จำเป็นจะเราตต้อ้ง องได้โดนหัวมันแหย่เข้ามา แล้วเราถึงจะได้เรียนรู้อะว่าแบบ ไอ้เชี่ย กูจะไม่ไว้ใจใครง่าย ๆ อีกแล้ว คือผมให้เทคนิคนี้ดีกว่า สำหรับคนหน้าบาง ผมเคยมีโอกาสให้ปรึกษา ให้คำปรึกษากับคนที่เขามีมารยาทมาก ๆ แล้วเขาเป็นคนแบบว่าเป็นคนขี้อาย อะไรอย่างเงี้ย คือผมจะมองอย่างงี้เลยว่า เรื่องพวกเนี้ยมันทักท้วงถามไถ่ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน แต่ว่าคุณก็ใช้ภาษาในการสอบถามที่มันซอฟต์ แล้วถ้าเกิดคุณจะโดน gaslight กลับมา ให้คุณคิดเลยว่า ถ้าวิธีการถามเรามันมีมารยาท มันให้เกียรติคนแล้วเนี่ย แล้วคนที่มันโดนถามมันยัง gaslight มา มึง เอ๊ะ ไว้ก่อนเลย มึงต้อง เอ๊ะ ไว้ก่อนเลยว่า ไอ้เหี้ยนี่แปลก ๆ ใช่ ให้เลยว่าตอนนั้นน่ะ หัวเขาเข้ามาแล้ว หัวเข้ามาแล้วตอนนั้น ผมให้เลยว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องเงินที่คุณถามไถ่นะ แล้วเขาพยายาม gaslight หรือเขาพยายามหลีกเลี่ยงนะ คือตอนนั้นหัวเขาเข้ามาในรูตูดคุณแล้ว อา ใช่ ๆ ๆ ผมบอกเลย เพราะฉะนั้น คนปกติแบบว่ามีมันสมอง มีตรรกะเหตุผล เขาจะไม่มีการใช้วิธีนี้ ใช่ ถ้าเกิดว่าถ้าเขา เขาไม่ได้คิดแย่กับคุณ ถ้าเขาไม่ได้โกง หรือไม่ได้มีอะไรเนี่ย ถ้าคุณถามไปแบบซอฟต์ ๆ ถามไปอย่างสุภาพ แม้มันอาจจะดูไม่เชื่อใจสักนิดหนึ่งอะ แต่เราเน้นว่าไปซอฟต์ ไปอ่อนที่สุดอะ ถ้าคนเขาคลีนนะ เขาตอบปกติ เขาก็เปิดให้ดู มันก็แค่นั้น ผมคิดว่า คนที่มันไม่โกงอะ มันไม่มีปัญหากับคำถามประมาณนี้ อืม อา อันแล้วนี้ก็ ก็จริง ๆ เนี่ย คือเรื่องของการเงิน การลงทุนเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า จริง ๆ อันดับแรกเลย คือคุณไม่ควรยืมจมูกคนอื่นหายใจ คุณไม่ควรเอาเงิน
ไปฝากไว้ที่คนอื่น แล้วให้คนอื่นเขาดูแลให้คุณ อ่าน อกจากว่าเขาจะเป็น professional เขาจะเป็นแบบว่าคนที่แบบมีหลักฐานมีใบอนุญาตเป็นซึ่งพวกเนี้ยคือคุณหาข้อมูลได้ตามเน็ต มันก็คือพวกกองทุนอะไรที่มันเป็นหลักเป็นแหล่ง เอาไปใช้ลดหย่อนภาษีได้เป็นกิจจลักษณะ มันจะมีข้อมูลแน่นมากนึกออกใช่ไหม อืม คือแล้วผมบอกตามตรงว่าต่อให้เป็นไอ้พวกนั้นอะเบื้องลึกเบื้องหลังข้างในอะผมเคยได้ยินมามันก็ไม่ได้ดี100%ใช่ สุดท้ายกองทุนเนี่ย ถ้าเราไปศึกษาดีๆ ที่เวิร์กที่สุดมันก็คือใช้เป็นตัวการในการลดหย่อนภาษีแค่นั้นแหละ อ่า คุณก็ต้องตนไปด้วยเพื่อแห่งตน คุณก็ต้องหาความรู้ อัน ก็ นี้ก็คือเรื่องหนึ่งอะนะ ก็ใครที่เขาแบบโลภรวยเร็ว อยากรวยเร็วต้องการจะแบบว่า มีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำเพราะเนี่ยลักษณะนี้พี่บวง ระดับพี่เวมาบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อใจได้เงี้ยมันก็แบบอ้าวนี่ไงผู้เชี่ยวชาญพี่เวบอก มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยมันก็เป็นเรื่องของเซนส์ของการโดนคนหลอกอยู่ดีอ่ะเหี้ย แล้วผู้เชี่ยวชาญก็มาแบบหวีผมเรียบแป้ใส่สูทผูกไทย มากับรถหรูเช่ามาวันละ10,000 ใช่ แล้วเขาก็มาพูดจาหวานล้อมคุณนิดหน่อย สักพักหัวเข้ามาแล้ว คุณก็โอนเงินไป50 ล้าน ก็สบายเซลล์ เงินคุณก็ไปอยู่ที่เขาหำเขาก็อยู่ในตูดคุณ ก็ฟ้องได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าไอ้มันมีอีกอันหนึงที่ตลกอ่ะที่เขาไปจับไอ้นี่ได้พี่บวงไอ้ USB ที่เป็น กระเป๋า ดิจิตอลเลย ใช่ คือไอ้ที่ว่าพี่เวย์โดนฟ้องอ่ะจริงๆผมไม่รู้นะ แต่ข่าวพี่เวย์ผมเห็นในดิจิตอลวอลเล็ตนั่นแหละ ที่เขาบอกว่าเปิดออกมาแล้วมี2 เหรียญนะเหรียญดอ g คอยกับเหรียญชิบะ ใช่พี่บวงรู้จักไหมผมไม่ แล้วเขาบ ผ อก มไม่มี ว่า ความรู้เลย เขาบอกว่ามูลค่า100,000 กว่าบาทไม่ได้เยอะ ใช่ ไอ้สัตว์พี่เวย์ไปดูราคาพี่บิ๊กไปดูราคาก่อน ทำไม คือไอ้100,000 กว่าบาทแล้วน่ะผมไม่รู้พี่เวย์ซื้อมาตอนไหน แต่ถ้าซื้อมาแบบว่าสัก 4-5 ปีก่อนอ่ะ จริงๆหลายล้าน คือมันเคยเป็นเงินถุงเงินถังมาก่อน พี่บิ๊กดูชิบะนะ อืม ตอนนี้อ่ะราคามันอยู่ที่ 0.000009 โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วตอนที่มันขึ้นไปพีกอ่ะมัน0.04 จุดโหห่างกันเป็น100เป็นพันเท่า ก็เรียกว่าจากล้านเหลือหลัก10อ่ะ หรือไม่ก็แบบจากล้านเหลือหลักร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพี่เวย์เหลือหลักแสนแล้วถ้าพี่เวย์ไปซื้อยอดดอยก็คือ ตอนนั้นก็อาจจะหลายล้านถึงหลายร้อยล้าน มันขึ้นอยู่กับว่าพี่เวย์ซื้อช่วงไหน หรือว่ามันคืออันนี้วะที่เราก็ไม่รู้นะว่ามันไปเจ๊งอะไร แต่ว่าก็คือดูทรงแล้วก็เห็นภาพเลยว่า อันเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งส่วนที่โดนไปหนักมากพี่บุ๋งใช่ไหม ก็มีความเป็นไปได้ว่าไอ้50 ล้านนั้นที่ เขาว่าจะเอาไปลงทุนน่ะมันก็คือ100,000นี่แหละ เดาเอาอันนี้ มีความเป็นไปได้อันนี้มั่วเอา มั่วเอานะก็ถือว่า เรียกว่ามั่วจากราคาชิบะอินุคุณไปเสิร์ชใน Google ได้ครับขึ้นเลยเสิร์ชชิปคอย SHIB นะครับ ไอเหรียญพวกนี้มันแตกต่างกับพวกบิตคอยตัวมาตรฐานตัวที่เขาได้รับการยอมรับมากน้อยแค่ไหนไหมพี่บวงพอมีความรู้ไหมความน่าเชื่อถือไหม ก็หลักๆเขาเรียกว่าชิปคอยอ่ะคือมันคือเหรียญคริปโตเคอเรนซีแหละแต่ว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีอ่ะแม่งก็มีแค่บิตคอยนี่แหละที่คนมันซื้อมันเทรดเยอะที่ยังไม่แบบราคาไม่ร่วง ใช่เหรียญพวกนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อล้วนๆไม่เหมือนศาสนาพี่บิ๊กขึ้นอยู่กับความศรัทธาคือไอชิบะเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าศาสนาหนึ่งที่แบบว่าตอนแรกมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แบบคนก็แห่เข้าไปแล้วสักพักมันมีศาสนาใหม่มาคนมันก็ไปนับถือศาสนาใหม่ อันนี้มันก็ไม่มีใครนับถือแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นขยะไอ้เชี่ยก็เรื่องนี้ยังคงต้องดูต่อไปนะว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รู้แฟกต์และทางพี่เวเนี่ยก็ไม่ได้ให้ข่าวไม่ได้มาชี้แจงอะไรที่ไหนเลยเขาก็มีแต่ว่าแต่ถ้าพูดตรงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวระบบเขาใช้คำว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วคริปโตเคอเรนซีบล็อกเชนไอตัวระบบบล็อกเชนเนี่ยมันมีข้อมูลย้อนหลังหมดหมายความว่าไอเหรียญที่มีมูลค่า100,000ของพี่เวเนี่ยสามารถไปเช็คดูย้อนหลังได้ว่าตอนที่คุณซื้อมามูลค่ามันเท่าไหร่บอกได้เลยว่ามูลค่าเท่าไหร่วันไหนที่ซื้อก็คือถ้าสมมุติว่าพี่เวซื้อมาเมื่อวานก็คือพี่เวซื้อมาด้วยเงิน100,000แล้วตอนนี้มีมูลค่า100,000แต่ถ้าพี่เวซื้อเมื่อประมาณสัก4 ปีที่แล้ว ก็คืออาจจะจากกี่ร้อยล้านกี่10 ล้านไม่รู้ตอนนี้เหลือ100,000
มันขึ้นอยู่กับว่าพี่เวย์ซื้อมาตอนไหนด้วยราคาเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อมูลที่มีหลักฐานชัดเจนดูได้แก้ไม่ได้ ใช่แล้ว อืม พอเรารู้แล้วว่าตอนนั้นน่ะ ถ้าซื้อมาด้วยมูลค่า100 ล้านเนี่ยคำถามต่อไปก็คือ มึงเอาเงินมาจากไหนว่า100 ล้าน นั่นแหละ ถึงจะเป็นจุดที่พี่เวย์อาจจะมีปัญหา ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ รอทางพี่เวย์ชี้แจงผมว่าเรื่องของคุณนานากับคุณเวย์เป็น2เรื่องที่เราสามารถถอดกางเกงในเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ก็คือ เรื่องของการให้เพื่อนยืมเงินกับเรื่องของการไปลงทุนอะไรที่เราไม่มีความรู้เลยแล้วเราพึ่งพิงแต่ความน่าเชื่อถือของคนที่บอกกล่าวมา อันนี้ต้องระวัง อืม แล้วเรื่องยืมเงินนะพี่บวง เรื่องยืมเงินเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันก็มีอยู่2เงื่อนไข 1คือจำนวน2คือใครยืมสำหรับผม อืม ผมเป็นคนที่ไม่เชิงว่าแบบห้ามยืมเงินเลยนะ ถ้ายืมอ่ะ มันเข้า2เงื่อนไขนี้ผมก็ให้ยืมนะผมยกตัวอย่าง ถ้าไนท์มายืมเงินผม 5,000 ผมให้ยืมอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นใครก็ไม่รู้มาขอยืมเงินผม 30,000 อะไรแบบเนี้ย ผมก็คงไม่ให้ยืม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมายืม ใช่ แล้วก็เท่าไหร่ เชี่ย เออ แต่ว่าอันนี้ผมพูดเลยนะ ประสบการณ์ผมจำได้ว่าผมเคยเล่าไปในต้นไลฟ์นานแล้วล่ะ แต่เอามารีรันอีก1 รอบ ผมเป็นคนระวังเรื่องการให้คนยืมเงินมาก แล้วก็ได้รับการปลูกฝังมาเยอะ แต่ว่าบางครั้งมันมาถึงจุดคล้ายๆเหมือนพี่นานาเนี่ยแหละ คือหลายๆคนที่เป็นคนรอบตัวพี่นานาก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้ามึงตัดพาร์ทนี้ออกไปที่ผ่านมาเขาประวัติดีมาตลอดนะเว้ยพี่บวงคือเขาเป็นคนใจกว้างเป็นคนรักเพื่อนเป็นคนโอเวอร์วารีแล้วก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนแต่บางทีมันมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตที่ทุกอย่างหลังบ้านมันพังหมดแล้วแล้วมึงก็ตัดสินใจที่จะเอาความสัมพันธ์ที่ดีที่มึงทำมาทั้งหมดมาแลกกับการเอาตัวรอดของมึงเพียงแค่ครั้งเดียวนึกภาพออกไหมเนี่ยกูเคยโดนคือเพื่อนสนิทผมตอนมัธยมต้นเป็นคนที่แบบว่าสอนผมดูแลผมตั้งแต่เด็กๆสอนผมนั่งรถเมล์กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเพื่อนที่ดีมากไม่เคยเอาเงินเลยไม่เคยยืมเงินอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าผ่านไปประมาณ 7-8 ปีติดต่อมาหาผมตอนที่ผมอยู่มหาลัย A-BAC อยู่หอกับพี่บวงติดต่อมาบอกว่าแม่เป็นมะเร็งเชี่ยเพื่อนสนิทที่เคยมีบุญคุณกับเราแล้วไม่เคยขออะไรเราเลยมีปัญหาอะไรช่วยเราตลอดบอกแบบนี้ผมรีบลงไปกดให้ 15,000 พี่บวงแบบว่าไม่ต้องถามเยอะแม่มึงกูก็เคยเจอบ่อยๆน้องมึงกูก็รู้จักแต่กลายเป็นว่าแม่งไปเป็นเหมือนเปิดโต๊ะพนันแบบว่าใต้ดินแล้วก็โดนแล้วเสียแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้มองกูเป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็คือมองว่ากูเอาความสัมพันธ์ทั้งหมดที่กูเคยเป็นคนดีมากูยอมแลกเพราะว่ากูต้องการเอาตัวรอดไงมันนึกภาพออกไหมกูว่ามันอาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับพี่นานาเลยเป็นฟีลประมาณนี้ไอ้แบบนี้เขามีศัพท์ด้วยนะพี่บิ๊กศัพท์เรียกประเภทเนี่ยว่าพี่บิ๊กเคยได้ยินเขาว่า sleeper fraud ป่ะ sleeper fraud ไม่เคยก็คือคนประเภทนี้แหละที่แบบว่าทำดีมาตลอดดีกับเรามาตลอดแล้วพอเขาเจอปัญหาเขาก็แบบว่าครั้งเดียวกูขอครั้งเดียวแล้วก็ระเบิดเลยนั่นไง sleeper fraud ไอ้เชี่ยแต่ว่าซึ่งมันจะมีทั้งคนที่หวังจะทำอยู่แล้วกับคนที่แบบไม่ได้หวังจะทำแต่มันจนคือสถานการณ์ชีวิตมันจนตอกให้แบบว่ากูทำอะไรไม่ได้แล้วกูก็ต้องเบิร์นเผาความสัมพันธ์ทิ้งทั้งหมดเพื่อแลกมากับเงินก้อนสุดท้ายใช่ ที่ก็ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าใช่มันก็เพราะฉะนั้นมันเรียกว่ามันไม่รู้เลยเว้ยเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นคนที่มึงไว้ใจที่สุดก็ได้ที่เขาอาจจะถึงจุดที่เขาถึงทางตันเงี้ยแล้วเขาไม่อยากจะพูดความจริงเพราะว่าอาจจะอายอาจจะกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพอเข้าใจได้แล้วคืออย่างเคสของผมเนี่ยผมเรียกว่าผมเป็นเคสดีเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วพี่บวงพอกูโดนไปใช่ไหมกูพยายามตามแต่ตามไม่ได้โดนด่าโดนอะไรกลับมาแต่พอผ่านไป2 ปีไอ้เชี่ยมันติดต่อเงินมาคืนพี่บวงมันไปทำเชี่ยอะไรไม่รู้ของแม่งแต่กลายเป็นว่าแม่งเอาเงินมาคืนแล้วมันมาขอโทษการที่มันมาขอโทษแล้วมันเอาเงินมาคืนแม้มันจะไม่ได้ทำให้เราสามารถกลับไปเป็นเพื่อนได้เหมือนเดิมนะแต่มันทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ว่าไอ้กรณีแบบเนี้ยมันเป็นกรณีที่มึงจนตอกมากๆในวันนั้นมันก็ทำให้เราเข้าใจได้แล้วก็โอเคกูก็ระวังมึงแล้วกูก็ไม่ได้เชื่อใจมึงเหมือนเดิมแต่มันก็คงไม่ได้แย่มากซึ่งผมก็หวังว่ากรณีของพี่นานามันจะเป็นแบบนั้นพี่บวงนะเชี่ยถ้ามันเป็นได้ก็คือในมุมนึง15,000มันก็หามาคืนได้แต่ว่า
มันเป็นหลักแบบว่าแบบสิบ 3 ล้าน100 ล้านเนี่ย แม่งไม่รู้จะหามายังไงเหมือนกันนะ พี่หวงว่ามันกระทบมากไหมกับที่เนี่ยเขาก็พยายามทางคุณเวกับพี่นานาเขาก็พยายามจะจัดคอนเสิร์ตทำงานทำนู่นทำนี่นะมีคนตั้งกระทู้ในกลุ่มบิ๊กบวงเราบอกว่า กรณีแบบเนี้ยแบบว่าตั้งใจหลอกเพื่อนจำนวนมากอย่างเงี้ยในมุมของสังคมเนี่ยเราควรจะซัพพอร์ตไหมหรือเราควรจะให้เขาได้รับบทเรียนของการทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่ซัพพอร์ตเขาก็ไม่มีเงินไปคืนเพื่อนเขาอะไรประมาณเนี้ยพี่บวงคิดตอบคำถามนี้ไง เรื่องพวกนี้ถ้าจะให้มองในมุมผมอะผมมองแบบตามความเป็นจริงนะ ไม่เอา ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ บางทีมันเอาหลักเหตุผลมาคุยด้วยมากไม่ได้หรอก อืม พี่บิ๊กลองนึกภาพว่าถ้าพี่บิ๊กเป็นแฟนคลับเวไทเทเนียม อ่า แล้วแม่งมีข่าวนี้ออกมา แล้วเขาก็พยายามจัดงานอะในมุมหนึ่งพี่บิ๊กคิดว่าพี่บิ๊กจะแบบสามารถจ่ายเงินซื้อตั๋วไปงานแล้วจะไปเอนจอยกับการโชว์ของพี่เวได้เหมือนเดิมปะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วว่า มัน คุณศรัทธา ศิลปินขนาด มัน ไห เป็น นเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ อ่า ความชอบเนี่ย ในมุมหนึ่งมันก็เลยอาจจะแบบว่า ผมไม่ได้อยากจะบอกว่าแบบเฮ้ยเขาก็ต้องไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว แม่งก็ต้องไปตายซะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อืม แต่ว่ามองกันตามความเป็นจริง แม่งก็พูดยากนะว่าแบบเขาจะมีศักยภาพที่จะหาเงินมาคืนทั้งหมด ถ้าสมมุติว่าเงินมันถูกใช้ไปแล้ว อืม คือถ้ามันยังมีเงินอยู่ มันยังมีทรัพย์สินอยู่อะมันขายมาทั้งหมด มันก็อาจจะจ่ายคืนได้ แต่โหผมว่ายากมาก ที่มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแม่ง ผมก็พูดตามตรงว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แล้วทุกฝ่ายแม่งก็สูญเสีย ใช่ ตัวคนทำผิดเองก็สูญเสียมากที่สุดอะมันก็ผมมองว่ามันก็ทำได้แค่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกฎหมายไปอะ อืม เราก็เป็นคนหนึ่งที่เสพข่าว เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย เราอาจจะมองว่าในมุมของเรามันเป็นอุทาหรณ์ ครับ ที่เราก็ต้องระวังตัว เราอย่าไปทำกับคนอื่น แล้วเราก็ระวัง อย่าให้คนอื่นมาทำกับเรา ใช่ แต่เราไม่ได้จะไปสาปส่งใคร ไม่ได้จะไปตัดสินใคร ผมมองงั้นนะ โอเค ดี ประเด็นนี้น่าจะจบไปแล้วก็รอดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้ว เขาจะชี้แจงนะว่าสุดท้ายแล้วเงินมันไปอยู่ไหนหมด อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายที่ทุกคนอาจจะเฝ้าติดตามดูผมก็รอดูอยู่นะฮะเราไปอีกเรื่องหนึ่งไหมพี่บวง อีกข่าวหนึ่งอันนี้คุยกันเยอะแล้วก็เป็นประเด็นใหญ่ในอาทิตย์ที่ผ่านมา คือข่าวของนักดนตรีที่ชื่อว่าแค่วันจันทร์พี่บงรู้จักแค่วันจันทร์ไหม Only Monday ใช่ไหม ผมอะพูดเลยว่าผมไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเลย ผมเห็นแต่ข่าว พี่บงรู้จักมาก่อนว่าดังนะ ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักชื่อวงไม่รู้จักหน้าตาเหมือนกัน แต่ผมเดาว่าผมน่าจะเคยได้ยินเพลงเขานะ เพลงเขาเป็นเพลงดังเพลงกระแสไงอาจจะแบบเคยได้ยินผ่านคลิป TikTok อะไรอย่างเงี้ย ไหนเราลองแยบ เดี๋ยว แยบ นี้มันเรา แยบ ได้ยินเพลงแบบนั้นมา ทำได้แยบแยบหน่อยเพลงไหนดัง ไม่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไร อ๋อไม่รู้นะ แต่คือถ้าไปเสิร์ชอะแล้วเพลงมันขึ้นมาผมอาจจะแบบเพลงนี้เคยได้ยิน อะไรประมาณนี้ กรณีของสมาชิกหนึ่งในสมาชิกของวง Only Monday ที่มีปัญหากับแฟนเก่า คือคุณโนเบลมัชชาลาเต้ผมเคยเห็นช็อตเล็กๆน้อยๆของคุณโนเบลบ้างเล็กน้อยคือไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ได้ติดตามก็คือมาทราบก็คือเป็นเรื่องแล้วเอาสรุปง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ได้รู้ข่าวก็คือมันมีคลิปเซ็กคลิปหลุดของคุณโนเบลออกมาใช่ไหมมีการโดนปล่อยออกมาแล้วก็มีคนเขียนข่าวอะไรกันเยอะแยะมากมายว่าอันนี้มันเป็นพฤติกรรมของพวกขี้แพ้พวก revenge porn เป็นการใช้ revenge porn นะเอาสิ่งที่เป็นจุดเปราะบางที่จะมาทำลายมึงเนี่ยเอามาปล่อยเพราะว่าคุณไม่พอใจกับความสัมพันธ์ของคุณในอดีตหรือเปล่าเขียนกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยพี่บ่งมองประเด็นนี้ยังไงอะไรไงบ้างมะอย่างแรกเลยคือไอ้คำว่า revenge porn ผมไม่ได้เข้าใจแบบนั้นเลยนะพี่บ่งเข้าใจว่าไงผมเข้าใจว่ามันเป็นหนังโปที่แบบว่าเนื้อเรื่องมันคือการที่ผู้หญิงแบบว่าแก้แค้นผู้ชายหรือผู้ชายแก้แค้นผู้หญิงโดยการไปมีเซ็กกับเขาอันนั้นคือคนละความหมายกับที่ผมเข้าใจเลยแต่ผมไม่รู้ว่าความหมายนั้นเป็นความหมายที่ถูกต้องที่เขาใช้กันเอาความหมายที่ผมอธิบายแหละผมไปอ่านจากบทความมาพี่บ่งประมาณนี้ว่าบางคนเขาบอกว่าเนี่ยผู้หญิงเลิกไปแล้วก็ไปพูดเสียหายผู้ชายในฐานะที่คุณเป็นคนมีชื่อเสียงพอคุณโดนอีกฝ่ายหนึ่งเอาไปพูดเสียหายเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์โต้ตอบเลยเหรอไอ้เหี้ยมีคนพิมพ์มาถามกันแบบนี้พี่บ่งพี่บ่งคิดว่าคือเราก็ยังไม่รู้นะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนปล่อยคลิปหรือเปล่าเพราะว่า
เหมือนทางตัว คือตัวเขาเองไปแจ้งความ ไปแจ้งความว่าไม่ใช่ผม ว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล่อย แต่ว่าแน่นอนว่ายังไงมันก็ต้องมาจากทางคุณนั่นแหละ หรือว่ามาจากทางผู้หญิงมันมีได้แค่2 คนถูกไหมไอ้ต้นทางสุดอ่ะพี่บอกว่าประเด็นนี้มีเรื่องอะไรพูดได้ไหมหรือว่าเตือนได้ไหมหรือ ผ ยัง ม ไง ว่าเรื่องนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ผมอยากจะเตือนใครที่ฟังผมอยู่นะ ถ้าสมมุติเอาไว้คุณกำลังแบบมีเซ็กกันอยู่ คุณกำลังซัดกันอยู่ แล้วคุณมีความคิดที่อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะ ผมไม่ห้าม เพราะผมเข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงอารมณ์ที่เหตุและผลมันกระจุยกระจายไปแล้ว เซลมาก แต่ว่าอยากจะให้จำไว้เลยว่า อย่าถ่ายติดหน้าและอย่าพูดชื่อ คืออย่าให้รู้ว่ามันเป็นคุณน่ะ จะเห็นส่วนอื่นเห็นส่วนไหนที่มันไม่รู้ว่าเป็นคุณ ไม่เห็นรอยสักไม่มีชื่ออะมันก็ยังรอดไง เชี่ยเทคนิ แต่ ค พอถ่ายแล้วมันเห็นหน้าหรือเห็นรอยสักที่มันเห็นแล้วรู้ว่าเป็นใครอ่ะมันเรื่องพวกนี้มันมีโอกาสหลุดเลยดิอันนี้เราพูดกันตามข้อเท็จจริงก่อนมันมีโอกาสหลุดและเราก็เห็นอุทาหรณ์เห็นเรื่องราวของหลายๆคนมาเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่เพศอะไร ผมว่าเรื่องนี้มันใช้ได้หมดปะเราเซฟตัวเองไว้ก่อน ผมเข้าใจผมเป็นมนุษย์เหมือนคุณแหละ ผมก็มีอารมณ์ความรู้สึกเข้าใจว่าเฮ้ยโหในช่วงเวลาที่มันงุ่นง่านเนี่ย บางทีอารมณ์มันพาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดคือเรื่องนี้อย่างน้อยคือเอาถ่ายแบบโคสอัพไปเลยให้เห็นแต่กระเจียวอย่างเดียวก็พออะไรอย่างงี้หรืออาจจะหามุมที่แบบว่ามันเห็นทั้งตัวแต่ไม่เห็นหน้า อย่างเช่นแบบเป็นท่าเมตติ้งเพรสผมนึกผมคิดท่าให้เลยผมเป็นผู้กำกับให้คุณเลย เป็นท่าเมตติ้งเพรสแล้วคุณตั้งกล้องไว้ข้างหลังคือมันก็เห็นเข้าไปถึงอวัยวะเพศเห็นถึงจังหวะการขึ้นลงแบบนี้เห็นถึงขาที่ลอยอยู่เลยแต่มันไม่เห็นหัวมันไม่เห็นแขนไม่เห็นตัวไม่เห็นรอยสักส่วนใหญ่อันนี้คือถือว่าปิดจุดเยอะหรือว่าเป็นท่าด็อกกี้สไตล์แล้วคุณเอามือถือวางไว้ตรงพื้นแล้วเสยขึ้นมามันจะเป็นมุมแบบคุณเงยหน้ามองเงี้ยเห็นป่ะข้างบนคุณจะเห็นแบบว่าเอาเวลาเข้าออกเห็นกระโปรงขากระโปรงคือเห็นส่วนสำคัญเห็นส่วนสำคัญใช่ไหมแต่ว่าไม่เห็นหน้าตาใช่ป่ะผมให้2ท่านี้มันฟังดูมันอาจจะแบบเฮ้ยผมคิดมากไปหรือผมติดตลก แต่ว่ามันช่วยได้จริงๆนะช่วยได้ในสถานการณ์แบบนี้ใช่อันนี้ต้องระวังถ้าน้องผู้หญิงมีแฟนผู้ชายพยายามจะบอกว่าแบบเฮ้ยเธออันนี้ถ่ายไว้เราจะได้แบบช่วยตัวเองกับคลิปเธอไงอยากให้เห็นหน้าไม่รักเราเหรออย่าไปหลงคาลมผมเป็นผู้ชายผมรู้คือคนถ่ายมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้จูกับจิ๋มในเครื่องของมันเนี่ยมันของใครมันไม่ต้องเห็นหน้าในหัวมันก็นึกออกฟังผมน้องผู้หญิงฟังผมคุณอยากให้เขาถ่ายหน้าถ้าให้ถ่ายเนี่ยก็คือแบบเอาเต็มที่ก็คือเห็นแค่ส่วนสำคัญของหนังโป๊ก็พอไอ้พูดตรงๆเลยฟังไว้นะผมว่าเป็นคำแนะนำที่ดีพี่บวงเพราะว่านี่คือเรื่องแรกเราไปห้ามคนเซลไม่ได้อันนี้เราเข้าใจห้ามยากใช่เรื่องที่2ใครๆมันก็เซลกันหมดนะเรื่องที่2คือพูดตามตรงก็มีคนพูดแบบนี้กันเยอะว่าเวลามีเรื่องนี้ที่ไรน้องผู้หญิงก็เป็นฝ่ายเสียหายพี่บอกว่าจริงไหมในขณะที่ผู้ชายก็โดนสังคมกดด่าคือมันก็เรียกว่าเสียหายทั้งคู่แต่มันเสียหายกันคนละแบบเนาะใช่ก็มันก็เป็นอุทาหรณ์นะแล้วพี่ผมคิดว่าพี่คิดว่าคือคิดว่าต่อให้ผู้ชายจะบอกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เป็นคนไม่ได้เป็นคนปล่อยแต่แบบว่าจุดเริ่มต้นมันก็ต้องมาจากคุณใช่ไหมคือคุณอาจจะไม่ได้ปล่อยสู่สาธารณะแต่คุณอาจจะไปให้ใครสักคนนึงแต่สุดท้ายต้นน้ำมันก็ต้องมาจากคุณใช่ไม่ผู้ชายก็ผู้หญิงต้องรับผิดชอบไหมมันต้องรับผิดชอบอะไรได้ไหมผมทำอะไรไม่ได้นะของหลุดไปแล้วของมันหลุดไปแล้วมันก็รับผิดชอบอะไรไม่ได้แล้วคือมันต่างกันมากระหว่างหลุดแบบหลุดจากคนอื่นกับหลุดเพราะว่ามึงต้องการจะเจตนาทำ revenge porn เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เจตนาทำนี้พี่บุ๋มคิดว่าเลวสันดานหมาไหมหรือว่าเข้าใจได้ก็เลวสันดานหมานะเลวสันดานหมานะเชี่ยแล้วบางคนเขาบอกว่าพี่ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เลวสันดานหมานะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปแอบดูแล้วผมชักหนึ่งน้ำเนี่ยผมถือว่าผมเป็นคนเลวมั้ยคือผมไม่สนับสนุนนะแต่ว่าผมไปหาดูชักเงี้ยผมเป็นคนเลวไหมพี่
มีคนถามมาหลังไมค์ไอ้เหี้ยมันถามแต่ละคำถาม ผมว่าก็ไม่เลวนะ ไม่เลวนะ เพราะอะไรพี่บวงอธิบายเหตุผลหน่อย ก็อย่างที่ผมบอกอะ อืม ถ้าสมมุติว่าผมจะมองว่า เฮ้ย คนเรามันก็มีอารมณ์ความรู้สึกอะ อา ถ้ามองกันแบบแฟร์ๆ บางทีมันก็แบบ ชักทั้งความไม่พอใจอะ โอ้ ชักไปหงุดหงิดไปแบบ เชี่ย มึงทำอย่างงี้ได้ไงวะ? แล้วก็แบบ แม่งเอ้ย ทำไมมึงทำงี้วะ? ไอ้เชี่ย มัน แบบเนี้ย ไม่มีอย่างงั้นพี่บวง มันจะบ้าเหรอ? มันไม่มี มันมีเหรอ? อ๋อ โอ้โฮ คนเราแม่งร้อยพ่อพันแม่พี่บิ๊ก เชี่ยเอ้ย พูดยากว่ะเรื่องเนี้ย กู เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็คือ อย่าไปสนับสนุนการ ทำร้ายคนรักเก่าเราแบบนี้เลย ผมพูดแค่นี้แล้วกันสั้น ๆ นะ ใช่ แล้วอีกประเด็นหนึ่งพี่บวง คือหลังจากที่มันเกิดเรื่องนี้เนี่ย ทางต้นสังกัดค่ายเพลงเนี่ย เรียกว่าตัดหางปล่อยวัดเลยพี่บวง ตัดไปถึงโคนเลย เขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม ลบผลงานเพลงออกทั้งหมดออกจากยูทูบที่เขาทำ ที่เขาสร้างชื่อเสียงมา บางคนมองว่า เฮ้ย มันก็เป็นเด็กนะ แต่ว่ามันก็เป็นศิลปินนะ มันก็สร้างสรรค์ผลงานอะไรที่มีแฟนคลับ แล้วก็เป็นงานที่ดี มันถึงขั้นจะต้องแบบล้างไพ่อย่างงี้เลยเหรอ? หรือว่า สมควรแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่ามันก็ยังมี ข้อมูลมันยังไม่ชัดไงว่า เขาเป็นคนตั้งใจปล่อยหรือเปล่า? อะไรอย่างเงี้ยพี่บวง พี่บวงคิดว่า การจัดการปัญหาของค่ายเนี่ย ที่แบบว่าลบมึงออกจากหน้าแพลตฟอร์มเลยนี่ แรงไปไหม? หรือว่าก็เป็นสิทธิ์ของค่ายเขา? พูดตามตรงผมคิดว่า ผมไม่รู้รายละเอียดมากพอที่จะตัดสิน แต่ว่าตัวค่ายอาจจะรู้อะไรมากกว่านั้น ผมว่ารายละเอียดตรงนี้มันมีเยอะ อันนี้พูดแบบไม่เกี่ยวกับกรณีนี้นะพี่บิ๊ก พูด แยก in กันก่อน general in general ลองคิดดูว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่า น้องผู้หญิงขอให้ถ่าย? มันเป็นไปได้อยู่แล้วพี่บวง มันเป็นไปได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ แต่ว่าพอมีเรื่องนี้มาผู้ชายโดนทัวร์ลง แล้วคนสงสารผู้หญิงว่าผู้หญิงเสียหาย มันเป็นไปได้ แบบนี้ใครผิด? จริง ๆ แล้วอะ ก็ต้องเป็นน้องผู้หญิงผิดไง ถ้าผู้ชายไม่อยากถ่าย แต่ผู้หญิงขอให้ถ่าย เออ แต่ว่าพอผู้ชาย ลองจินตนาการว่า ถ้าอืม สมมุติมีเรื่องปุ๊บ ผู้ชายโดนทัวร์ลงปุ๊บ คนสงสารผู้หญิง คนโอบผู้หญิงแล้ว ผู้ชายออกมาบอกว่า "เฮ้ยพี่ แฟนผมขอให้ถ่ายนะ" อา คิดว่าคนมันจะฟังไหม? มันก็จะเป็นครึ่ง ๆ เพราะว่ามันก็ยังเป็นแค่ลมปาก มันก็ไม่มีหลักฐาน มันก็จะกลายเป็นว่า คนมันก็จะชะงักแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กูต้องด่าใคร? มันก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นกูนะ ถูกไหม? อา ๆ มันกลายเป็นว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามผู้ชายโดนก่อน อืม แต่ใช่ ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่มันทำให้เคลือบแคลงสงสัย คนจะไม่ด่าผู้หญิง แต่คนจะแค่หยุดฟัง ใช่ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่ง ถ้าจะพูดกันตามตรง เรื่องพวกนี้เนี่ย มองกันแบบจริง ๆ ผู้ชายเสียเปรียบกว่าเยอะนะ ใช่ ถ้ามองแค่ผิวเผิน คนอาจจะมองว่าผู้หญิงเสียหายมากกว่า ใช่ เพราะว่าในวินยูชนแล้วเราค่อนข้างมีความเข้าใจว่า ผู้หญิงมันเสียหายจากการโดนเปิดภาพโป๊เปลือยมากกว่า มันไม่ค่อยมีผู้หญิงคนไหนที่จะ มาทำแบบนี้ เว้นเสียแต่ว่ามันเป็นการแบบแผนซ้อนแผน ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้น ซึ่งในความเป็นจริงเราก็เคยเห็นอยู่หลาย ๆ กรณีทั่วโลก ที่แบบผู้หญิงเอาประเด็นความเป็นผู้หญิงตรงนี้มาเล่น แล้วก็เคยเห็น แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วอะ ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นก่อน มันมีโอกาสมากกว่าที่มันจะเป็นฝ่ายชายทำ ใช่ไหม? อันนี้คือโดยส่วนใหญ่ ใช่ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพอลองมองในมุมนี้แล้วอะ ผมถึงได้บอกว่า ถ้าเรามาวิเคราะห์กันแบบคนไม่รู้อะไรอะ อืม อันนี้ผมย้ำอีกครั้ง ไอ้เรื่องตะกี้เนี่ยไม่ได้อยากจะพูดในกรณีของ Only Monday นะ แต่เราลองมองในมุมกว้างว่ามันมี ใช่ ความ ๆ เป็นไปได้อะไรบ้าง ใช่ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของ Only Monday เนี่ย ผมถึงได้บอกว่า คือทางค่ายเขาอาจจะรู้อะไรมาเยอะ เขาอาจจะไปซักแล้ว ไปถามแล้วว่าหลุดมาจากใคร? อืม แล้วใครเป็นคนถ่าย? คลิปอยู่ในเครื่องใคร? เรื่องพวกนี้มันมีผลหมด อืม คือคุณลองนึกภาพว่า ถ้าผู้หญิงเป็นคนขอให้ถ่ายด้วยมือถือของผู้หญิง อา แล้วข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือถือของผู้หญิง แล้วปัจจุบันเลิกกันไปแล้วอะ แล้วมันหลุดออกมา มันก็ต้องหลุดออกมาจากผู้หญิง ใช่ไหม? ใช่ แต่ว่าถ้าในกรณีนี้เขาไปซักมาแล้วว่า โอเค มันหลุดมาจากฝ่ายชาย อืม แล้วเขามาว่า โอเค ต้นตอคือมึงทำแบบนี้ กูไม่โอเค แล้วลบออก ผมว่าในมุมหนึ่งมันก็เป็นการจัดการของค่ายที่มันก็เมกเซนส์ โอเค เข้าใจ เพราะเขาได้ไปสืบมาแล้วไง แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ไปสืบมา แล้วเขาก็ติ๊งต่างไปเลยว่า โอเค ผู้ชายผิด เราก็ลบทุกอย่าง มันก็ซวยนะ มันก็หนักไป ก็โดนตัดอนาคต อา ไปเยอะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันอยู่ที่ว่า
ต้นตอของการหลุดของคลิปอะมันอยู่ที่เจตนาของใคร ถึงจะเป็นตัวตัดใช่ สิน เพ ได้ ราะว่าคือคุณอาจจะแบบว่าแค่มาฟังแล้วก็ใช้อารมณ์ว่าเฮ้ยผมจะเบมเหยื่อนู่นนี่นั่นเหรอแต่ว่าในอดีตอะคลิปที่มันหลุดมาจากผู้หญิง หรือบางทีแม่งเป็นแบบผู้หญิงที่อิจฉาคนนี้แล้วปล่อยให้หลุดจากผู้หญิงจริง ๆ แม่งก็มีตั้งเยอะมีให้เห็นตั้งเยอะ มี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย แยกอารมณ์ความรู้สึกกับเหตุผลออกจากกันก่อน ใช่ แล้ววิเคราะห์ไปทีละสเต็ป อืม แล้วผมย้ำอีกครั้งว่าไอ้ตะกี้ที่ผมพูดอะผมพยายามจะแยก ผมไม่ได้จะบอกว่าในกรณีของโอลี่มันเดย์กับน้องโนเบลเนี่ยใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก อ่า เพียงแต่เราพยายามมองหลาย ๆ มุม อืม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือนที่ทุกคนเข้าใจก็คือมันไม่ได้เป็นเหตุผลของของฝั่งผู้หญิงนะถ้าสมมติว่าผู้หญิงไม่ได้ทำนะ ก็เฮียเป็นกำลังใจให้น้องเขาแล้วกันแบบเนี้ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆคือยุคสมัยนี้มันอาจจะเป็นยุคสมัยที่มันไม่ได้คอขาดบาดตายมาก มันอาจจะไม่เหมือนกับ10-20 ปีที่แล้วที่ถ้าเกิดว่ามันมีเฮียอะไรหลุดออกมาอย่างงี้พี่บุ๋มบางคนแม่งไม่ไหวแม่งฆ่าตัวตายนะมันหนักเกินเฮียมันรับไม่ได้ ใช่ แต่สมัยนี้อาจจะแบบเชี่ยเดี๋ยวแบบคนแม่งก็ลืมอะเพราะว่าทุกวันไม่งมีข่าวสารเยอะนมจิ๋มแม่งเต็มไปหมดอะเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็คงจะหายไปแต่วันนี้ก็คิดว่ามันน่าจะใช้ชีวิตต่อได้ประมาณนั้นนะผมก็อยากจะให้กำลังใจน้องเขาไว้ก่อน ในกรณีที่ว่ามันเป็นเหมือนที่เราคิดนะก็อันนี้คือเคสของ Only Monday เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะปัสสาวะได้ไหมพี่บวงพี่บวง ได้ พี่บวงปัสสาวะไหม อ๋อก็ปวดอยู่เหมือนกันนะ งั้นผม พี่ไปก่อนไหม ผมขึ้นพักเราไปพร้อมกันเลย โอเคเข้าอินโทรพักปัสสาวะสักนาทีหนึ่งครับ ไปเยี่ยวครับ กลับมาฮะ รอให้บวงแป๊บนึง อาทิตย์นี้ข่าวเยอะมากเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าจะเห็นกันเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าพูดสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าโอ้ยคนส่งมาเยอะมาก คือโค้ดตบเด็กออกโขนกระแสให้บวง มันไม่มีอะไรเยอะมากพี่บวงจะมีพูดเรื่องนี้หน่อยไหมก็คือ ผมก็มองว่าก็เป็นเด็กไม่ก็ไม่เด็กละ31อายุ31ก็โตมาในระดับนึงแล้ว แต่ว่าคุณก็ยังเอาอีโก้เอานิสัยบูลลี่มันติดเข้ามาด้วยก็อาจจะอารมณ์ร้อนเกินไป ซึ่งเขาก็ได้ทำการขอโทษขอโพยในรายการแบบเต็มสูบเต็มเบอร์เรียกว่ารับผิดชอบ ไม่มีข้อแม้อื่น ขออนุญาตเอาเหตุการณ์นี้ไปปรับปรุงตัวนะเหตุการณ์นี้แล้วก็ผมคิดว่าคงส่งผลกระทบกับสิ่งที่เขาทำอยู่เยอะมาก เพราะว่าคนมันไม่พอใจเยอะพี่บงไปตบลูกคนอื่นพี่บงมีเรื่องนี้มีพูดอะไรหน่อยไหมหรือว่ามันก็รายละเอียดมันเป็นยังไงอ่ะผมไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดผมเห็นผ่านๆเฉยๆรู้แค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคร่าวๆรายละเอียดประมาณว่าเหมือนมีเด็กที่ไปอยู่แถวสระว่ายน้ำมั้งแล้วก็ไปทำอุปกรณ์ที่เป็นฟินเท้าแตกอะไรเงี้ยไปเล่นอะไรเงี้ยแต่แล้วเหมือนโค้ชอาจจะไม่พอใจเด็กมันซนอะไรเงี้ยก็เข้าไปตบเด็ก2 ทีตรงขมับตรงหูเงี้ยแล้วพอแม่เขาเห็นว่าเหี้ยเป็นรอยแดงเลยก็แบบเฮ้ยมาตบลูกเราได้ยังไงวะของมันเสียแค่นี้ก็คุณก็จับเด็กเอาไว้ก็ได้ แล้วก็มาคิดค่าเสียหายอะไรคุณไม่มีสิทธิ์มาตบลูกคนอื่นเพราะว่าโคนก็กลางว่าใหญ่เด็กหัวแม่งนิดเดียวแม่งตบหัวโยกเลยพี่บวงก็มันก็พูดยากนะพี่บวงหรือว่ามันพูดไม่ยากเรื่องนี้ว่าแบบแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอเด็กซนมากๆเด็กแบบเด็กเปรตอะไรเงี้ยมันตบได้ไหมเอาจริงก็พูดยากนะพูดยากอ่ะอย่างแรกเลยคือผมไม่ได้จะหาข้อแก้ตัวให้โค้ชโค้ชทำแบบนั้นก็ผิดแต่ว่าลองนึกว่าถ้าโค้ชไม่ได้ตบเด็กแล้วทำแบบที่แม่พูดยังไงโค้ชก็กักตัวเด็กเอาไว้แม่มาถึงปุ๊บโค้ชบอกว่าเฮ้ย
ลูกคุณอ่ะ มาทำของผมเสียหาย อืม แล้วแม่ก็โวยวายบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าคุณกักขังหน่วงเหนี่ยวลูกฉันได้ยังไงเอาลูกฉันคืนมา อะไรไม่จ่ายไม่รู้ไม่จ่าย แบบเนี้ย แล้วโค้ชก็แบบอ่ะแล้วกูทำไง เอาก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดที่เด็กทำของเสียหายไปแจ้งตำรวจเนี่ยถ้าเกิดพ่อแม่ไม่รับผิดชอบได้ไหม พี่บิ๊กลองนึกว่าถ้าทำของเสียหายสัก300พี่บิ๊กต้องแบบว่าไปขอกล้องวงจรปิด ต้องไปแจ้งตำรวจ ต้องไปแบบว่า ลงบันทึกประจำวัน ต้องไปฟ้องร้องไปจ้างท มัน นาย ก็วุ่นวายเกิน เออ อืม มันก็ทุกอย่างมันก็มี2 ด้านนะ มันก็เป็นลักษณะ เรื่องราว ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ ก็คือไม่ต้องตบเด็ก เพราะว่าเด็กมันซนอยู่แล้ว แต่ว่ามึงตบแม่แทน ตบแม่ได้ไหม ผมว่าอาจจะเป็นจุดที่เวิร์กกว่า เวิร์กกว่านะตบแม่สมมติว่าแม่แบบปากแจ๋วสมมตินะผมไม่ได้ว่าคุณแม่นะเป็นอีกแม่หนึ่งอะแล้วแบบไม่ปกป้องลูกแบบ เรียกว่าไม่ถูกต้องเกินความยุติธรรมแล้วด่าอะไรเงี้ยอย่างนี้ตบได้ไหมตบแม่ได้ไหม เฮ้ยผมพอจะจินตนาการออกนะว่า เสียงจากโซเชียลมันจะออกมาอีกแบบเลย ยังไง โดยเฉพาะว่าถ้ามีกล้องวงจรปิดชัดเจนว่าแบบ เด็กแม่งมาทำของคุณเสียหาย แล้วคุณก็พยายามคุยกับเด็กดีๆแล้วคุณก็จับตัวเด็กเอาไว้เฉยๆคุณไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็ก แล้วพอแม่มาคุณก็พยายามคุยกับแม่ แม่ก็ไม่สนใจแล้วคุณก็แชะแบบ1 ที ได้เหรอพี่วงเชี่ยเป็น ผม ผู้ชาย ว่ากระแสโซเชียลแม่งจะอาจจะคนละแบบเลย อ๋อ คือมันอาจจะมีคนด่าผู้ชายบ้างอะแต่ว่าผมว่ามันมีคนเข้าข้างเชื่อผมปะ มันก็อยู่ที่ว่า ถ้าเอาแบบ แม่ เบ มัน ส ห อ นั อก นสังคมไทยปัจจุบันนะ ถ้าแม่มันหนักขนาดไหนมันอยู่ที่ความหนักของแม่ ใช่ ใช่ ผมว่ามีต่อให้แบบว่าจะแบบว่าทำร้ายร่างกายมันก็ผิดอยู่ดีพูดตามตรง แต่ว่าถ้าจะให้จินตนาการภาพว่าเราเห็นภาพไหมว่าโซเชียลมีเดียมันจะเข้าข้างโค้ชบ้างก็พอเห็นภาพ ก็พอเก็ตแต่ก็ยังดีที่อย่างน้อยโค้ชเขาก็รับผิดเต็มเบอร์แล้วนะก็อยากให้ทุกคน ใช่ เชียร์ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงอ่ะไม่เคยทำผิดเลยมาผิดตอนโตมันก็อาจจะยิ่งเสียหายหนักนะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ พูดตามตรงก็เรียกว่ามันเป็นความสวยของโค้ชปึ๊บคือมันเป็นสถานการณ์ที่มึงไม่สามารถชนะได้ ถ้าสมมุติว่ามึงไปเจอเด็กที่มันแบบว่าเป็นเด็กเกรียนแล้วมาทำข้าวของมึงแตกแล้วอ่ะคือมึงแพ้ตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มอ่ะมันไม่มีออปชันให้มึงชนะจากเรื่องเนี้ย กูมองว่ามันเหมือนกับที่เราเคยคุยเรื่องบูลลี่พี่บวงคือผมว่ามันมีนิสัยบางอย่าง ความใจร้อนหรือว่าความอยากจะใช้อารมณ์ตัวเองในการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆทุกอย่างอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกอ่ะคุณไม่เอาเรื่องนี้ออกไปจากใจคุณตั้งแต่เด็กๆนะมันมาเป็นตอนโตนะมูลค่าความเสียหายมึงคิดดู แล้วอีกหน่อยมึงจะทำใครเขาจะมาจ้างมึงแล้วพอมันเกิดเรื่องนี้ใช่ไหมมีคนด่าหน้าออกมาเป็น10เลยพี่บวงมาบอกว่าเนี่ยแม่พ่อผมไปสมัครอยู่กับเขาเนี่ยก็สอนจนแม่กูร่างกายไม่ไหวก็เถียงกับหมออะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ค่าคอร์สคืน เพราะว่าโค้ชสอนไม่ดีก็กลายเป็นว่ามันก็โดนสาวหมดอ่ะมันก็พังอ่ะเรียกว่าผิดครั้งเดียวคือเชี่ยอาชีพจบเลยก็เป็นอย่างนั้นไปนะเคสนี้นะเรามาดูอีกหนึ่งข่าวเมืองนอกข่าวใหญ่ระดับโลกพี่บวงเหตุการณ์ที่ Netflix ประกาศที่จะซื้อ Warner Brothers HBO Max ทั้งก้อนก็คือเป็นหนึ่งในบริษัททำภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดการที่เราเติบโตมาก็ต้องเห็นไอ้สัญลักษณ์ WB ใช่ไหมพี่บวงเห็นข่าวนี้ไหมเห็นอยู่ตอนแรก Netflix ออกมาบอกว่าเขาเตรียมเสนอเงินซื้อคิดว่าได้แล้วนะประมาณ 70,000 กว่าล้านรวมกับหนี้สินก็คือเป็น 82,000 ล้าน US ดอลลาร์นะแต่ว่าดีลไม่จบนะพี่บวงมันกลายเป็นว่าพาราเมาส์อีกหนึ่งบริษัทภาพยนตร์ก็มาบิดในราคาที่น่าสนใจกว่าคือประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ US เป็นการต่อสู้กันระหว่างแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งจ๋ากับแพลตฟอร์มที่ยังขายหนังภาพยนตร์โรงอยู่แล้วคนก็กำลังดูว่าใครจะได้ก้อนนี้ไปเพราะว่าก้อนนี้เป็นก้อนที่มหากาพย์มากพี่บงเจ้าของ DC หรือว่าGame of Thrones ใช่ไหม Harry Potter หรือทุกอย่างที่เป็นของ HBO Original ไม่ว่าจะเป็น Stand Up เก่าๆของพวกปรมาจารย์จอร์จคาร์ลินอะไรพวกเนี้ยก็เป็นของ HBO Original ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หมดก็เลยคนเหมือนก็พูดว่าใครจะเป็นคนได้ไปแล้วมันจะมีผลกับ
อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในอนาคตมากน้อยแค่ไหน บางคนก็เชียร์ว่า เฮ้ย ยุคสมัยหน้าไม่มีใครเข้าหนังโรงแล้ว Netflix ได้ไปก็เรียกว่ายิ่งใหญ่ ทุกคนก็จ่ายครั้งเดียวได้ดูหมด หรือ เฮ้ย วัฒนธรรมการดูโรงต้องสนับสนุนไปทางพาราเมาส์ดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้คือคนมันก็เชียร์กันเล่นๆนะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเฮียอะไรนะแต่ว่าคนมันก็ดูไงว่าใครได้ไปแล้วมันจะเกิดผลอะไรยังไงบ้างพี่บงมีได้เห็นข่าวบ้างไหมมีความคิด เห็นอยู่ ว่าไง คือในมุมหนึ่งผมก็คิดเล่นๆนะว่าถ้าในอนาคต AI แม่งสามารถเจนหนังออกมาได้แบบ พี่บิ๊กนึกออกป่ะใส่พร้อมเข้าไปแล้วแม่งออกมาเป็น Lord of the Ring เลยอะแม่งแบบระดับนั้นเลยอะไอ้บริษัทพวกนี้มันจะยังมีมูลค่าอยู่หรือเปล่า มีดิเพราะว่า พี่บิ๊กคิดว่าไง มันต้องมีอยู่แล้วพี่บงเพราะว่า สุดท้ายมันยังต้องขึ้นอยู่กับ เดี๋ยวนะขอคิดก่อนผมคิดว่ามันยังมีมูลค่าอยู่แต่มันจะดรอปลง มันเหมือนกับว่ามันมีเพลเยอร์ที่มีความสามารถมากขึ้น ในการที่จะผลิตสินค้าแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขามีมันจะไร้คุณค่า เพราะว่าการที่พี่บุ๋งเราทำแล้วให้มันติดตลาดสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะต่อให้มึงพร้อมเป็น การที่มึงจะมีตัวละครหนึ่งที่มันขายได้มันเข้าไปอยู่ในใจคน มันก็ยังต้องเป็นเรื่องของความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สตอรี่หรือว่านำเสนอเพราะว่าการทำ directing มันก็มีขั้นตอน1 2 3 4แล้วพี่บวงมันมีเรื่องดีเทลพวกนั้นอยู่ที่ ผมว่าต่อให้เครื่องมือ AI มันทำได้สวยแต่มันก็ยังต้องพึ่งพาจินตนาการมนุษย์อยู่มันถึงจะตอบโจทย์มนุษย์ซึ่งกันและกันได้ คล้ายๆกับที่ผมเคยไปดูสัมภาษณ์คุณโนอาฮาราลิที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับมนุษย์อะไรพวกเนี้ยเขาเคยไปนั่งคุยกับอุทดะฮิคารุพี่บวงเป็นศิลปินโปรดในใจผม ระหว่างคนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์กับศิลปินชั้นนำเนี้ยคุยกันเรื่องว่าอุตสาหกรรมเพลงอีกหน่อยมันจะโดนตีไหมเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบหนังมันผมว่าเปรียบเทียบเพลงก็อาจจะเห็นได้ชัด ซึ่งในมุมของอุทดะฮิคารุก็มองว่า สิ่งที่เขาอุทิศสร้างให้กับผลงานของเขาเนี่ย ต่อให้คุณพร้อมเพลงออกมามากๆคุณก็ไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาขายตัวเขาด้วยเขาขายสตอรี่ความเป็นตัวเขาด้วย ของคนเจ้าของเพลง สิ่งที่เขาพบเจอในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับเพลงที่ออกมาแต่ว่ามันไม่มีรากฐานของการสร้างเพลง อันนี้คือมุมของอุทดะแต่ว่าในมุมของคุณโนอาฮาราลิเนี่ยเขาบอกว่า แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่พฤติกรรมการเสพเพลงของมนุษย์มันเปลี่ยนเนี่ยมันจะกระทบอย่างใหญ่หลวง อีกหน่อยคนอาจจะไม่ได้ฟังเพลงตามศิลปินแล้ว อีกหน่อยคนอาจจะฟังเพลงเอาตามอารมณ์แล้ว ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามึงมีหูฟัง AI ที่มึงสามารถแบบดีดนิ้วแล้วบอกว่าตอนเนี้ยเศร้าจังเลยอยากได้เพลงที่แบบทำให้รู้สึกดีหน่อยแล้วมันสามารถ create เพราะว่า AI มันรู้จักมึงสมมติว่ามันเป็น AGI นะแล้วมันรู้จักมึงดีมันอาจจะสามารถสร้างดนตรีที่เหมาะกับมึงแล้วแบบปรับมูดมึงไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้า AI ภาพยนตร์มันจะมาทำลายพวกลิขสิทธิ์อย่าง Paramount อย่าง Warner Brothers หรืออะไรพวกนี้ได้เนี่ยมึงจะต้องพูดไปถึงพฤติกรรมการชมภาพยนตร์ของมนุษย์ที่มันต้องเปลี่ยนไปมันถึงจะฆ่าได้นึกภาพออกไหมในมุมนี่คือมุมของคุณโนอาฮาราลิก็ผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะได้ไปนะแต่ก็สำหรับผมมันก็ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่แต่ก็ดูเป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีเพราะว่าถ้าพาราเมาส์ได้ไปเนี่ยจะเท่ากับว่านี่จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรคุบบริษัทที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกคือมูลค่าประมาณ3 ล้านบาทพี่หวงคือใช่คือมูลค่าเยอะมากเหมือนประเทศนึงไงเหี้ยมึงซื้อบริษัทแต่เห็นมีคนบอกว่าทรัมป์ออกมาบอกว่าดีลนี้ไม่ควรเกิดขึ้นออกมาสั่งห้ามเขาบอกว่าเขาจะออกมาดูแลมากำหนดว่าถ้าเกิดว่าจะมีทำอะไรอย่างเงี้ยจะต้องผ่านการเห็นชอบของเขาด้วยแต่ว่าไม่ได้ถึงกับขั้นห้ามมั้งแค่บอกว่าจะเข้ามาขอตรวจสอบด้วยหน่อยเพราะว่ามันใหญ่มากมันกระทบประเทศเลยไอ้เหี้ยอะไรประมาณมันก็แทบจะแบบคือ1คือไซส์มันใหญ่2คือทำแบบนี้แม่งก็เกือบจะโมโนโพลีป่ะใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่าขัดกับข้อกฎหมายบางอย่างหรือเปล่าแบบนี้เรื่องนั้นผมอาจจะไม่เชี่ยวชาญมากนะก็มีความเป็นไปได้นะพี่บวงก็แต่มันก็ดูจ้าใจหายนะมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าตอนนี้ Warner Brothers เขาไม่ไหวแล้ววะเขาไม่สามารถเลี้ยงแบรนด์เข้าไปได้นะต้องมาแบบโดน take over โดย Netflix เงี้ยมันก็จะเศร้าๆนะพี่บวงก็ดูกันต่อไปนะฮะใครที่แต่ว่าที่ผมไปกดดูคือหุ้น Netflix พี่บวง
ตั้งแต่มีข่าวมานี่หุ้นลงทุกวันเลยไอ้เหี้ย ทำไมวะ กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหุ้นลง มันก็เอาไปคิดต่อกันอีกมุมหนึ่งได้นะว่า หรือเขาคิดว่า Netflix ไม่ได้ หรือเขามองว่าดีลนี้มันแพงเกินกับสิ่งที่ได้มา Netflix อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปเอาลิขสิทธิ์เก่าๆมาแล้วไหมเพราะว่า Netflix ก็มีความสามารถในการสร้างอะไรใหม่ๆของตัวเองไงแล้วมึงจะเอาเงินแบบ แสนล้านไปทิ้งอ่ะแต่ล้าน US ดอลลาร์นะมันจะเอาคืนมายังไงในมุมของ ใช่คือเอาตรงผมไม่ได้มีความรู้มากมาย แต่แค่ฟังตัวเลขแล้วก็แบบ มันจะมีทางไหนบนโลกนี้ที่ดีลนี้มันจะคุ้มวะ อืม มันจินตนาการยากมากอะแบบ ตัวเลขมันเวอร์เกินอะ แพงมากพี่บวงเชี่ย คือผมกำลังคิดอยู่ว่า ไอ้ที่นี่มัน NVIDIA Market Cap แม่งใหญ่กว่านี้แค่3 เท่าเองมั้ง อืม ใช่ปะผมจำคร่าวๆน่าจะใช่ 10 ล้าน คือ ล้านเหรอ NVIDIA นี่ NVIDIA แพงกว่านี้แค่ประมาณ3 เท่าเองมั้ง อ่า แล้วคือแบบ มึงจะทำยังไงให้แบบว่าดีลนี้มันสมเหตุสมผลน่ะ ให้มัน ด้วยจำนวน cover เงินขนาดนี้มันนึกภาพไม่ออกอ่ะ เราก็ไม่รู้นะ เออ ก็เป็นเรื่องของคนใหญ่คนโตเขาแต่ผมแค่เห็นว่า พอมันมีข่าวนี้ออกมาหุ้น Netflix ไหลลงทุกวันตรงนี้ยังลงอยู่เลยพี่บวงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คือผมเข้าใจว่าลิขสิทธิ์ต่างๆ มูลค่ามันมหาศาลนะ อืม ผมเข้าใจ แต่ว่าไม่รู้ดิสำหรับผมไม่คิดว่ามันจะมหาศาลขนาดเนี้ยแต่ อืม ก็นั่นแหละ มันแล้วแต่มุมมองคน ผมว่ามันไม่ได้แค่ได้แค่ลิขสิทธิ์อะไรพี่บวงมันอาจจะได้ property ได้ทรัพย์สินอะไรที่มันก็มีมูลค่าเยอะ ถ้าคนมันจะซื้อไอ้เหี้ยคนเจ้าของเงินขนาดนี้เขาจะซื้อแล้วก็ต้องตัดสินใจดีนิดนึงนะผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่แย่มาก แต่ถ้าเกิดพูดถึง Netflix นะ นี่เลยพี่บวง ก่อนผมมาไลฟ์ผมเพิ่งเห็นคนส่งข่าวมาแล้วพี่บวง สารคดีดิดดี้นักปี้มาราธอนของเราพี่บวงเห็นหรือเปล่า มีเห็นอยู่สารคดีมันลงแล้วใช่ไหม ลงแล้วนะฮะสามารถไปกดดูได้ ผมยังไม่ได้ดูนะ ผมเพิ่งเห็นว่ามันมาวันนี้เลย เดี๋ยวรับรองว่าอาทิตย์หน้าเราได้คุยกันแน่นอน น่าจะมา4 EP แล้วมั้งแต่ไม่ได้มาในชื่อของ Diddy Do It question mark เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้ อ้าวอันนี้มันเป็นสารคดีที่50 Cent ทำไหม พี่ดิเซนเป็นexecutive producer ใช่ครับ แต่ว่าชื่อว่า Sean Combs The Reckoning แปลว่าเหมือนกับวันปิดบัญชี Sean Combs อันนี้คือชื่อของซีรีส์เขาเปลี่ยนใหม่ มาแล้วนะ สามารถไปกดดูได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นผ่านๆตาแล้วก็อยากดูนะมาโปรโมทนิดนึงคือ stand up ใหม่ของเควินฮาร์ทนะฮะ acting my age อันนี้ก็น่าสนใจมากเพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆเลย ผมว่าลงไลฟ์ไปนะผมก็คงจะไปนั่งกดดูเควินฮาร์ทแหละก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานานนะฮะ อันนี้จบเรื่อง Netflix ไปนะ เรื่องต่อไปคือข่าวของต่างประเทศเหมือนเดิม นี่เรายังอยู่ต่างประเทศเรายังไม่กลับมาที่เมืองไทย แต่ก่อนที่จะไปข่าวนี้พี่บวง เราขายของหน่อยไหม อุ้ย โอ้โหกลับมาแล้วนะ ไอ้เชี่ ไข่ ย ปูมิ่งอย่าลืมนะครับ วันนี้ถึงวันที่12นะ มีลดราคานะครับผม กดได้นะครับ ลิงก์ในพินคอมเมนต์ในรายละเอียดด้านล่าง หรือว่าลิงก์ในไลฟ์แชทนี้ก็มีนะสำหรับใครที่ตอนนี้หมอยลกลุงลังนะครับอยากจะโกนแล้วก็หามดูใหญ่ขึ้นเนี่ย ใช้งานได้ดีใช้งานได้สะดวก แต่ผม นะครับมีลองหวีมาให้ด้วยนะ ผมโกนโชว์หน่อยไหมพี่บวง เพื่อให้คนเห็นไปเลยว่าของเนี่ย มันชัดเจนแค่ไหน แต่พี่บิ๊กก็ไม่ค่อยมีหนวดนะ จะโกนผมเดี๋ยวผมมันแหว่งหรือเปล่า โกนขนจักรแล้เอา เอ้ยโชว์หัวนมได้หรือเปล่าเนี่ย เอาหัวนม ยูทูบแบนไหม แบนเหรอห้ามเห็นหัวนมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน จริงเหรอ ผมไม่รู้นะ โกนหมอยก็ได้โกนหมอยนี่ไง อุ๊ย โกนได้ไหม เอาตรงนี้ไม่เห็นหัวนมนะ ตรงนี้ไม่เห็นหัวนมนะแต่อัน ไม่ นี้ มันบังอะดิ อันนี้ผมโกนไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามันเริ่มยาว โดนนะเนี่ย อันนี้โดนหรือเปล่า โดนเหรอไม่ได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อยากจะทดลองสินค้าให้มันชัดเจนไปว่ามันโกนได้ไหม เดี๋ยวผมทดลองให้ไหมผมมีหนวด พี่บวงโกนหนวดได้เหรอ โกนแบบ นี่ มันหายไปไหม ดูความคมชัดเจนเลยพี่บวงหางหนวดหายไปแล้วเชี่ยชัดเจนนะใช้ดีโอ้ชัดเจนคำเนี่ยดูความไวพี่บวงหวีมันมาตรงกลางกันดิหวีให้มันมาเจอตรงกลางนี่นะฮะ ได้ไหม
ไข่ได้ไข่กูมิ่งนะฮะไม่ได้แค่โกนกระโปกหรือหมอยเป็นคนเท่านั้นขนจักรแลขนหนวดผมเผิมอะไรพี่บวงที่โกนหัวข้างนี้ก็ใช้ไข่กูมิ่งนะฮะใบมีดค ใช่ ม ครับ กริบตัดชัดเจนมีบล็อกให้รับรองว่าถูกใจแน่นอน วิธีการใช้ไม่ได้ใช้เป็นถ่านหรืออะไรนะฮะด้านใต้นี่จะเป็นตูดชาร์จนะฮะที่ชาร์จ ครับผม ก็ผมตั้งแต่ได้มาพี่บงเป็นเดือนแล้วเนี่ยผมยังไม่ต้องชาร์จเลยมันยังใช้งานได้ดีมากเรียกว่ามันไม่ได้ต้องชาร์จบ่อยอะใช่ปะล่ะ ใช่ใช่ แต่ว่านอกจากตัวแบตเตอรี่ตัวนี้อีกแล้วยังมีนี่ครับผม ไข่คลีนเซอร์ครับ เรียกว่าเป็นน้ำยาล้างลูกกระโปกและหำของท่านชาย อยากให้ไข่หอมจูหอมนะฮะก่อนไปปฏิบัติภารกิจนะฮะรับรองว่าหอมละมุนชื่นใจแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังที่อ่อนโยนด้านล่างนะฮะ ใช่ครับมีค่า pH ที่อ่อนโยนกว่าสบู่นะครับผม รับรองโดยแพทย์ผิวหนังนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านข้างหลังนะเขาบอกว่า what makes it great อะไรที่ทำให้มันสุดยอด4ข้อของไข่คลีนเซอร์ข้อ1เขียนว่า no bad smell ก็คือกลิ่นนี่รับรองว่าหอมน่าดูดข้อ2คือ pH balance maintain a healthy level your intimate area ข้อที่3คือ pentavitin provide 72 hours moisture that soften rough skin ก็คือทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นมีความชุ่มชื้น72ชั่วโมงไม่แห้งกรัง ยาวนานนะ ยาวนานและอันที่4คือ sensual woody scent นะฮะก็คือ curated by French perfumer ได้ผ่านการเขาเรียกว่าอะไรวิจัยออกแบบมาจากนักเชี่ยวชาญทางด้านน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสนี่นะเพราะฉะนั้นสนใจกดได้ครับอย่าลืมไปกดดูในลิงก์นะฮะมีแค่3วันในเดือนนี้เท่านั้นวันที่10 11 12เพราะว่าเขามีจัดโปรโมชั่น12นะฮะกดไปดูได้ทั้งในพินเมสเสจในแชทบล็อกทาง description ข้างล่างและเดี๋ยวพอหลังไลฟ์ไปที่คอมเมนต์ก็มีด้วยรบกวนทุกท่านใครที่อาจจะไม่ได้ซื้อสนับสนุนก็สามารถช่วยกดไลค์ให้กับทางสปอนเซอร์เราได้นะครับขอบพระคุณมากสปอนเซอร์ขอบคุณครับครับเรากลับมานั่งคุยกันต่อมีเรื่องอะไรอีกพี่บวงอาทิตย์นี้โอ้โหอาทิตย์นี้ไม่ได้เจอพี่บวงนานคิดถึงว่ะโหเรื่องเยอะนะแต่ว่าจำไม่ได้ผมจะมาอัปเดตข่าวต่างประเทศต่อที่ประเทศจีนพี่บวงรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ประเทศจีนประสบปัญหาเด็กเกิดน้อยมากเปรียบเทียบกับสมัยที่ประเทศจีนยังมีนโยบายลูกคนเดียวพี่บุ๋มเคยได้ยินไหมประมาณ30ปีที่แล้วนานมากแล้วนะ One Child Policy ในสมัยนั้นเนี่ย มีเด็กเกิดประมาณ 18.8 ล้านคนอันนี้คือตัวเลขที่ผมเอามาจากในข่าวนะผ่านมาแล้วเนี่ยหลาย10ปีแล้วพี่บวงแล้วเอา policy นี้ออกไปแล้วเนี่ยคนมันก็คาดหวังว่าไอ้เหี้ยคนมันอาจจะกลับมามีลูกกันเยอะแล้วในระดับหนึ่งตัวเลข 18.8 มันน่าจะเป็นโลแล้วแต่กลายเป็นว่าเมื่อปีที่แล้วปี 2567 จำนวนเด็กเกิดใหม่ที่ประเทศจีนเนี่ยมีแค่ 9.5 ล้านคนพี่บวงโอ้โหหายไปเกินครึ่งเลยเหรอคือเรียกว่าไอ้ policy ตัวนี้ไม่มีผลเลยสิ่งที่มันมีผลมากๆกับประชากรจีนคือสภาวะเศรษฐกิจและการเมืองที่มันส่งผลกับคนมากๆว่าจะตัดสินใจว่าชีวิตนี้กูจะมีลูกดีไหมมันก็เป็นอันนี้แต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลจีนแก้ปัญหาคืออะไรฮะรัฐบาลจีนออกมาจัดเก็บภาษีถุงยางและยาคุมกำเนิดเริ่มต้นมกราปีหน้านี้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการคุมกำเนิดทั้งหมดจะถูกคิดภาษีเพิ่มขึ้น 13% ไม่หวงเป็นยังไงแก้ปัญหาดีไหมมันไม่น่าช่วยนะไม่ช่วยเหรอพี่บวงมันไม่น่าช่วยนะเอาให้คนมีลูกเยอะขึ้นไงก็ไม่ต้องซื้อถุงยางเพราะว่าจากที่มึงจะไปซื้อกล่องละ99 บาทมึงต้องจ่ายกล่องละ110 กว่าบาทช่วยไหมช่วยบอกว่าไอ้เหี้ยยากเลยว่ามันไม่น่าช่วยนะคือเดี๋ยวรัฐบาลจีนจะโกรธผมนะคือ
เขาไม่ได้มีแค่นโยบายนี้เขามีนโยบายอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการยกเว้นภาษีบริการสถานบริการดูแลเด็กทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กโรงเรียนอนุบาล หรือสถาบันดูแลผู้สูงอายุคนพิการบริการเกี่ยวกับงานแต่งทั้งหมดอะไรที่เกี่ยวกับเซอร์วิสเกี่ยวกับการจัดงานแต่งเนี่ยก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีหรือยกเว้นภาษีด้วยทั้งหมดนะก็แล้วเขาก็คาดหวังว่าเขาจะสามารถแก้วิกฤตปัญหาเด็กไม่เกิดได้ แต่ในมุมผมของคนที่อยู่ในยุคเลยผมมองว่าเศรษฐกิจและการเมืองคือปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้คนแม่งไม่อยากที่จะขยายเผ่าพันธุ์เพราะว่ามันมีความกดดันความเครียดหรือว่าอะไรต่างๆนานามากมายผมก็เลยไม่คิดว่ามันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นในมุมผมหรือพี่โบคิดว่ามันได้ไหมมันมีทางอื่นไหมผมมองอีกแบบพี่บิ๊กมองไงผมมองว่าปัจจัยหลักเลยที่ปัจจุบันคนวัยเราหรือคนวัยแบบสัก20ต้น20ปลายๆไม่อยากมีลูกนะปัจจัยหลักมีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือชีวิตแม่งมีอะไรให้ทำเยอะเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรให้ทำเมื่อก่อนมันคือแบบว่ามึงก็ปี้มึงก็มีลูกว่างใช่มันไม่รู้จะทำอะไรมันแบบมึงไม่ปี้มึงทำอะไรวะไม่มีอะไรให้ทำทำงานไงออกปัจกำลัจุงกายคือมึงอยากทำอะไรก็ได้ก็มันมีออปชันแค่นั้นไงคือมึงทำงานแล้วมึงกลับมามึงก็แบบมึงก็อยู่กัน2คนในบ้านมันก็ต้องปี้เปล่าวะก็ใช่งานมันก็ไม่ได้แบบหนักไงเมื่อก่อนคือมึงทำงานแบบ8 ชั่วโมงมึงมีเงินโอเคมึงพออยู่ได้แล้วซื้อบ้านได้ซื้อรถได้มีเงินเก็บทำคนเดียวด้วยเมียอยู่บ้านก็ปี้ปัจจุบันคือส่วนหนึ่งก็ใช่นะมันงานมันหนักขึ้นเงินมันได้น้อยลงแต่ว่ามันมีอย่างอื่นให้ทำเยอะด้วยแล้วพอจะมึงแก้ได้เงินมามึงก็แบบมึงอยากจะแบบใช้ชีวิตแล้วมันจะแล้วถ้าทางออกของการเพิ่มปริมาณของผู้คนมันยังไงหรือว่ามันเป็นไซเคิลเราเคยคุยกันไปแล้วว่ามันก็เป็นไซเคิลเพราะว่าทุกอย่างมันที่ผ่านมามันเยอะเกินไปแล้วกลายเป็นว่าทรัพยากรแบ่งกันไม่พอหรือว่าผมว่ามันน่าจะเป็นหลายๆปัจจัยนะพี่บุ๋งอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการมีอะไรให้ทำเยอะก็เรื่องของเนี่ยพี่บุ๋งพูดผมว่ามันมีเหตุผลหนึ่งคนมันไม่จำเป็นจะต้องไปทำแบบเดิมกันแล้วเศรษฐกิจด้วยการเมืองด้วยหรือว่าสภาวะการหางานหรือความสามารถในการดำรงชีพมันก็ไม่เหมือนเดิมมันอาจจะเป็นหลายๆเรื่องรวมกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้สามารถแก้ได้ด้วยการแค่ว่ามึงมาขึ้นภาษีถุงยางไปพี่บ่วงหรือว่ายาคุมอะไรใช่คือผมพูดอย่างนี้อาจจะมองว่าผมมีความแบบชายเป็นใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมได้คุยกับหลายๆคนที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกันมุมมองของความสัมพันธ์ของผู้ชายหลายๆคนเขาไม่ได้มองแบบเดียวกับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือเดี๋ยวนี้ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเป็นแฟนกันผู้ชายกับผู้หญิงก็ต้องทำงานแต่ผมมีมุมมองที่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณก็ทำงานแฟนคุณก็ทำงานใครเลี้ยงลูกวะมันจะเป็นเขาก็จะบอกว่าก็จะแบบให้พ่อแม่เลี้ยงให้อากงอาม่าเลี้ยงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบจ้างคนมาเลี้ยงให้ลูกไปอยู่ให้ลูกไปอยู่แบบไอเนี่ยในสถานเลี้ยงเด็กเป็นแบบเนอร์เซอรี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้สามารถทำได้แบบนั้นทุกคนทุกบ้านไงใช่นึกออกใช่ไหมเข้าใจคือในมุมนึงเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะมุมมองของสังคมที่เปลี่ยนไปของความสำคัญในการมีครอบครัวของความสำคัญในการทำงาน priority ของแต่ละคนในชีวิตหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วผมก็มานั่งคิดว่ามุมมองใครมันเวิร์กกว่าใครอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยได้ข้อสรุปว่าคือถ้าสมมุติว่าครอบครัวเรากับครอบครัวของผู้หญิงสามารถทำแบบนั้นได้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรก็คือเราก็ทำงานผู้หญิงก็ทำงานแล้วก็ให้อากงอาม่าเลี้ยงอะไรแบบนี้คือผมคิดมันก็อาจจะได้ผมเคยคิดประเด็นนี้พี่บ่วงแล้วคำตอบของผมคือว่ามันขึ้นอยู่กับรูปแบบชีวิตของแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันมันมีครอบครัวที่ถ้ามึงจะเหมือนกับว่าดึงศักยภาพออกมาได้สูงสุดมันก็ควรจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเพราะว่าทางฝ่ายชายสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้เต็มที่ฝ่ายหญิงก็ไปดูแลลูกเต็มที่มันก็เป็นรูปแบบคลาสสิกที่ทำกันมาหลายร้อยปีแล้วมันก็เวิร์กเพียงแต่ว่า
มันไม่ได้เวิร์กกับทุกคู่ บางคู่มันอาจจะเป็นเวิร์กลักษณะที่ว่า ต่างคนต่างช่วยกันทำเพราะว่าทางผู้หญิงก็มีศักยภาพในการหาด้วย ผู้ชายอาจจะไม่ได้ อืม หาได้เท่าเดิมแล้ว ผู้ชายมันไม่ได้เก่งทุกคน หรือมีโอกาสงานเหมือนผู้ชายสมัยก่อนที่ในตลาดแรงงานมันมีแต่ผู้ชายพี่บวงนึกภาพออกไหมตอนนี้มันมีผู้หญิง อืม ทะลักเข้ามาอีกเท่านึง งานมันก็ไม่เหมือนเดิม หรือบางคู่ ผู้หญิงเขามีศักยภาพในการหาเงินมาก มันก็ให้ผู้ชายเลี้ยงลูกอยู่บ้าน มันก็เวิร์กกว่าไง คือมันขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ มันไม่มีแต่ว่า อันไหนมันจะดีที่สุดที่แบบบีทแล้วทุกคนมันใช้แบบเดียวกันได้ มันก็ประมาณนี้ไหมพี่บวงใช่ปะล่ะ ใช่ อืมแล้วก็ผมก็มองประมาณนี้แหละว่ามันอยู่ที่ตัวเราและตัวแฟนเรามันลักษณะประมาณไหน ถ้าเกิดว่าเราจะเน้นไปฟังว่าแบบนี้ดีที่สุดเราต้องทำแบบนี้ ผมว่าคุณก็ต้องประเมินตัวคุณด้วยไงกับแฟนคุณว่าคุณทำแบบนั้นแบบเขาได้หรือเปล่าถ้าว่าพี่ดิวอย่างเงี้ยพี่ดิวเขาบอกว่า เนี่ยเขามีคันเนี้ยกูหาเมียมาเย็ดมึงก็นอนให้กูเย็ดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดได้นะเฮียแต่ว่ามึงไม่ใช่พี่ดิวอ่ะถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนลูกคนจนพ่อแม่มึงไม่ได้มีเยอะมากมึงสร้างตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ยมึงจะไปยืนเย็ดนอนเย็ดแบบนั้นมันก็ทำไม่ได้อาจจะต้องค่อยๆช่วยกันไปมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดสำหรับผมอ่ะหรือพี่บวงว่าไงพี่บวงว่าไง คือผมก็มีมุมมองแบบพี่บิ๊กแหละสุดท้ายผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของเราเป็นยังไง อืม แล้วเราจัดการมันยังไง ตอนนี้ถ้าแบบคุณมีแฟนใช่ไหมแล้วครอบครัวคุณพ่อแม่คุณก็ยังอยู่แข็งแรงดีแล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านคุณ พ่อแม่แฟนก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเขาแล้วถ้าเรียกว่าปู่ย่าตายายเขาก็แฮปปี้ที่จะมาเลี้ยงหลาน ในสถานการณ์ของคุณอ่ะการที่จะให้ปู่ย่าตายายมาเลี้ยงหลานแทนแล้วตัวคุณเองกับลูกสาวของเขาก็คือแฟนของคุณเนี่ยออกไปหาเงินทั้งคู่มันก็ทำได้ไงแต่ว่าผมแค่กำลังจะมองว่าเอาแล้วถ้าเป็นครอบครัวที่แบบว่ามันไม่ได้อยู่กันแบบนั้นมันไม่ได้ลงล็อกกันขนาดนั้นว่ามีคนมาคอยเลี้ยงดูได้อ่ะกับสภาพเศรษฐกิจที่ปัจจุบันน่ะแค่แบบว่าอยู่กัน2คนแล้วทั้ง2คนก็หาเงินมาใช้จ่าย มันก็แทบจะไม่มีเงินเก็บแล้วอ่ะมาเลี้ยงลูกยังไงนึกออกใช่ไหมนี่คือคำถามของผมว่ามันมีความต่างจากเมื่อก่อนไหมที่ว่าทำไมเมื่อก่อนแม่งปู่ย่าตายายเราหรือพ่อแม่เราแม่งผู้ชายทำงานคนเดียว มีลูกแม่ง4-5 คน5-6 คนมีบ้านได้ซื้อที่ดินได้ ผู้หญิงอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำไมมันยังทำได้ เพราะว่าเขาขยันกว่าเหรอเพราะว่าเขาสู้งานกว่าเหรอหรือเพราะว่ารายได้ของเขามันมากกว่ารายจ่ายมหาศาลถ้าคิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นผมว่าเรื่องนี้มีส่วนนะพี่บงเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเหมือนพ่อผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะตื่นมาแต่ละวันอ่ะได้เงินจากอากงมาประมาณสลึงหนึ่งอ่ะคือกินก๋วยเตี๋ยวได้ชามเดียวแล้วมึงก็ออกไปเตร่เล่ร่อนเดินกินของตามวัดบ้างหรือไปหาอะไรเล่นอะไรไปเรื่อยคือมันไม่มีอะไรให้ใช้เยอะเว้ยชีวิตมึงได้กินก๋วยเตี๋ยวมึงก็แฮปปี้แล้วเพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้แต่ว่าวันเนี้ยมึงอายุ8 ขวบอ่ะมึงมีเสื้อผ้าส่งเรียนมีมือถือมีเกมมีเฮียอะไรคือ1 ชีวิตอ่ะมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากเพื่อที่มึงจะได้แตะมาตรฐานทั่วไปเหมือนคนอื่นเขาอ่ะใช่คือกูมานั่งคิดอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เราจินตนาการว่ะมันไม่ใช่ว่าสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายคนเดียวแม่งหารายได้เยอะนะแต่เพราะว่าคุณภาพชีวิตสมัยก่อนแม่งเหี้ยมากคือแบบจากเรื่องราวที่แม่กูเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยบ้านเขาไปลงเต้าหู้ใช่ไหมพ่อแม่เขาเนี่ยมีลูกแบบ7-8 คนแล้วก็ไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนนะทุกคนก็ต้องมาทำงานก็ต้องมาแบบว่าคั้นน้ำเต้าหู้ออกมามึงได้น้ำเต้าหู้มาแพ็คใส่ถุงเองแล้วมึงก็เอาน้ำเต้าหู้ไปอ่ะมึงขายไม่ได้มึงก็แดกน้ำเต้าหู้มึงขายได้มึงเอาเงินไปแดกอย่างอื่นใช่คือเขาก็ไม่ได้มีเงินไงแต่ว่ามาตรฐานของเขาอ่ะแม่งเลี้ยงอย่างนั้นกันหมดเด็กมันก็โตมาแบบนั้นมันก็อยู่ได้แต่คือพอกูลองมานั่งจินตนาการว่าไอ้เชี่ยแล้วถ้าเราอยู่ในยุคนี้เรามีลูกมีเมียเราจะสามารถเลี้ยงลูกแบบนั้นได้ไหมก็ไม่ได้พี่ผมใช่ปะล่ะกูอยู่บ้านนั่งเล่นเกมแล้วแบบว่าลูกกูป.2 เนี่ยจะออกไปข้างนอกกูแบบเอาไป5 บาท มึงอยากไปทำอะไรก็เรื่องของมึงไปโรงเรียนแล้วก็ให้แม่งไปเรียนโรงเรียนวัดอะแบบว่าจ่ายค่าเทอมแบบว่าไม่กี่พันน่ะมันก็ทำได้เพียงแต่ว่ามันก็อยากทำได้ในความคิดมึงก็คิดว่าอย่างนั้นมันก็ต่ำกว่ามาตรฐานละมันก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหมมันกลายเป็นว่ามาตรฐานมันสูงขึ้นอ่ะใช่มาตรฐานการใช้ชีวิตมันสูงขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนสมมติว่ามึงมีลูก7 คนน่ะก็คือ
ถ้ามีคนหนึงป่วยอ่ะแล้วมึงรักษาไม่ได้มันก็ตายไปไอ้เหี้ยมึงก็ตายไปมันก็จะเห็นเรื่องราวว่าเดี๋ยวมีอีคนนั้นตายตอนเด็กอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องปกติคือคุณค่าของชีวิตมันยังไม่เยอะมาก แต่ตอนเนี้ยลูกมึงคนหนึงเกิดมาป่วยนิดนึงอ่ะโอ้โหมึงก็ไปหาหมอที่ดีที่สุดใช่ปะล่ะมันคุณค่าของชีวิตมันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่ผมไอ้เชี่ยมันก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ใช่ คือแบบว่าลูกป่วยแม่งเข้าโรงพยาบาลทีแบบ เอาไปว่าคืนนึงแบบ3,000 5,000เผลอๆ10,000 ใช่ แล้วมึงลองนึกภาพว่า ถ้ามึงบอกเมียว่าแบบไม่ต้องให้เข้าโรงพยาบาลหรอกอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็หาย ไม่ได้ ตายก็ช่างแม่งปั๊มใหม่ อ่ะ ไอสัตว์ก็เลิกกันดิเมียมึงก็ไม่ยอมถูกปะ ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามาตร แต่ ฐา เมื่ น อก่อนไม่อยู่กันอย่างนั้นนะ เมื่อก่อนก็อยู่ อย่างนั้น เมื่อก่อนคือ มึงนอนป่วยไปอะไรไม่รู้ถ้าเกิดว่ามึงยังไม่ร้องไห้ หรือว่ามึงแบบว่าหน้ามึงซีดแล้วว่ามึงก็นอนอยู่ว่ามึงจะหายไอ้เหี้ยนี่แม่กูบอกนะมึงรู้ไหมพี่บวงแม่กูอะเคยซี่โครงหักนะเว้ยเพราะว่าโดนกระแทก แต่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะนอนอยู่บ้านจนซี่โครงแม่งเชื่อมเองไอ้เหี้ยเนี่ยคนรุ่นพ่อแม่เราก็มากันแบบนั้น ใช่แม่กูโดนรถชนแบบเดินขากระเพกเงี้ย แบบว่าแบบไปแบบ30 บาทเงี้ย มันไม่มีมันต้องอยู่งั้นอ่ะ มึงทำลงเหรอสมมติว่าลูกมึงมาเงี้ยลูกมึงแบบว่าซี่โครงหักมึงก็ปล่อยให้ลูกมึงนอนฮิวตัวเองเป็นบูเบอรีนเงี้ยมึงก็ทำไม่ได้ถูกปะล่ะมึงก็มีมัน ลูกมึงโดนโค้ดตบ2 ทีไปออกโหนกระแส ใช่ไหมล่ะใช่ไหมมึงก็เห็นเลยว่าความแตกต่างของคุณค่าของชีวิตแม่งไม่เท่ากันมากๆใน40 ปีที่ผ่านมาก ลายเป็นว่าคุณภาพของชีวิตของคนในปัจจุบันส่งผลต่อ อัตราการเกิดของประชากรไหม คือพอมึงจะมีคุณภาพมันก็ต้องเทรดออฟกับควอนติตี้แล้วเพราะว่ามึงต้องเอาทรัพยากรไปใส่กับคุณภาพมันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนไปที่มึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือกูลองนึกภาพว่าถ้าเป็นกูอ่ะกูเป็นเด็กคนนั้นน่ะ กูโดนโค้ดตบอ่ะแล้วแม่กูมาเห็นแล้วแม่กูรู้ว่ากูไปทำของแตกอ่ะแม่กูตบกูอีก ใช่พี่โบโดนอีกทีถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ใช่ ไปทำของ แม่กูตบ เสีย กู เลย อีกแล้วพอกูร้องไห้แม่กูก็ตบกูอีกบอกมึงหยุดร้องมึงหยุดร้อง ถ้า ก็คือแบบนี้ แล้วยุคเราสมัยเด็กเราจะโดนแบบนี้ บอกแล้วว่าอย่าไปทำของเขาแตกเสียหายหยิกนี่กูโดนไปดิเหี้ยหนังหลุดไปหมดแล้วสมัยก่ เผล อน อๆกูไปถึงแม่กูตบกู เผื่อไว้ก่อนเผื่อไปทำอะไร พี่เคยโดนไหมพี่เคยโดนไหม ผมไม่เคยโดนดอกนี้ผมไม่โหดขนาด กู นี้ เคยโดน โดนพี่บงโดนเหรอ เดินมาหยิกไว้ก่อนเผื่อไม่ได้ไหว้อากงอาม่า ไอ้เชี่ย สาโตเป็นจอมมารเลยพี่บงโอ้ยเชี่ย กูบอกไหว้แล้วโอ้โหไหว้แล้วพี่เอง ไอ้เหี้ยแม่มาเกิดยุคนี้แม่โดนตำรวจจับแล้วพี่บงบอกให้ เอ้ยคุณแม่ฟังอยู่ คุณแม่สวัสดีครับ ไม่อยากให้คุณแม่น้อยใจนะ เอา อันนี้ พูดเล่น เล่าเป็นเรื่องตลกคือ ไม่ ผมไม่ได้คิดอะไร เข้าใจ มันมองย้อนไปก็เป็นเรื่องตลกที่แบบ มันเป็น มันก็แปลกดีที่ยุค มัน มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเป็นยุคสมัยเราเข้าใจโอเค อันนี้เรื่องอะไรวะเนี่ยทำไมมาคุยเรื่องนี้ได้นะคุยเรื่องลูกเรื่องการมีลูกนะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าบางทีต้องปล่อยให้ไซเคิลมันรันไปมึงไม่ต้องไปขยันขยอไปพยายามมากก็ได้นะเอาที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆช่วยเรื่องภาษีอะไรก็พอทำได้แต่ว่าการที่มึงมาขึ้นภาษีถุงยางกลายเป็นว่าแล้วสาย LGBT เขาถุงยางแพงกันกลายเป็นว่ามันก็เป็นบางคนเขาคอนเซิร์นว่า คนมันใช้ถุงยางลดลงในกลายว่าแม่งแพร่โรคอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาที่ตามมา อ้าวแต่ที่จีนเขาไม่ยอมรับ LGBT อยู่แล้ว มึงไม่ยอมรับ แต่พูดแบบนี้ไม่โดนจับเหรอ มันก็ต้องมีอยู่ดีพี่บงมึงจะไปหลบได้ยังไงทุก LGBT เขาอยู่ทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะมึงจะทำให้มันผิดกฎหมายไงมันก็กำจัดเขาออกไปไม่ได้อยู่แล้ว มันก็เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต อีกข่าวหนึ่งพี่บวงข่าวนี้คนส่งมาเยอะบอกพี่บวงพี่บิ๊กเคยพูดไปเมื่อประมาณเกือบ1 ปีที่แล้วนะอัปเดตหน่อยพี่นี่พี่บวงไงหน้าเหมือนผมไหม เห็นข่าวนี้อยู่ ผมพอจำได้อยู่ ซงฮึงมิน นักบอลเหรอเกาหลีใต้ เป็นนักบอลซูเปอร์สตาร์ อัปเดต เพราะว่าตอนนั้นเคยมีประเด็นข่าวที่เราพูดกันไป เพราะว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่เหมือนพ่อแม่ไม่อยากให้มีความรัก เพราะว่ากำลังฮอตกำลังแบบว่าฝีมือกำลังดี ถ้าเดี๋ยวมีความสัมพันธ์แล้วจะมีปัญหาก็เลยกลายเป็นคนที่ชีวิตเนี่ย เก่งในการทำกีฬาของตัวเองนะ แต่ว่าอาจจะสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือสิ่งที่ตัวเองเก่งอาจจะไม่ค่อยถนัดมากก็กลายเป็นว่า พอแกไปแอบมีแฟนสักคนหนึ่งก็โชคดีใช่ไหมไม่บอกคือชีวิตไม่ค่อยได้ยุ่งกับผู้หญิงเยอะนะแต่พอมีโอกาสได้ไปสเวิร์ฟเกิร์ฟกับ1สเวิร์ฟเกิร์ฟ
มึงไปเจอตัวโหดเลยก็คือเป็นตัวแบล็กเมลบอกว่าท้องไอ้เหี้ยซงฮึงมินก็แบบแซดเลย เข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงสามารถรีดไถเงินได้สำเร็จนะก็คือเอารูปอัลตราซาวด์เฟกเนี่ยส่งไปบอกผู้ชายว่านี่ฉันท้องนะ อยากจะให้ปิดข่าวไหมได้ไป7 ล้านไม่บวกก็ชิลเลยทีนี้ 7 ล้านบาทหรือ7 ล้านวอน7 ล้านบาทตีเป็นเงินไทย ตีเป็นเงินไทย แต่มันมาโป๊ะตรงที่ว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้ไปมีแฟนใหม่ แล้วแฟนใหม่ก็รู้ว่าเคยทำอันนี้สำเร็จก็เลยบอกว่าเฮ้ย เอาอีก เอามาอีกก้อนหนึ่งก็ไปขออีก 1.5 พอซงฮึงมินเห็นว่ามึงมาไอสัตว์เอาดอกแรกไปดอก2ไม่พอ ก็เลยต้องเรียกว่าต้องระเบิดตัวเองสู้แล้วพี่บวงเพราะว่าถ้ามึงมาย อม ถ้ามึงมาดอก2เดี๋ยวแม่งก็มีดอก3มึงเชื่อกูมันไม่จบหรอก ถูกปะล่ะมึง ใช่ อย่ามึงก็เปิดหน้าชกไปเลยสู้มึงก็กูก็เซเวิร์ฟเกิร์ฟกับมึงแต่ว่าท้องจริงไหมมึงเอาพิสูจน์สุดท้ายทุกอย่างเป็นหลักฐานปลอมหมด แล้วมีผู้สมรู้ร่วมคิด ก็เลยกลายมาเป็นข่าวนี้ที่ว่าศาลเกาหลีใต้ตัดสินจำคุกผู้หญิงเป็นเวลา4 ปี แล้วก็ผู้สมรู้ร่วมคิด2 ปีพี่บวงก็เรียกว่าสมปรารถนากับแฟนบอลหรือว่าแฟนซงฮึนมินทั่วโลกเลยเพราะว่ามันเป็นการแบล็กเมลที่น่าเกลียดมากพี่บวงถ้าคนไม่เคยโดนแบล็กเมลไม่เข้าใจความรู้สึกว่ายิ่งมึงเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วมึงรู้สึกว่าชื่อเสียงมึงอยู่บนเส้นได้อยู่ตลอดเวลานะการที่มึงมาโดนแบล็กเมลนี่นะว่าให้มึงไม่ได้แดกข้าวไปเป็นอาทิตย์ตอนที่มึงโดนแบล็กเมลใหม่ๆมึงเครียดมึงจะเครียดยังไงเรื่องมันจะหลุดออกมานึกภาพออกไหมพี่บวงนึกออกเพราะว่ากูก็เคยโดน พี่บวงเคยโดนแบล็กเมลเหรอพี่บิ๊กไม่เคยได้ยินที่กูเล่าให้ฟังเหรออันนี้กูเล่าในไลฟ์แต่กูอาจจะไม่ได้เล่าให้พี่บิ๊กฟังอันนี้คือกรณีเดียวกับที่เกิดดราม่าไหมอันเดียวกันไหมกรณีดราม่าแหละแต่มันไม่ได้แบบว่าแบล็กเมลรุนแรงขนาดว่ากูไปทำร้ายไปสเวิร์ฟเกิร์ฟใครมันคนละอันกันอันนั้นโดนก็ยังเซ็งนะเครียดไหมมันไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่เรื่องรุนแรงแล้วกูรู้สึกว่าแบบอันนี้มึงมาแบล็กเมลทำไมวะมันไม่ใช่เรื่องที่กูจะเสื่อมเสียอะไรเท่าไหร่เพราะนั้นมันคนละก็เลยไม่ได้เครียดใช่ผมเนี่ยมีแต่ว่าพอเข้าใจภาพเพราะเคยโดนผมขนาดผมเป็นคนไม่มีชื่อเสียงเลยพี่บงผมยังเคยโดนใกล้เคียงเลยผมก็เครียดเฮียเคยเล่าไปแล้วจำได้ป่ะที่มีคนมาบอกผมว่าเขาท้องผมก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้แต่ถ้าเกิดไปตรวจแล้วไม่มีกูเล่นหนักนะแม่งถอยเลยทีนี้ตรงเดียวกันเลยเฮียแต่ว่ากูไม้แข็งโชคดีผมเป็นพวกแบบใจดีสู้เสือนะก็อย่าไปทำนะฮะไอ้เรื่องนิสัยส้นตีนแบบนี้ผมขออนุญาตฝากเตือนน้องๆผู้ชายหรือผู้หญิงทั่วไปนะอย่าไปหากินอะไรกับแบบนี้นะมึงโดนนี่มึงหมดทุกสิ่งทุกอย่างกับสังคมก็ไม่รับมึงกลับแล้วนอกจากว่าโดนตัดสินจำคุกนี่โดนสั่งให้คืนเงินด้วยไหมผมว่าโดนยึดหมดแต่ว่าเรื่องนี้ในข่าวไม่ได้เขียนรายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าผมอ่านเกาหลีไม่ออกไทยมันให้มาแค่นี้ก็เรียกว่ามาแสดงความยินดีกับคุณซงฮึงมินแล้วกันนะนี่เนี่ยความร้ายของหญิงมันก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าจะเป็นใสๆกันทั่วไปนะมันไม่ขึ้นอยู่กับเพศหรอกคนมันจะบาดซบมันก็ทำได้หมดแหละอีกข่าวหนึ่งพี่บวงอัปเดตต่อเนื่องจากทางเกาหลีมีคนซัพพอร์ตมาขอบคุณอะไรนะพี่บวงคุณพวัตเหรอครับผมดาวแดงแล้วสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับสนับสนุนกันมาอย่างยาวพวัตขอบคุณมากครับที่เกาหลีใต้มีอีกข่าวหนึ่งที่ฮอตมากๆคือการพูดประกาศครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีแจมยองเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งของจีนและญี่ปุ่นและไต้หวันตอนนี้ในช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นกำลังเดินสายแบบตรงกันข้ามคือไม่มองหน้าไม่เผาผีกับจีนเกาหลีใต้นี่มาแปลกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปไงอะไรแต่ว่าตอนแรกญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนท่าทีแล้วไม่ใช่เหรอเขาเรียกว่านายกเขาแบบว่ากลับมาแบบซอฟคือมันก็ไม่เชิงแบบว่ากลับหน้ามือเป็นหลังมือแต่มันซอฟแล้วหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากประธานาธิบดีทรัมป์ไปเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่าโอเคเราก็เคารพในจุดยืนของประเทศจีนนะเราก็ขอไม่ยุ่งเกี่ยวแต่เราก็คงยังยืนยันอยู่ว่าประมาณว่าเราก็ยังอยู่ข้างไต้หวันแต่คือเรียกว่าซอฟลงแล้วทางเกาหลีใต้ก็ออกมาพูดประเด็นนี้แต่ว่ามาในแบบที่เรียกว่าทำคนไต้หวันตื่นทั้งเกาะพี่บวงมันเป็นข่าวใหญ่ที่ไต้หวันก็คือประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมาบอกว่าเฉพาะผู้ที่ยอมรับว่าไต้หวันเป็นจีนไต้หวันเท่านั้นคุณถึงสามารถจะมาเหยียบแผ่นดินเกาหลีใต้ได้ต่อไปนี้เขาแก้ระบบแล้วไอ้ระบบ
ขาเข้าขาออกประเทศอะไม่มีแล้วคำว่าประเทศไต้หวัน มันจะเป็นประเทศจีนไต้หวันแล้วใครที่ไม่พอใจ คุณก็ไม่ต้องมาเหยียบแผ่นดินเกาหลีใต้อีเชี่ยไม่บอกข่าวนี้ออกมาไต้หวันแม่งเดือดทั้งเกาะกูบอกไม่แต่ว่าทำเหี้ยอะไรไม่ได้เป็นเหมือนแบบเป็นมดอะมดแบบมดเดือดอะมึงเข้าใจไหมมันทำอะไรไม่ได้ มันงงอยู่นะ ทำไมอะ เพราะว่าเกาหลีใต้มันก็เป็นพันธมิตรกับทางฝั่งอเมริกาไม่ใช่เหรอ ใช่ ทำไม ไง มันถึงมีท่าทีแบบนี้ออกมางง เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนประธานาธิบดีเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าประวัติของการเมืองเกาหลีเล็กน้อยเขาได้คนนี้มาเนี่ยเขาเป็นสายปรินิประนอมเขาก็เป็นอนุรักษ์นิยมนะแต่เป็นอนุรักษ์นิยมแบบปณิประนอมคือซัพพอร์ตอเมริกาคุยกับอเมริกาเต็มที่ แต่จะไม่พูดอะไรที่ไปเหยียบเท้าพี่ใหญ่เลย เพราะว่าต้องการคงสันติภาพไว้ก็คือ อย่างน้อยทำให้คนเจ็บใจเล็กๆน้อยๆอ่ะเพื่อไม่ให้มันเกิดสงครามใหญ่ไงพี่บอล ๆ ก็เรียกว่าปณีประนอมทุกทาง เป็นสายปณิประนอมว่าคนไต้หวันอาจจะโมโหไม่พอใจโดนกลด่า แต่ก็ในมุมของทางประธานาธิบดีเขาก็จุดยืนเขาแบบเนี้ย หรือว่าจริงๆมันลมเปลี่ยนทิศวะพี่บิ๊ก ตัวเป็นที่เป็นยังไงพี่บง ก็คืออเมริกามันเริ่มไม่โอเคแล้วในมุมหนึ่งคือประเทศใหญ่ๆ หรือว่าพวกที่เขาดูแลกันในระดับโลกเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าอเมริกาอาจจะอำนาจลดลงเยอะแล้ว เลยมีการเปลี่ยนท่าทีเป็นไปได้ไหมหรือว่า พูดยากเลยนะ หรือ พี่ ว่า บ ยัง ง ไงหรือว่าไม่เกี่ยว ผมว่าพูดยาก อันนี้ทฤษฎีเดากันมั่วๆไงลองเดาก่อน ผมว่าในมุมของผมถ้าให้ผมคิดแทนทรัมป์เนี่ยทรัมป์อาจจะอยากเล่นหลายหน้า ก็คือเป็นผู้รักษาสันติภาพด้วยเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรมีใครมีปัญหาในทรัมป์มาพูดตลอดเขาจะออกมาพูดทุกเวทีอะอิสราเอลปาเลสไตน์ยูเครน ใช่ รัสเซีย ไปทุกที่ นี่ของไทยมาก็บอกแล้ววันนี้ออกข่าวมาทำบอกว่าเดี๋ยวผมอาจจะยกหูหานายกไทยกับเขมรนะให้เขาหยุดยิงกัน คือทรัมป์เขาก็พยายามเล่นบทบาทเป็นผู้เจรจาด้วย ผมว่าก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ในเกมภาพใหญ่ผมก็ยังมองเหมือนเดิมพี่บวง สรุปง่ายๆก็คืออันนี้ผมไม่ได้พูดว่ามันเป็นแฟกต์นะในมุมมองผมคือ ในเกมเศรษฐกิจอะจีนก็ยังได้เปรียบ แต่ในเกมทางการอาหารเนี่ยยังไงอเมริกาก็ได้เปรียบ แล้วสงครามตรงนี้มันจะปะทุได้ มันต้องมาจากอเมริกาเป็นคนเริ่ม ผมยังมองเป็นมุมนั้นอยู่ แต่ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้100%นะแต่ว่าโอกาสมันเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นทำคือมึงรู้จักนิสัยทำอยู่แล้วมันจะพูดที่อะไรวันหนึ่งก็พูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งแม่งก็เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งมันก็ทำได้หมดอ่ะใช่ไหมล่ะก็เป็นหนึ่งข่าวหนึ่งแต่ว่าที่ผมจะมาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้ครับ มันเกี่ยวโยงกับสิ่งที่ผมไปดูมาในอาทิตย์นี้พี่บวง อาทิตย์นี้แฟนผมชวนผมไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งในขณะที่ข้างนอกเขากำลังไฮป์เรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศ ที่ไต้หวันเขาก็กำลังไฮป์เรื่องความรักชาติเหมือนกัน ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ A Foggy Tale เนี่ยกำลังเป็นคล้ายๆเหมือนกระแสเรื่องอาม่าเลยพี่บวงคือโอ้โหดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองใครก็ต้องบอกว่าต้องไปดูนะเรื่องนี้แฟนผมก็เลยบังคับผมไปดู ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุค White Terror 40 ปีที่แล้วพี่บวงเคยจำได้ไหมผมเคยเล่าเรื่อง White Terror ไปคุ้นๆอยู่ประวัติศาสตร์การได้มาของประชาธิปไตยของประเทศไต้หวันแล้วเรื่องนี้มันก็กลับขึ้นมาตีทำให้ความทรงจำเก่าๆเนี่ยมันกลับมาเพราะว่าจริงๆแล้วการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของไต้หวันเนี่ยเชี่ยพี่บวงผมบอกให้เลยว่าความรุนแรงที่เมืองไทยที่เจอเนี่ยเทียบชั้นกันไม่ติดเลยนะความเถื่อนของรัฐบาลก๊กมินตั๋งในสมัยนั้นกับความสู้ของคนไต้หวันน่ะถ้ามึงได้มาดูรายละเอียดมาดูอะไรพวกนี้นะที่แม่เรียกว่าล้างกันเป็นครอบครัวสมัยนั้นนะมึงจะเห็นครอบครัวที่แบบอยู่กันเต็มน้อยมากเพราะมันจะต้องมีคนตายมันต้องมีคนสู้กับรัฐบาลมันก็จะแบบพี่ชายหายไปอะไรเงี้ยเรื่องราวนี้เนี่ยผมไม่สปอยนะแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากในเรื่องของบทและเนื้อเรื่องแล้วก็สิ่งที่เขาฝากไว้แต่ว่ามีจุดบกพร่องจำนวนมากนะอันนี้ผมขอติเล็กๆน้อยๆเรื่องโปรดักชันหรือความสมจริงในการแสดงหลายจุดเนี่ยมีปัญหามากแต่เขาก็ชูว่ามันไม่ได้เป็นเหมือน real life เต็มที่มันเป็นเหมือนเทลเป็นเหมือนเรื่องเล่าดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะมาไทยและอาจจะหาดูยากมากผมเลยอยากจะมาเกริ่นแล้วก็เล่าสิ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้แล้วกันเล็กๆน้อยๆคือA Foggy Tale เนี่ยเป็นเรื่องที่ผสมผสานเรื่องจริง
แต่เอามาประกอบให้มันกลายเป็นเรื่องใหม่ แต่เอามาจากเขาโครงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆนะใน40 ปีที่แล้ว เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคือมึงย้อนกลับไปสมัยยุคที่อากงเรายังเป็นเด็กๆนะยุคนั้นนะยุคนั้นน่ะในบ้านมึงอ่ะมันไม่มีอะไรมีค่าเว้ยเงินมันก็ไม่ได้มีค่ามากสิ่งที่ไม่มีค่ามากคือชีวิตของคนในครอบครัว แล้วเรื่องนี้เนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเสียไปหมดแล้วไม่มีพ่อแม่เหลือพี่ชายคนเดียว แต่พี่ชายตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รับอุดมการณ์ในการต่อสู้กับรัฐบาลก๊กมินตั๋งนั่นหมายความว่าเป็นคนที่ถูกตามล่าตัวคือมึงไม่สามารถใช้ชีวิตเรียนหนังสือทำงานได้ตามปกติมึงต้องไปหลบอยู่ตามป่าตามนาตามถ้ำสมัยก่อนมีคนรุ่นอากงอาม่าเราเนี่ยหลบอยู่เยอะนะเว้ยแล้วก็หากินแบบอยู่แบบคนป่าเนี่ยแล้ววันดีคืนดีพี่ชายเขาโดนจับแล้วก็ถูกยิงประหารแต่ว่าไปโดนยิงประหารที่ไทเปซึ่งเป็นเมืองหลวงอยู่ทางภาคเหนือแต่ว่าเด็กคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กที่มาจากเมืองกูพี่บงเมืองเจียยี่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่เจียยี่บ้านเกิดกูเลยไอ้บ้านเกิดแฟนกูเลยแล้วก็จะเห็นบรรยากาศของสถานีรถไฟหรือว่าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ที่กูก็เคยเห็นกูก็มีโอกาสไปเยี่ยมมาแล้วนะเรื่องราวก็คือว่าเด็กคนนี้เหลือพี่ชายคนเดียวแล้วรู้ว่าทางการส่งจดหมายมาบอกว่าพี่ชายเสียแล้วนะคุณจะมารับศพหรือจะให้เอาศพไปทิ้งแต่ค่าเอาศพเนี่ยต้องใช้เงินแบบถ้าตีเป็นเงินปัจจุบันก็อาจจะแบบเป็นแสนเป็นล้านนะซึ่งเด็กมันไม่มีไงแล้วเด็กคนนี้ก็คือน้องคนนี้คือไม่เหลืออะไรแล้วก็เรียกว่าหนีออกจากบ้านญาติมาเลยแล้วก็เดินทางจากเจียยี่เนี่ยขึ้นไปบนด้วยจุดประสงค์เดียวคือต้องการไปเอาศพพี่ชายตัวเองเอากลับมาฝังที่บ้านคือชีวิตไม่เหลือเหี้ยแล้วมีเหลือแค่พี่คนเดียวก็จะเป็นเรื่องราวของการเดินทางของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยแล้วพยายามไปหาศพพี่ตัวเองแล้วเอากลับมาให้ได้ก็คือเรียกว่าดราม่าน้ำตาแตกพี่บวงแต่ผมไม่สปอยเนื้อเรื่องแล้วกันอันนี้คือดูเทรลเลอร์ก็เข้าใจแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออันนี้คำว่า a foggy tale แปลเป็นไทยอาจจะประมาณว่านิทานของสายหมอกประมาณนี้ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ดูแล้วผมขออนุญาตเล่าเรื่อง foggy tale แล้วกัน a foggy tale เป็นเรื่องเล่าที่พี่ชายเขาเคยเล่าให้กับน้องสาวเขาฟังก่อนที่เขาจะเสียแล้วมันเป็นเรื่องที่มันฮีลใจคนที่อยู่ในหรือว่าประสบปัญหาการเมืองสูญเสียคนในครอบครัวไปกับการต่อสู้ทางการเมืองของที่ไต้หวันเรื่องมันจะประมาณนี้เรื่องที่มันเล่าคือพี่ชายเล่ากับน้องสาวไว้ว่าก่อนที่เขาจะโดนยิงประหารนะเขาบอกว่าในทะเลเนี่ยมันมีหยดน้ำที่เป็นเพื่อนกัน2 หยดหยดน้ำเนี่ยคุยกันบอกว่าเรามีเป้าหมายชีวิตในการที่จะระเหยกลายไปเป็นเมฆนั่นคือชีวิตเราเนี่ยสูงสุดเนี่ยเกียรติยศทั้งหมดและความภาคภูมิใจความสุขคือการที่เราได้ขึ้นไปเป็นเมฆเพื่อเราจะได้ลอยไปทั่วโลกแล้วก็เห็นโลกใบนี้ทั้งใบหยดน้ำ2 อันนี้ก็คุยกันแล้วก็วันดีคืนดีหยดน้ำก้อนแรกเพื่อนตัวแรกเนี่ยมันได้มีโอกาสไปก่อนมันก็ลอยขึ้นมาก็ไปเป็นเมฆแล้วไอหยดน้ำนี้ก็ตะโกนบอกเพื่อนว่าเฮ้ยรอเราก่อนเด้เพื่อนอย่าเพิ่งไปรอเราก่อนเราก็อยากไปเป็นเมฆด้วยเหมือนกันแต่ว่าทุกหยดน้ำมันไม่ได้กลายเป็นเมฆเสมอพี่บวงบางหยดน้ำมันกลายไปเป็นแค่หมอกมันไม่สามารถขึ้นไปเป็นเมฆได้นี่คือความเป็นจริงไอหยดน้ำก้อนที่2เนี่ยมันก็ลอยไปแล้วมันก็ไปติดอยู่แค่ระดับหมอกแล้วมันก็น้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็แบบว่าไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองก็เลยเหมือนกับว่าบ่นพึมพำตะโกนไปกับสิ่งรอบข้างว่าเชื่อทำไมเราถึงไม่ได้กลายไปเป็นเมฆแล้ววันดีคืนดีเนี่ยมันก็เกิดฝนลงมาใช่ไหมก็มีฝนลงมามากมายไอหมอกเนี่ยก็เลยตะโกนหาเพื่อนตัวเองว่าเฮ้ยใครเจอเพื่อนแล้วบ้างไหมบอกเขาด้วยนะว่ารอฉันอีกแป๊บนึงฉันกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้ลอยขึ้นไปเป็นเมฆเหมือนเธอแต่ว่ามันก็หาเพื่อนมันไม่เจอแต่ไปเจอหยดฝนอีกอันนึงบอกว่าเพื่อนของนายลงไปเป็นน้ำในทะเลตั้งนานแล้วเขาไปนานแล้วเขาไปนานแล้วไอหมอกนี่ก็เลยแบบอ้าวทำไมถึงไม่รอเราแล้วไอหยดฝนนั้นก็บอกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องพยายามหรอกที่จะต้องไปเป็นเมฆเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเมฆหรือเป็นหมอกหรือเป็นน้ำทะเลเมื่อเวลามันผ่านไปทุกหยดน้ำมันก็เป็นแค่ฉากหนึ่งที่เป็นแค่ความทรงจำของทุกๆชีวิตเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเคยมีอุดมการณ์ที่สูงหรือคุณทำตามอุดมการณ์คุณได้หรือไม่ได้แค่ไหนคนข้างบนคนตรงกลางหรือคนข้างล่างมันก็เป็นแค่ฉากหนึ่งที่ไม่ได้มีค่าอะไรเพราะฉะนั้น
จงมีความสุขกับ position ของคุณให้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน หรือทำตามอุดมการณ์ได้มากแค่ไหนก็ตาม ไอ้เชี่ยพี่บวง ตอนแม่งเล่าฟอกกี้เทลตอนสุดท้ายนะ น้ำตาแตกทั้งโรงกูบอกเลยคือ มันอาจจะทำโปรดักชันไม่ดีอะแต่ว่าเขาพยายามสื่อให้กับคนจำนวนมากที่ยังเจ็บปวดและสูญเสียกับเหตุการณ์ไวท์เทเลอร์แล้ว อืม ฉากสุดท้ายมันมีฉากหนึ่งที่ มันมาเป็นยุคปัจจุบันแล้วมันไปถ่ายที่โรงพยาบาล ซึ่งกูอะก็ไปรักษาไอ้เหี้ยซึมเศร้าที่โรงพยาบาลนี้กูก็เลยแบบมีความผูกพันไงเขาก็จะพยายามฉายให้เห็นว่า เวลาคุณเดินผ่านคนแก่คนหนึ่งอะที่อายุประมาณ80-90อะนึกไว้ว่าชีวิตเขาอะเขาผ่านยุคไวท์เทเลอร์มาเขาเป็นอาจจะเป็นอากงคนหนึ่งที่เคยวิ่งเข้าไปอยู่ในกอหญ้าสู้กับรัฐบาลจีนที่แบบว่า เดินมาเห็นคนไต้หวันคนไหนพูดจีนกลางไม่ได้แม่งเอาไม้ทุบอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนแม่งโหดขนาดนั้นพี่บวงนี่ อืม อันนี้คือFoggy Tale อยากเอามา โอ้ แชร์ เป็นไง ฟัง พี่บ แล้ว วง แบบน้ำตาซึมเลย จริงเหรอพี่บวงไอ้เชี่ยผมทำพี่บวงน้ำตาซึมเหรอ โอ้ฟังแล้วมันก็อินนะพี่เล่าแบบเล่าแล้วมันก็อินอ่ะ ไอ้เชี่ยผมก็นั่งน้ำตาแตกอยู่ในโรงเมื่อวานอะ อืม ทำดีมากเขาพยายามจะให้กำลังใจทุกๆคนนะก็ผมไม่รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าไทยหรือเปล่านะ แต่น่าจะหาดูยาก แต่เรียกว่าตอนเนี้ยที่ไต้หวันเนี่ยกำลังไฮป์แตกไฮป์ระเบิดกันเลย อืม เป็นไงพี่บวงเชี่ยพี่บวงผมทำพี่บวงเศร้าผมเศร้าด้วย โอ้เป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันก็ เอ้ยผมชอบนะ มันเป็นเรื่องราวที่มัน อธิบาย เรื่องราวที่อาจจะยาวนานคอนเดนซ์มาเป็นแบบว่าเรื่องสั้น ๆ ได้ดีอ่ะ อืม ไอหยดน้ำกับการระเหยไปเป็นนู่นเป็นนี่อย่างเงี้ย เชี่ อื ย ม ขนลุกกูออกมาจากโรงคือชื่นชมมาก มีคนจำนวนมากที่มันไฮป์ขนาดไหนอะมันไฮป์ขนาดที่ว่าตอนเนี้ยมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะแม่งไปเหมาโรงเหมาทั้งโรงเลยนะแล้วบอกว่าใครที่อยู่ในเป็นแฟนคลับเราอะมาดูฟรี และอินฟลูเอนเซอร์แม่งแข่งกันเหมาโรงอะเพื่อที่จะให้คนทุกคนอะแม่งได้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ คือเขาไม่ได้โจมตีประเทศจีน อย่างตรงๆ หรือว่าปลุกความรักชาติจากความคลั่งชาติไม่ใช่ แต่เขาปลุกความรักชาติจากการเสียสละของคนรุ่นก่อนของอากงอาม่า ว่าไอ้เชี่ยที่มึงเดินชิวๆมีชีวิตที่ดีได้อย่างเงี้ยมันมีคนเป็นหลายแสน แบบเรียกว่าระดับ500,000 คนไต้หวันนะที่แม่งสู้แบบสู้ทั้งที่มึงเห็นว่าไงมึงก็แพ้ คนสมัยก่อนคนจีนนะ พี่ชายตายน้องชายแม่งเติมต่อ น้องชายตายน้องสาวแม่งเติมต่อคือกลุ่มปฏิวัติที่สู้กับรัฐบาลอ่ะคือแม่งเติมเรื่อยๆพี่บวงคนแม่งถูกขังเป็นแสนโดนทรมานโดนข่มขืนกันอีกหลายแสน แม่งก็ไม่หยุดใช้เวลา40 ปีกว่าจะได้ประชาธิปไตยกลับมา เนี่ยคือไต้หวันพี่บวง คือฟังว่าแบบใช้เวลา40 ปีเราก็ไม่ค่อยเห็นภาพนะ แต่ว่ามานึกดู ไอ้เชี่ยเราเพิ่ง35เองนะ ใช่ไง คือแม่งแบบแม่งทั้งชีวิตคนอ่ะ ที่แม่งแบบทรมานที่โอ้จีนแผ่นดินใหญ่มาแม่งตีคนเป็นหมูเป็นหมา แม่งอยู่กันเนี่ย40 ปีอะมึงคิดดูว่าแม่งสู้ขนาดไหน คนจำนวนมากที่มีตังก็อาจจะบินไปอเมริกาบ้างอะไรเงี้ยแต่ไอคนที่แม่งบินไม่ได้อะแม่งก็สู้อยู่งั้นเลยพี่บวงเชี่ยคนจีนก็ถือว่าไม่ธรรมดานะเว้ยคนจีนไต้หวันอ่ะ อืม นี่นะก็ถือว่าเอามาแบ่งปันนะโหเฮียทำให้บวงน้ำตาแตกผมรู้สึกเศร้าเลยพี่บวงขอพักฉี่หน่อยไหมพักฉี่หน่อย ผมยังไม่ปวดฉี่อ่ะ พี่บวงนั่ง พี่ คุ ไป ย ฉี่เลย พี่บวงนั่งคุยกับช่องแชท ของไทยนี่คือ93 ปีแล้วไม่ผมว่า93 ปีมันไม่ได้แบบว่าต่อสู้กันหนักแบบที่ว่ามันแบบมีความเรียกว่ายังไงอ่ะ ความขัดแย้งรุนแรงแล้วก็มีความรุนแรงอยู่ตลอดเวลาทั่วทุกหย่อมย่ามันไม่เชิงขนาดนั้นน่ะ อืม93 ปีนี่สู้จริง ๆ มันน่าจะแบบว่าถึง10 ปีไหม หนักดิพี่ญี่ปุ่นลบกันเองอีก สงครามโลกนี่ของไทย มันก็ช่วงญี่ปุ่นนี่มัน
มันก็ไม่กี่ปีป่ะสงครามโลกหรือว่าหลังจากนั้นมันก็แบบกระปิดกระปอยมาตลอด แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าของไทยนี่มันต้องมีการหนีไปอยู่ป่ามันก็มีนะอย่างเรื่องราวที่เราเคยได้ยินจากครอบครัวพี่สิงห์ใช่ไหมที่ว่าพ่อแม่เขาไปอยู่ในป่าอะไรแบบนี้ผมเข้าใจว่าของในไทยก็มีการต่อสู้กัน อืมโอเค ก็สนใจก็ไปดูนะฮะ ไปหาดูกันเองแต่ยากนิดนึงโอเค เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องที่เราต้องมาแก้ข่าวพี่บวง อันนี้เราพูดคุยกันผิดไปในไลฟ์ที่แล้วพี่บวงจำกรณีเหตุการเสียชีวิตของคุณนัทปงได้ไหม อืม คืออาทิตย์ที่แล้วอ่ะก็คุยกันไปทุกสำนักข่าวแพทย์ก็ออกมาวิเคราะห์ว่าไหลตาย อ่า ไอ้ ปรากฏว่าไม่ใช่ อีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คดีพลิกคือกูไม่รู้ว่าข่าวมึงจะรีบเขียนก็ไปทำหาอะไรก็มึงไม่รอให้ผลมันออกมาก่อนมึงให้คนแม่งมานั่งนึกนั่งแบบแฟนตาซีอะไรเงี้ยสุดท้ายมันไม่ใช่เลยมันเป็นเรื่องของการฆ่า มัน ตั ก็ ว เอนเกจเมนต์นะพี่บิ๊ก โอ้ เอ เชื่ น อ เกจเมนต์หวานๆน่ะขนาดช่องเรายังพูดเลยใช่ไหม ก็สรุปว่าเราก็ต้องเอาความจริงมาอัปเดตกันนะคุณนัทปงไม่ได้เสียชีวิตจากการไหลตาย เพราะว่าเมื่อเอาศพไปชันสูตรแล้ว พบสารไซยาไนด์ในร่างกาย คุณนัทปงนักข่าวช่อง 8พี่บวง อืม คุณทางคุณพุทธทางแบบบิ๊กบอสก็พยายามเอาเรื่องจริงออกมาตีแผ่อย่างเต็มที่ ซึ่งก็โดนวิจารณ์ว่าเอาเรื่องของคนใกล้ชิดคนสนิทเนี่ย แล้วเขามีเรื่องของรสนิยมส่วนตัวด้วย เอามาเป็นคอนเทนต์มาปั่นเรตติ้งก็โดนวิจารณ์เยอะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ไอ้เชี่ยก็ต้องเอาความจริงมาเปิดเผยไม่งั้นเขาก็เป็นเป้านึกภาพออกไหมเพราะว่าเขาเป็นคนพูดคนแรก หรือว่ามีส่วนใกล้ชิดอะไรเงี้ยพี่บงมองประเด็นนี้ยังไง ก็ตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่าคุณนัทปงเขาเสียชีวิตแบบไหลตาย คนก็ไปลงคุณพุทธไม่ใช่เหรอก็แบบเฮ้ยคุณเป็นหัวหน้าเนี่ย คุณใช้งานเขาหนักหรือเปล่า สักพัก พอเอาข่าวมาออก ก็บอกว่าแบบเฮ้ยคุณเอาข้อมูลมาจากไหนคุณมั่วหรือเปล่า เอ้ย แล้วก็มีโยงไปถึงแบบการฆาตกรรมกัน ไปดูแบบว่ากล้องวงจรปิดเฮ้ยมันมีการฆาตกรรมอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นสักพักข่าวออกมาบอกว่า อันนี้เป็นการฆ่าตัวตายก็ไปต่อลงต่ออยู่ดีว่าเฮ้ยคุณเอาข้อมูลแบบนี้มาเปิดเผยได้ยังไงข้อมูลส่วนตัวคือไอ้เชี่ยมันคนมันจะดราม่า มันก็ดราม่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในมุมของคุณพุทธมันเข้าใจได้ว่าเขาก็ต้องเปิดไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นว่าเขาไม่เอาความจริงออกมาพูดใช่ไหมพี่บงมองงั้นมันต้องเปิ ไม่ ด รู้ว่าคือยังไงมันก็สำนักข่าวมันก็ต้องรายงานข่าวบอกว่า ใช่มันก็ต้องรายงานข่าวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางคนเขาอาจจะคิดว่า มันไม่จำเป็นต้องเอาดีเทลมาให้คนตามทุกเม็ดอะไรแบบนี้ไหมก็คือมึงก็ไปหาความจริงมาแล้วมึงก็สรุปมาเลย อะไรประมาณเนี้ยมัน ก็ ก็ สรุปมาว่าแบบฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้ใช่ไหม แบบมีปัญหากับคนรักเก่า มีปัญหากับคนรักใหม่เอาไซยาไนด์มาจากคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรายงานไปไม่ต้องถึงขั้นเอาเสียงเข้ามาเปิดแล้วเอาความเป็น LGBT ของเขาเนี่ยมาใช้เป็นกระแสให้คนมาพูดเสียหายอะไรเงี้ยพี่บงมองประเด็นนี้ยังไง ก็ตอนแรกคนแม่งก็โถมไปแล้วจากข้อมูลที่มันมีไม่ครบว่ามันเป็นการฆาตกรรม ถ้าสมมติว่าไม่เอาข้อมูลมาเปิดคนมันก็เข้าใจผิดอะดิ ก็ใช่ก็มันก็เลยต้องเปิดเพียงแต่ว่า วิธีการเปิดต้องปรับเปลี่ยนไหมหรือว่าก็ไอ้เหี้ยแล้วแต่สไตล์คนสไตล์เขาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณไม่พอใจคุณก็ไปทำสไตล์เขาของคุณอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็อาจจะไม่ต้องเปิดไหมก็แค่บอกว่าเฮ้ยสรุปแล้วไม่ใช่การฆาตกรรม แต่เป็นการฆ่าตัวตายแบบนี้ ก็ จบ คือ ถ้าเกิดว่าเป็นสมมุติพี่บวงเป็นระดับตำแหน่งคุณพุทธอย่างเงี้ยแล้วนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวพี่บวงจะแบบเปิดหมดเลยไหมหรือว่าเราสามารถรักษาคนใกล้ตัวเราได้นิดนึงไม่ให้เป็นขี้ปากชาวบ้าน มันพอจะมีไดนามิกตรงนี้ไหมล่ะที่มันพอจะขยับได้หรือว่าเปิดมันก็คือเปิดมันจะไปกลัวอะไรว่ามันเป็นแฟกต์เราต้องแบบไว้หน้าคนใกล้ๆตัวเรานิดนึงไหม ก็คงจะไว้หน้า ถ้าเป็นคนใกล้ตัวแล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เขาเสียหายแต่ผมถามหน่อยพี่บิ๊กปัจจุบันเนี่ยการเป็นเกย์มันเสียหายเหรอ
ปัจจุบันนี้การเป็นเกย์ไม่เสียหายแล้วแต่งงานได้แล้ว เพียงแต่ว่า แล้วเรื่องอะไรที่มันทำให้เขาเสียหายอ่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเปิดมาเป็น LGBT ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ยังโดนโจมตีอยู่เรื่ อ้าว อย สรุปก็คือการเป็นเกย์ยังเสียหายดิ ๆ การเป็นเกย์ยังเป็นเป้าโดนโจมตีต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อืม มากกว่าที่มึงเป็นปกติสมมุติว่ากรณีนี้คุณนัทพงศ์มีปัญหาเรื่องรักเรื่องเลิกเรื่องงอนเรื่องอะไรอย่างนี้ แต่มันเป็นกับผู้หญิงปกติ สำนวนการพูดต่อของชาวบ้านก็จะไม่เหมือนแบบนี้ การใช้สรรพนามเรียกก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ยังเห็นความเป็นโฮโมโฟเบียอยู่ในสังคมอยู่ในระดับ ไม่ หนึ่ง มันก็ต้องแตกต่างอยู่แล้ว ก็เป็นชายแท้กับหญิงแท้ไม่ใช่เกย์ อืม ก็บอกว่าเป็นการงอนกันระหว่างชายหญิง อืม แต่ถ้าเป็นเกย์ก็เป็นการงอนกันระหว่างเกย์ มันมีความโฮโมโฟบิกตรงไหนในมุมผมก็ยังงงนะ หมายถึงว่า ว่าถ้า ป มั ฏิ น กิ ก็ ริยา แค่สำนวนในการเรียก สังคมมันยังมีกลุ่มของสังคมที่เขายังแบบว่าเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นอยู่ไงในภาพออกไหม ผมคิดว่า ไม่ว่าเพศไหนก็โดนล้อนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้ชายนะ อืม แล้วคุณงอนกับแฟนคุณที่เป็นผู้หญิง แล้วคุณก็แบบว่าฆ่าตัวตายไป อืม คนแม่งก็ล้ออยู่ดีว่าแบบไอ้เชี่ยมึงเป็นผู้ชายเรื่องแค่นี้มึงแม่งจิ๊บจอยว่าใจมึงแม่งเล็กเท่ามด ผมว่ามันก็โดนอยู่ดีปะ ก็ใช่ มัน ก็ใช่ มันไม่ได้โดนเพราะเพศปะมันโดนเพราะ คน การ มัน กระทำ มองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก พฤติกรรมอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยงงว่าแบบ เอ้า สรุปแล้วปัจจุบัน มาตรฐานของสังคมเราคือเป็น LGBT นี่โอเคหรือไม่โอเค อาจจะแบบ ยังงงๆอยู่ ผมยังงงอยู่ คือเรื่องนี้มันก็ช็อกกว่าเดิมพี่บวง จากการที่มันจะเป็นแค่เรื่องของการไหลตาย แต่ว่ามันเป็นการ เท่าที่อ่านข่าวเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นสองส่วนนะ แต่ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่า คือ ความอาจจะเป็นความเปราะบางของคุณนัทพงศ์อยู่แล้ว ความเป็นตัวของเขาอยู่แล้ว กับอีกอันหนึ่งที่มีผลมากคือ อาจจะเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เพราะว่า อืม ณเวลาที่อาจจะตัดสินใจทำแบบเนี้ยเห็นเขาบอกว่าแบบแอลกอฮอล์200อยู่ในเลือดอะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมันก็ส่งผลค่อนข้างเยอะ แต่อันหนึ่งที่ทุกคนน่าจะควรจะรับรู้ไปพร้อมๆกันเลยคือ เรื่องของการครอบครองไซยาไนด์ การหาไซยาไนด์มันไม่ได้ยากขนาดนั้น มึงสามารถขอได้ตามช่างทอง เห็นเขาว่าคนให้ซวย เขามีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงพวกสารเคมีอันตรายอย่างนี้ ซึ่งในกฎหมายไทยเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันเขียนระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่า ผู้ใดผลิตนำเข้าส่งออกหรือครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ มีโทษจำคุก2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 นะไซยาไนด์เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรู้ไว้ว่า อย่าไปหาทำอย่าไปหาเล่นนะน้องพี่น้อง ใครที่รู้ว่ามีเพื่อนมีเหี้ยอะไรอย่างงี้อยู่ในตัวนะเหี้ยเอาให้ออกไปจากชีวิตนะไอ้ของแบบเนี้ยอย่าให้มันอยู่ใกล้ตัว วันหนึ่งที่มึงสติขาดแบบเนี้ย วันที่มึงแบบมึงต้องการจะประชดชีวิตขนาดเนี้ย บางทีมัน แค่มีกับไม่มีบางทีชีวิตมันอยู่ได้ต่อเลย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายพี่บวง อืม แต่ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่าคุณพุทธทำแบบว่าเกินเลยนะ เพราะผมคิดว่าในมุมของคุณพุทธอะถ้าไม่เปิด เขาก็กลายเป็นว่าเขาก็โดนเอง เขาก็ต้องตี ก็ แผ่ เหมือน ความ ว่า จริ ยัง ง ไง ให้ ก็ มัน โดนทั้งคืนทั้งร่อง ใช่ยังไงก็ต้องอย่างน้อยคือเอาแฟกต์ไปแล้วคุณจะไปคิดยังไงกับแฟกต์ก็เรื่องของคุณนะอาจจะแต่ว่าจะมองเรื่องของเรตติ้งไหมยังไงก็ก็แล้วแต่คนตัดสิน อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าคำถามก็คือว่าพี่บุ๋มคิดว่า potential ของการที่คนคนหนึ่งมันจะฆ่าตัวตาย มันสามารถเกิดได้กับทุกชีวิตไหมหรือมันเป็นเฉพาะบางชีวิต ผมว่าเกิดได้กับทุกชีวิตแหละ ถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันลงล็อกอะมันก็คือมันแวบหนึ่งอะคือมันคือตามนิยามเลยคือการคิดสั้นอะจังหวะที่แบบว่าแวบที่มึงคิดสั้นๆ มึงไม่ได้คิดไปเยอะอะคิดว่าแบบเชี่ยช่างแม่งก็ตายไป มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ ผมว่า มึงเคยเห็นชีวิตของคนที่แบบเชี่ยแม่งหนักสัสๆเลยบางคนนะกูเคยเจอได้มีโอกาสพูดคุย ติดคุกมา4 รอบ พ่อแม่ไม่มี อะไรอย่างเงี้ยเมียตายไอ้เชี่ยแม่กูเคยถามมันอะมึงเคยมีความคิดอยากจะฆ่าตัวตายไหมมันบอกว่าไม่เคยคิดเลยไอ้เชี่ยคือกูแค่คิดว่า ถ้ากูเป็นมึงอะกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่ว่ากับชีวิตแบบนั้นอะมันกูเลยแบบว่า หรือว่า
potential ของการฆ่าตัวตายมันอาจจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานตอนเด็กๆที่มึงฟูมฟักมาว่าแบบชีวิตมึงมีจิตใจที่เข้มแข็งขนาดไหน เรื่องพวกนี้มันมีส่วนไหมพี่บวงว่า ผมว่ามีส่วน แต่ว่ามันไม่ได้มีส่วนทำให้คนคนนั้นไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตาย มันมีส่วนเชฟทำให้จุดทริกเกอร์มันเป็นคนละแบบ คือการที่แบบว่าคุณมองว่าอีกคนหนึ่งมีชีวิตแย่ทำไมมึงยังอยู่ต่อ มันอาจจะมองผ่านมุมตัวเอง คือเรามองว่าจุดทริกเกอร์ของเราเป็นแบบเนี้ย อืม ไอ้เหี้ยแล้วเขาผ่านจุดทริกเกอร์ของเรามาเยอะมากทำไมเขายังมีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปได้ ใช่อืม แต่จริงๆในหัวของเขาจุดทริกเกอร์ของเขามันเป็นจุดอื่น คือสิ่งที่เขาเจอเขาไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยเชี่ยนี่มันแย่ถึงขนาดว่าแบบกูต้องตายนึกออกใช่ไหม เข้า ค ใจ นบางคนเนี่ยมันเติบโตมันใช้ชีวิตมันเห็นแบบว่าคนแม่งเข้าคุกออกคุก ในมุมมองของเขาไม่ได้คิดว่าการเข้าคุกมันเป็นเรื่องแย่ขนาดที่แบบชีวิตนี้จบสิ้นแล้วเขาก็แบบไอ้เชี่ยกูเข้าคุกแม่งซวยว่ะเฮียเซ็งๆเข้าไปแม่งไอ้เฮียโดนตุ๋ยแล้วสัตว์เอ้ย คือเขาเข้าใจว่าวิถีชีวิตแม่งเป็นแบบนี้ แต่กับคนที่แบบพี่บิ๊กนึกภาพว่าถ้าแม่งแบบโตมาในแบบปราสาทแม่งรวยจนแม่งแบบสุดท้ายแม่งต้องแบบติดคุกอ่ะมันก็จะแบบเป็นมุมมองหนึ่งใช่ไหมจุดทริกเกอร์คนมันก็คงต่างกัน ผมคิดว่า ผมเห็นด้วย จุดทริกเกอร์ของแต่ละคนมีแต่ว่าไม่เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เคยมีความคิดแบบนี้ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยคนนี้แม่งแบบว่าทำไมมึงยังอยู่ได้วะแบบชีวิตมึงก็บัดซบสัสๆอ่ะ จนวันหนึ่งอ่ะเขาก็มาบอกว่าแบบเขาไปเจอเรื่องนึงมาแล้วเขาไม่ไหวเขาอยากตายแล้วก็คือแบบมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับเราอ่ะมันเลยทำให้แบบว่าเคยเรามีมุมมองที่กว้างขึ้น จากเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็เข้าใจมากคือโอ้มันคือจุดทริกเกอร์ที่มันต่างกันแค่นั้นเอง ก็เชื่อขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าแกผ่านอะไรมาบ้างแต่ มันก็คงหนักจริงๆอะถึงถึงไม่ไหวขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่แน่ถ้ามันไม่มีแอลกอฮอล์ขนาดนั้น มันก็อาจจะไม่ถึงเส้นนี้ก็ได้ มันก็คือเป็นหลายๆปัจจัยนะพี่บวงใช่ใช่ เชื่อ หลายปัจจัยจริง คือเขาอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันประเด็นเนี้ย เราคุยกันไปถึงว่างานข่าวมันเป็นงานที่แบบว่าทรหดไหม มันหนัก มันหนักไหม แล้วพอเราคุยไปเรื่องเนี้ย มีน้องทางบ้านส่งคำถามมาบอกว่า พี่ครับพี่บิ๊กติดเรื่องนี้ของผมไว้นะ คุยเรื่องเกี่ยวกับแล้วงานที่ดีอ่ะในมุมของพี่อ่ะคืออะไร เพราะว่าพี่บิ๊กอ่ะเคยเล่าว่าพี่บิ๊กไปญี่ปุ่น เพราะพี่บิ๊กหนีจากงานที่ตัวเองอยู่แล้วแบบว่าเหมือนกับเราอยู่ไม่ได้ใช่ไหม แล้วในมุมของพี่งานที่ดีคืออะไร ในทุกวันนี้คำตอบพี่ได้หรือยัง พี่ไม่ยอมเอามาตอบสักทีผมก็เลยคิดว่า น่าจะถึงเวลาละที่ผมจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ แต่ก่อนที่ผมจะแชร์เรื่องของผมเนี่ยผมมาถามพี่บวงก่อนในฐานะของคนที่ทำงานมาอาชีพเดียวในชีวิต เรียกงี้ได้ไหมพี่บวงเคยทำงานอื่นไหม ก็ไป work and travel อะนับไหม นับ ไปเป็นแบบ housekeeper ตอนที่ นับนะ ตอนที่มึงเรียนหนังสือแล้วมึงยังไม่รู้ว่าตัวเองจะมาทำทางเนี้ยมึงมองโลกแห่งการทำงานอะมึงเคยมีเป้าหรือมีความคาดหวังไหมว่าไอ้เชี่ยกูพอจะทำงานแบบนี้ได้วะเพราะว่าพี่บวงเคยบอกแล้วว่า ถ้าให้มาเป็นมนุษย์เงินเดือนมนุษย์ออฟฟิศเนี่ยพี่บวงทนสภาพนั้นไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเนเจอร์พี่บวงอยู่แล้วแต่ว่าแล้วมันมีอะไรที่มันอาจจะเป็นงานที่ดีที่มึงโอเคไหม โอเค เฮ้ยเดี๋ยว พอจะ พี่บวงโรบอทแป๊บนึง โอ้โอเค ฮัลโหล พี่ได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล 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 เอ้ย เดี๋ เดี๋ ย ยว วไหม เดี๋ยวแป๊บนึงพี่บวงมันยังโรบอทอยู่ให้เวลามันทำงานนิดนึงไอ้สัตว์หัวข้อสำคัญ กลายเป็น AI ไปแล้วพี่บวง มา ไอ้เชี่ยแชท disconnect ไปแล้วเน็ตกู อ้าวเป็นเน็ตกูเด่นมึง สรุปเน็ตใครทางบ้านยังถ้าบ้านยังเห็นผมชัดอยู่ป่ะถ้าบ้านยังเห็นผมชัดอยู่ใช่ไหมตอบผมหน่อยแชทผมยังโอเคอยู่ไหม อยู่พี่ยินกูไหม กูได้ยินมึงโรบอทมากแล้วภาพมึงเนี่ยตอนนี้มึงหลับตายาวเลยรอเน็ตแป๊บนึงนะรอเน็ตแป๊บนึงทำอะไรไม่ได้ปัญหาแบบนี้บูแรงไปเดี๋ยวผมต้องรี
รีดิสคอร์ดใหม่วะโหดิสคอร์ดมันดับไปเลยพี่บุ๋มกูไปแล้วผมขออนุญาตเข้าออกอ่ะผมต้องเข้าออกดิสคอร์ดใหม่หัวข้อสำคัญนะผมบอกเลยอย่าเพิ่งไปไหนกันนะเอาเชื่อพี่บิ๊กลื่นพี่โบงหายไปแล้วพี่โบงบิดว่ะหรือพี่โบงดึงปลั๊กเน็ตหาเรื่องเบี้ยวหรือเปล่าพี่บิ๊กเป็นแอดมินอะไรเนี่ยโอ้โหอ่านไม่ทันไลฟ์ไหลมากเวลาคุยกันไม่ไหลอย่างนี้นะพอไม่คุยกันแชทวิ่งสะบั้นหันแหลกเด็ดใครวะเนี่ยเด็ดพี่บวงใช่ไหมเพราะว่าทุกคนเห็นผมหรือว่ายังไงวะพี่บวงจะกลับมาไหมเนี่ยWhat the hell เอาไงหรือว่าจะไปคุยเรื่องนี้อาทิตย์หน้ากันลาเลยเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะคุยเรื่องนี้ก่อนผมบอกเลยว่าได้น้ำตาแตกรอบนึงผมเอาเรื่องญี่ปุ่นมาเล่าพี่บวงจงกลับมาจากผมขอเปิดโปรแกรม Discord ใหม่ก่อนนะทุกท่านฮัลโหลฮัลโหล พี่บวง ดีปะ ได้ยินแล้วมาแล้ว โอเค โอ้ย เป็นงานนะ เป็นงานนะ ฮัลโหลยังมีคนอยู่หรือไม่ กลับมาแล้วนะ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แฟนผมมาแจ้งว่าอยู่ดีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตดับปุ้ง อ๋อ ก่อนที่เน็ตจะหลุดอีกรอบ เดี๋ยวไข่กูมิ่งจะหาว่า เฮ้ย ไม่ทำงาน อย่าลืมนะครับ 12 ตอนนี้นะครับ ไข่กูมิ่งกับไข่คินเซอร์ยังลดราคาอยู่นะครับผม สั่งซื้อได้นะครับ กดเข้าไปในลิงก์เลยนะ กดเข้าไปในลิงก์โดยตรงนะครับ จะได้ไปเจอกับร้านเลยนะ เพราะว่าตอนนี้อาจจะมีลิงก์ปลอมหรือว่าร้านที่ทำก๊อปขึ้นมานะครับผม อยากจะซื้อของจริง กดเข้าไปในลิงก์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับไข่กรูมมิ่งอย่าลืมไปสนับสนุนกันนะฮะ มีที่โกนหนวด ที่โกนหมอยและสบู่ล้างหมอยเป็นของตัวเองกันเถอะครับ ครับผม โอเค เรากลับมาที่ อ่ะ ประเด็นสุดท้ายพี่บวง ประเด็นสุดท้ายที่ผมทิ้งไว้ให้พี่บวง มันยังไงกันเนี่ย โอเคตะกี้เนี่ยก่อนที่เน็ตจะดับไปต้องขอบคุณคุณอู๋ออซัมด้วยนะครับ โอ้ขอบ คุ คุณ ณ อู๋ อู๋ออซัมเนี่ยกดสนับสนุนมาเป็นเดือนที่ 8นะฮะตะกี้เห็นอยู่ ขอบคุณมากครับคุณ ขอบ อู๋ คุ อ ณ อ คุณ ซัม อู๋ด้วยครับ ครับผม โอเค เราเข้าไปที่ประเด็นก็คือเรื่องของการทำงานใช่ไหม เรื่องของงานที่ดีในมุมมองคือผมคิดว่า เรื่องเนี้ยมันเอาไปแอพพลายใช้กับทุกคนไม่ได้หรอก ทุกคนมีจริตของการเลือกชอบงานไม่เหมือนกัน งานที่ดีของเรา ใช่ คืออะไรมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเรียกว่าเอามาแชร์แล้วกัน เพราะว่าน้องๆหลายคนเขายังไม่มีโอกาสหรือประสบการณ์ในการเข้ามาในโลกทำงานเลยซึ่งผมบอกว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่เราคิดตอนเด็กๆหรอกแต่ว่า อืม แต่ปัญหาในมุมพี่บวง ตอนที่ยังไม่ได้เข้าไปทำงาน ในภาพหัวมึงเนี่ย งานที่มึงอยากจะทำที่มันพอโอเคอะมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง ยังไงที่มึงเรียกว่าอันนี้เป็นงานที่ดี
โอเค อ่ะ พูดถึงประวัติชีวิตผมก่อนแล้วกันว่าผมเคยทำงานอะไรมาบ้าง ก็คือมีเคยไปทำ work and travel ซึ่งตอนนั้นอะถามว่าแม่งแทบจะเป็นงานเลยเปล่ามันก็ไม่ใช่นะ คือเราก็ยังเรียนอยู่ตอนนั้นเราอยู่ปี2ผมกับพี่บิ๊กแล้วก็เพื่อนที่มหาลัยอีก2คนก็ไปโครงการ work and travel นะครับก็คือเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่เวลา3เดือนเราไปทำงานที่อเมริกานะครับซึ่งงานแต่ละคนมันก็จะต่างกันออกไปอย่างของผมเนี่ยผมทำเป็น housekeeper ก็คือเรียกว่าเป็นแม่บ้านนั่นแหละเป็นแม่บ้านตามโรงแรมถ้าคุณไปโรงแรมแล้วคุณเห็นแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดบ้านคือผมคืองานนั้นเลยนะครับซึ่งด้วยความที่ไปทำที่อเมริกาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ได้จากการทำงานกับจำนวนเวลาในการทำงานมันก็ไม่เหมือนที่ไทยคือถ้าเราพูดถึงแบบว่าเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านที่ไทยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นงานที่น่าจะได้ค่าแรงขั้นต่ำน้อยมากป่ะอาจจะได้แบบทำ8ชั่วโมงวันละประมาณ300-350ตีไปแล้วก็โอทีมันก็อาจจะแพงขึ้นไปอีกแต่ว่าที่นู่นเนี่ยคือผมทำงานเนี่ยทำประมาณ6ชั่วโมงมั้งแล้วก็6ชั่วโมงนี่ถ้าตีเป็นเงินไทยนี่ได้ประมาณ1,500ถ้าผมจำไม่ผิดต่อวันก็คือเรียกว่ารายได้มันต่างกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถมาเทียบ1:1กับงานเดียวกันในไทยได้นะได้ต่อวัน1,500แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อวันตอนที่ไปอยู่ที่นู่นน่ะมันก็ไม่ได้เยอะใช่คือเรียกว่ารายได้มันก็เยอะกว่าค่าใช้จ่ายหลายเท่าถ้าเทียบกับงานเดียวกันกับที่ไทยแล้วก็ด้วยความที่ทำงานน้อยลงกว่าเดิมเวลาในการใช้ชีวิตมันก็จะมีนะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเอ้ยถ้าผมจะไปทำงานแบบนั้นอีกอะในมุมหนึ่งณตอนนั้นผมก็แฮปปีนะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานที่แย่หรือหนักหนาสาหัสอะไรผมรู้สึกว่าผมแฮปปีถ้าได้ทำงานแบบนั้นก็คือมันเป็นงานที่ใช้แรงงานก็จริงแต่ว่าวันหนึ่งมีเวลาเหลือกับตัวเองเยอะแล้วก็มีรายได้เหลือพอประมาณนี้นะครับแต่อันนั้นมันเป็นความคิดในวัยที่ยังเรียนอยู่แหละตอนนั้นปี2แล้วก็อีกงานหนึ่งที่ก็ทำมาตลอดตั้งแต่แบบประมาณปี3ปี4ก่อนเรียนจบผมก็เริ่มทำ YouTube ใช่ไหมคือจะเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์จะชื่ออะไรก็ตามแต่มันก็คือแทบจะงานเดียวที่ผมทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันนะมีแบบเป็นนักพากย์บ้างแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเนื้องานแบบเดียวกันไอตอนนั้นน่ะมันเป็นจุดที่ผมคิดจริงจังนะเพราะว่ามันก็เหมือนว่าเราเรียนใกล้จบแล้วเรารู้ตัวแล้วแหละว่าพอเราเรียนจบมันก็ต้องไปหางานทำแล้วอ่ะมันก็เลยเป็นจุดที่คิดจริงจังว่ามาวิเคราะห์กับตัวเองว่าเราอยากจะทำงานแบบไหนผมก็เลยพยายามมองแยกงานออกมาเป็นใช้คำว่า3ส่วนแล้วกัน1คือเวลาในการทำงาน2คือความชอบของงานที่ต้องทำ3คือผลตอบแทนผมมองเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าสมมุติว่าจะเป็นงานที่ดีที่สุดมันก็คือได้3อันมันเลยต้องผ่าน3ข้อนี้ก็คือใช้เวลาน้อยแล้วก็เราชอบแล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะแล้วผมก็มาวิเคราะห์คือเราเรียนบริหารธุรกิจมาใช่ไหมมันก็มีช่วงหนึ่งที่เรียนวิเคราะห์ธุรกิจอะแบบ SWOT Analysis ดูจุดอ่อนจุดแข็งของการทำธุรกิจผมก็เลยมานั่งคิดเฮ้ยจริงๆไอ้การทำช่อง YouTube เนี่ยถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขคือถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันโตได้อะมันก็ผ่าน3ข้อนี้เลยนะก็คือมันเป็นงานที่มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะแล้วผมคิดว่าผมก็ชอบแล้วมันก็สร้างรายได้ได้ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำคือจุดหลักเลยผมก็ต้องบอกตามตรงว่าณตอนนั้นนะผมก็มองไปที่รายได้เป็นหลักคือผมมองว่าอย่างหนึ่งเลยของงานการทำคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยมันคือความสามารถในการที่จะสเกลรายได้ที่มันมหาศาลมากๆโดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาเพิ่มมันแทบจะไม่มีงานไหนเลยที่เป็นแบบนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามถ้าสมมุติว่าคุณต้องการผลตอบแทนที่มากขึ้นงานมันจะหนักขึ้นคุณจะไปเป็นพนักงานกินเงินเดือนอ่ะคุณเข้าไปเป็นแบบว่าเรียกว่าพนักงานฝึกใหม่คุณอยากจะพัฒนาขึ้นไปมีรายได้เยอะขึ้นเลื่อนตำแหน่งไปทุกครั้งที่มันเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอ่ะความรับผิดชอบของคุณก็จะเยอะขึ้นถูกป่ะใช่เนื้องานของคุณมันก็จะเยอะขึ้นหรือว่าคุณจะไปค้าขายทำธุรกิจอ่ะคือการที่คุณจะสเกลอ่ะคือคุณก็ต้องสเกลผ่านทางเวลาชีวิตที่คุณต้องทุ่มเทไปหรือว่าถ้าคุณมีต้นทุนระดับหนึ่งคุณก็คือ
จ้างคนอื่น คุณซื้อเวลาชีวิตคนอื่นมาใช้แทน อืม แต่ว่าคุณก็ต้องไปลงทุน ก็ ใช่ คือไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ถ้าคุณจะสเกลอ่ะ คุณต้องใช้เงิน หรือคุณต้องใช้แรงกายของคุณ อืม แต่ว่ากับงานแบบ YouTube อ่ะไม่ใช่ อืม คือผมสตรีมเนี่ย คนดูผม20 คน หรือคนดูผม50,000 ผมก็ใช้แรงกายเท่าเดิม ผมก็ใช้เวลาเท่าเดิม ผมก็ใช้เงินเท่าเดิม แต่รายได้ผมไม่เหมือนเดิม ผมเลยมองว่าไอ้เชี่ยงานนี้นี่แม่งเป็นงานที่ดีมากๆเลยเนี่ย ติดอยู่อย่างเดียวคือ มึงจะทำให้มันดังยังไง อ้าว อัน ใช่ นี้คือโจทย์ข้อเดียวว่าจะทำให้มันดังยังไง อืม ผมก็เลยเริ่มศึกษา แล้วก็ด้วยความโชคดีแหละ มันเหมือนว่าเราทำแบบไม่มีใครมาสอนอ่ะ เราก็แบบ เรียกว่าจับพลัดจับผลูมาทำแล้วมันดัน มันไปต่อได้เว้ย อืม ก็เลยเรียกว่าในมุมหนึ่งอ่ะ เอาจริงๆนะพี่พิก ผมอะแทบไม่เชื่อเรื่องโชคลาภเลยนะ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าผมอะเป็นคนที่มีสิ่งที่เรียกว่า พี่เคยได้ยินคำว่า dumb luck ป่ะ? dumb luck dumb luck คือแบบ dumb ที่แปลว่าคนโง่อะกับ luck ที่แปลว่าดวงอะ dumb luck โอเค ผมว่าผมเป็นคนที่แบบมีดวงคนโง่เว้ย ทำไมอะ? คือแบบผมแบบไม่ต้องมีเชี่ยอะไรอะ ผมแบบว่าขอแค่แบบว่าใช้ชีวิตไปเรื่อย เดี๋ยวแบบมันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอะ เชี่ย คือเป็น แต่ว่า ability เหรอ? ผมมานั่งคิด จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะ จริง ๆ มันไม่ใช่ว่าเรามีดวงหรอก อ้อ คือผมคิดว่าในมุมหนึ่งอะ คุณน่าจะเคยได้ยินว่า เรื่องของโชคชะตา หรือเรื่องของดวงอะมันสร้างกันได้ เคยได้ยินคำนี้ไหม? เคยได้ยินว่า เออ มาสักวันหนึ่งมันก็จะมา เราต้องทำให้พร้อมในวันที่โชคชะตามา เราคว้าได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งไง ประมาณนี้ไหม? ใช่ คือถ้าเรามาวิเคราะห์กันถึงคำพูดนี้จริง ๆ อะ มันก็คือการทำอะไรสักอย่างที่มันสม่ำเสมอนั่นแหละ คือถ้าจังหวะชีวิตมันจะเข้ามา แต่คุณไม่พร้อมที่จะคว้ามันไว้อะ มันก็ผ่านไปไง แล้วพอมันเป็นแบบนั้นคุณก็จะมองว่าแบบ ไอ้เหี้ย กูดวงซวยว่ะ กู อืม แบบจังหวะชีวิตมันไม่ลงล็อก อืม แต่ถ้าสมมุติว่า ตอนที่จังหวะชีวิตมันเข้ามา แล้วคุณแบบพร้อมที่จะแบบคว้าหมับมันมา คุณก็จะมองว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย กูดวงดีว่ะ จังหวะชีวิตมันลงล็อก แต่จริง ๆ อะ มันคือการที่คุณแบบทำอะไรซ้ำ ๆ ไปเรื่อย ๆ ทำอะไรซ้ำ ๆ ไปเรื่อย ๆ แล้วคุณก็คว้าน้ำเหลวไปเรื่อย ๆ จนสักวันหนึ่งอะจังหวะมันมา แล้วมือคุณที่แบบมันคอยคว้าอยู่ตลอด มันก็แบบ อ้ายเชี่ย หมับเข้าให้โดน1 ที คือจริง ๆ มันไม่ใช่โชค มันอยู่ที่คุณนั่นแหละว่าคุณน่ะทำสม่ำเสมอแค่ไหน ไอ้เชี่ ย เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าในตอนแรกอะผมเริ่มเข้ามาทำยูทูบอะ เพราะผมมองเรื่องเงินเป็นหลัก ผมมองว่ามันสเกลได้ แต่พอผมทำไปเรื่อย ๆ อะ ยิ่งผมทำไปเรื่อย ผมยิ่งรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย เรื่องเงินมันเริ่มเป็นเรื่องที่มันเล็กน้อยขึ้นเรื่อย ๆ เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยผมมองว่าเราวางแผนได้ อืม แต่ว่าเรื่องที่สำคัญกว่าคือความชอบ อืม การที่แบบคุณจะทำอะไรไปเรื่อย ๆ แล้วแม่งก็ล้มเหลวไปเรื่อย ๆ ล้มเหลวไปเรื่อย ๆ จนคุณหวังว่าสักวันหนึ่งแม่งจะประสบความสำเร็จอะ คือถ้าคุณไม่มีความชอบอะ คือแบบ มันถ ไอ้ อด เหี อยู่ ่ย แล้ ช ว ชีวิตคุณมันจะ ชีวิตคุณมันจะห่อเหี่ยวสัส ๆ เลยอะ ใช่ ชีวิตๆ คุณมันจะแบบ ไอ้เชี่ย เมื่อไหร่กูจะประสบความสำเร็จวะ กูแบบขอร้องเถอะ ไอ้เชี่ย พระเจ้า พระเยซู พระพุทธเจ้า แบบอัลเลาะห์ มึงประทานพรมาให้ที เออ ๆ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเลยกลายเป็นว่า ผมให้ค่ากับเงินน้อยลง คือมันไม่ใช่ว่าเงินไม่มีค่านะ อา ปัจจุบันแบบถ้าคุณบอกว่าเงินไม่มีค่าเนี่ย ผมให้บัญชีคุณเลย คุณโอนมาให้ผมเลย อา ๆ ๆ มันก็ยังมีค่าอยู่ แต่ผมให้ค่ามันน้อยลง ผมมาให้ค่าในเรื่องของการที่ มันเป็นงานที่ผมชอบ และเรามีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น ตรงเนี้ย แน่นอนว่า อันนี้มันเป็นงานผม มันเป็นชีวิตผม มันเป็นมุมมองผมอะนะ มันอาจจะไม่สามารถไปปรับใช้กับชีวิตของทุกคนได้ ในเนื้องานของผม แต่ผมว่าไอ้ 3 ข้อนั้นน่ะ คุณเอาไปปรับใช้ได้นะ เวลาจะวิเคราะห์ว่าเราอยากจะเลือกงานไหนสักงานอะ งานที่ดีสำหรับเราแม่งจะเป็นงานไหน คุณลองเอา 3 ตัวเนี้ยมาวิเคราะห์ดูว่า ไอ้งานเนี้ยมันให้ผลตอบแทนคุณเท่าไร คุณต้องใช้เวลาชีวิตไปกับมันเท่าไร แล้วคุณชอบมันไหม คุณลองมาเวตดูอะ โดยเฉพาะว่าถ้าคุณมีตัวเลือกอะ คุณลองเอาแต่ละตัวเลือกมาเวตดู แบบพยายามตีค่าออกมาเป็นตัวเลขให้ได้อะ ผมว่ามันก็น่าจะช่วยได้เยอะ แต่ สำ ประ ห เรั ด็ บใครที่ไม่รู้ว่างานที่ดีเป็นยังไง ประเด็นคือว่า พอมึงมาถึงจุดที่มึงกำลังจะต้องเลือกแล้วเนี่ย อืม มันหายากมากที่มันจะมี 3 อันนี้พี่บวง ส่วนใหญ่แล้ว ใช่ มันจะเป็นเหมือนแบบมึงได้ 2 อะ เต็มที่อะ แม็กซ์อะ แต่ว่ามันจะขาดอันหนึ่งพี่บวง เนี่ยคือสิ่งที่คน ใช่ จำนวนมากประสบไง ผมก็ประสบ อืม เพราะว่า
ตอนที่ผมทำ YouTube ตอนแรกๆอะมันก็มีแค่2อย่าง ผมมีเวลาเป็นของตัวเองแล้วผมชอบ แต่ผมไม่ได้เงินพี่บิ๊ก อืม เดือนแรกผมทำ YouTube ทั้งเดือนนะ วันละ 10 กว่าชั่วโมงอะ คือถ้าไม่นอนก็ทำ YouTube อะ พี่บิ๊กรู้เปล่าว่ารายได้ผมเท่าไรเดือนแรก? เท่าไร? 3 บาท ถ้าเป็นคนธรรมดา ผม มั ไม่ น ไดก็ ้มี มัน เงก็ินถตั้ง อ แย ต่ ไป ตอน แล้ว แรก เชี่ย อืม ใช่ ผมกดเข้าไปดูอะ ไอ้เชี่ยมันตีเป็นเงินไทยมันขึ้นมาเลยอะ 3 บาท 3 แล้วตอนนั้นพี่ บาทแม่งเท่าไรอะ $1 มัน 30 บาทอะตอนนั้นน่ะ เออ 3 บาทนี่มัน 1 เซนต์เปล่า? 10 มันเซนต์ ขึ้นมาเลย เอว่า อ 1 เซนต์ ผม เออ จำได้ๆ เลย 1 เซนต์หรือ 10 เซนต์น่ะ เออ ๆ แล้วมันไม่ได้ขึ้นแบบก้าวกระโดดนะเว้ย ไอ้เหี้ยเดือนที่ 2 มันแบบ 20 บาท ทำทั้งเดือนนะ ก็คือคุณนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นพนักงานเงินเดือนน่ะ คือคุณเข้าบริษัทเช้าเย็นแล้วไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุด ทำทุกวันทั้งวัน แบบเนี้ย ผมถึงได้บอกไงว่า ไอ้เชี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ชอบมันจริง ๆ อะ ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะ ผมทำไปได้ประมาณ 3-4 เดือนมั้ง อืม แล้วก็ไปงานศพ แล้วก็ไปเจอญาติผู้ใหญ่ เออ แล้วมีคนหนึ่งเขาทักบอก "เฮ้ย เป็นไง? จะจบแล้วนี่ อืม ทำงานอะไรอยู่หรือเปล่า? มองงานไหนอยู่?" บอก ผมก็บอกว่า "เนี่ยผมทำยูทูบอยู่ อืทำยูทูบม อยู่ครับ เป็นงานบนอินเทอร์เน็ต" เขาบอกว่า "ได้เดือนเท่าไร?" ผมแบบ 120 นี่มึงก็ตอบไปอย่างงี้เลยเหรอ? เออ เชี่ย ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยโกหกไง โอ้โฮ เถื่อนเขาหสัสัวตว์ เราะแล้วเขาก็เดินไปเลย แล้วพหี่ัวบเอรก าะใส่หน้าเลยอะ แบบ แล้วก็เดินไปเลย เหมือนแบบ เหมือนกูกวนตีนเขาอะ แล้วมึงรู้สึกยังไงอะ? ก็หน้าชานะ พูดตรง ๆ ก็หน้าชา เออ แต่ว่าในมุมหนึ่งคือกูเป็นคนดื้อไง อืกูเป็นม คนแบบกูไม่ค่อยเอาความคิดคนอื่นมาเป็นตัวแบบตัดสินน่ะ อืม เชกูแบี่บ ย ไอ้สัตว์กูไม่สนอะ กูจะทำอะ กูจะทำให้มันได้อะ เออ โอ้โฮ อันนี้ผมไม่ได้พูดโม้นะ เรื่องเนี้ยไปถามใครก็ได้นะ ตอนที่ผมพากย์ Dreamcatcher ไปถามทุกคนได้เลย ถาม Sunwolf อะ ถามแบบปอมอะ เพราะทุกคนก็ได้เรตเดียวกับผมมั้ง ผมไม่รู้คนอื่นได้เท่าไร เกมละ 20 บาท ช่วงที่เป็นนักพากย์อะ พากย์ DOT ช่วงแรก ๆ ช่วงแรก ๆ นะ เกมหนึ่งอะ ชั่วโมงหนึ่ง 20 บาท ก็คือมึงพากย์เกมชั่วโมงหนึ่งอะ มึงมีเงิน เล่น เกมตามร้านเกมได้ชั่วโมงหนึ่งอะ เชี่ไมย ่มีเงินเหลือแดก ซื้อโค้กได้กระป๋องหนึ่ง เออ แล้วคุณนึกดู ไอ้เชี่ย วันหนึ่งมันไม่ได้มีให้พากย์เยอะ ต่อให้วันหนึ่งมันมีเกมให้พากย์เยอะ มึงพากย์ 2 เกมติดเสียงมึงก็หายแล้ว วันหนึ่งมึงจะพากย์ 3 เกม พรุ่งนี้มึงไม่มีเสียงพากย์แล้ว ก็คือ มันก็ต้องแบบว่า มันต้องหัวชนอะ เอาหัวชนกำแพงจนกำแพงแม่งแตกอะ คือ ไอ้เชี่ย เนื่องจากว่าเคสพี่บวงมันเป็นเคสที่มันค่อนข้าง rare มันหายากในสังคม ในคน ใช่ คนโดย คือ ทั่วไปฟังมาแล้วบอกเลย เชี่ย เขาทำไม่ได้ไง พูดตามตรงว่าผมมีครอบครัวสนับสนุนไง อา พ่อแม่ผมมีที่อยู่ให้ มีที่กินให้ แล้วตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ เขาก็มองว่า โอเค เขาก็ยังแบบใช้จ่ายให้เรา อืม นึกออกใช่ไหม? อา ๆ ๆ ผมย้ำอีกครั้งว่าผมเริ่มทำตอนผมยังเรียนอยู่ อืม ผมไม่ได้แบบว่าจบมาแล้วก็เตะฝุ่น แล้วก็นั่งอยู่ที่บ้านเล่นเกมอย่างเดียว อา ใช่ แล้วมันก็ดีตรงที่ว่า ตอนที่ผมจบเนี่ย มันก็เริ่มเป็นชิ้นเป็นอัน รายได้มันก็เดือนหนึ่งประมาณ 10,000 10,000 โอ้นิด โฮ โอเคแล้ว ๆ ก็เรียกว่าพออยู่ได้ มันก็เลยเหมือน เราก็ทำมาเรื่อย ๆ มันก็โอเคขึ้นเรื่อย ส่วนใหญ่ อืม คนจำนวนมากที่อาจจะไม่ได้มีโอกาส หรือว่าไม่สามารถมาถึงจุดที่พี่บวงมาถึงได้เนี่ย คำถามคือว่า ถ้ามี 2 อันน่ะ ผมสามารถเรียกได้ไหมว่าเนี่ย ผมมีงานที่ดีแล้ว ผมมีแค่ 2 อันน่ะ มันจะได้เป็นงานที่ดีได้ไหมพี่? ผมว่ามีแค่ 2 อันก็เป็นงานที่ดีแล้วนะ เพราะว่าชีวิตจริงกับนิยายมันไม่เหมือนกัน อืม พูดตามตรงว่าการที่จะมีทั้ง 3 อันเนี่ยมันยาก ใช่ เอาว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์อะ ใช่ คนไทมี่ แม่งแบบ ไม่ถึงอยู่แล้มีว งานที่ได้ทั้ง 3 อันอะ ใช่ ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ เชี่ย ขอบคุณคุณ จูกันเหลี่ยเหรอครับ? อ่านอย่างงี้เหรอครับ? ผมเป็นคนที่ไม่ชอบงานของตัวเอง คือการดูแลบริษัทต่อจากพ่อ เศร้าทุกวัน 8 ปีเหมือนต้องเรียนรู้ใหม่ เงินมันดีแต่เราไม่ได้ชอบ แต่ผมทำทุกวัน ยอมแพ้ทุกวัน แต่แม่งต้องมาเจอทุกวัน จนตอนนี้ดูแลได้ 100% จากคนอีกมุมมองหนึ่ง นี่ อืม อันนี้คือมี 2 อัน ไม่มีอันที่ 3 ใช่
แล้วมัน คื จะ อ เป็น ผมอยากจะมอง ผมอยากจะให้คุณมองตามความเป็นจริงว่าแบบ การที่คุณมี 2 อันเนี่ย แม่งก็ดีมากแล้ว อืม คือผมคิดเลยว่า ตอนที่ผมวิเคราะห์อะนะ ตอนนั้นน่ะ ผมก็คิดว่า กูจะทำอย่างงี้ไปสัก 1-2 ปี ถ้ามันไม่เวิร์กอะ กูก็ต้องไปทำงานปกติ ซึ่งงานปกติเผลอๆ มันอาจจะมีแค่อันเดียว ก็คือมันมีรายได้ แต่มันไม่มีเงิน มันมีรายได้ แต่มันไม่ได้เป็นความชอบ แล้วมันไม่มีเวลาชีวิตมึงเหลือแล้ว เชี่ย งานปกติทั่วไปมันมีแค่อันเดียวอะ มีทางเลือกไม่มากหรอก และการที่มันมี อื อันเดียว ม มันคืองานที่ดีไหมพี่บวง หรือว่ามันก็เป็นงานที่ดีไม่ได้ ถ้าเกิดมันมีอันเดียว ในมุมพี่บวง? ก็ต้องบอกตามตรงว่า มันไม่ใช่งานที่ดี เชี่ย แต่มันเป็นงานที่คุณก็ต้องทำ ถ้าคุณไม่มีตัวเลือกมากกว่าเนี้ย อืม มันเหมือนถ้าคุณจมน้ำอะ คือคุณอยากจะให้คนแบบว่าขับเรือมารับอะ แต่แม่งแบบโยนห่วงยางที่แม่งแฟบ ๆ มาให้ แล้วมึงต้องมานั่งเป่าลมเองอะ ก็คือมึงก็เลือกเอาแล้วกัน ว่ามึงจะคว้าห่วงยาง มึงจะเป่าลม หรือมึงจะจมน้ำแล้วก็รอเรือมารับอะ ใช่ มองกันตามข้อเท็จจริงของชีวิตอะ ใช่ บางทีมันรอไม่ได้เว้ย ถูก บางทีคือจังหวะชีวิตคนน่ะ มีอะไรมันคว้าเอาไว้มันก็ต้องคว้า มึงต้อง พูดกันตามจริง มึงต้องเอา 1 ขาก่อน เพื่อที่มึงจะแข็งแรงพอไปหา 2 ขา คือชีวิตมันรวดเร็ว มันรีบไม่ได้ ใช่ จริง ใช่ มันต้องเป็นสเต็ป ๆ กูยังจำความรู้สึกตอนที่จบมาใหม่ ๆ แล้วแบบ เลือดร้อนนักลงทุน กูอยากรวยเร็ว กูอยากเอาเงินก้อนไปใส่ กูต้องการอะไรเงี้ย ไอ้เชี่ย ผ่าน process นั้นมาหมดแล้วรู้เลยว่า กว่าจะได้ 1 ขา 2 ขา 3 ขานี่มันต้องสั่งสม มันต้องอดทนเยอะมากพี่บวง อืม คนก็โดเนตมาบอกว่า ตอนนี้ช่องพวกพี่เลี้ยงชีพได้หรือยังครับ? จะได้ดีใจ ขอบคุณมากครับ คุณแอดมินแซ็ก ถ้าเอาแค่ช่องนี้นะ เอาแค่แบบว่าผมเลิกทำอย่างอื่นแล้วอะ แล้วก็เดือนหนึ่งทำ 4 วัน เพราะว่าเราสตรีมอาทิตย์ละวันใช่เปล่า? ใช่ อยู่ได้ สำหรับผม แค่ช่องนี้เรา 2 คนเรายังมีชีวิตกันอยู่ได้ ไม่นับช่องพี่บวงส่วนตัวนะ เชี่ย ก็เรียกว่าต้องขอบคุณทุกคนอะ ที่ให้การสนับ ที่ให้ สนุ การ น สนับสนุนนะครับ คือเรื่องนี้นะ อันนี้พี่บวงเล่าจบแล้วใช่ไหม? ผมจะขออนุญาต ย้อนกลับไปเรื่องของผมนิดหนึ่งนะ งานที่ดี ผมเริ่มจากเด็กที่ผมเรียกว่าตัวเองเป็นคน competitive ในระดับหนึ่งอะ เรียกว่าไม่แพ้พี่บวงแล้วกัน สูสี ผมก็เป็นคนที่อยากจะเอาชนะอะไรตัวเองเหมือนกัน มีอีโกสูง อะไรเงี้ย ตอนเด็ก หลังเรียนจบมาเนี่ย ความคิดมันก็มาเลยว่า แน่นอนเป้าหมายของเรา งานที่ดีของผมคือเงินเยอะ ตำแหน่งสูง เพราะว่าตอนนั้นเป็นคนเปราะบาง เป็นคนแบบตื้นเขินพี่บวง ชีวิตกูอยากจะอวดอย่างเดียวนะ ขอบคุณคุณจุ๋ม31176นะฮะ สำหรับ 25 ฮ่องกงดอลลาร์ ขอนอกเรื่องการย้ายบ้านย้ายประเทศบ่อย ก็ทำให้ชีวิตจิตใจย่ำแย่สุด ๆ ก็ โฮมซิกอะนะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ แต่ผมขออนุญาตกลับเข้ามาเรื่องผมนะ คือ ตอนที่ผมยังตื้นเขินเนี่ย ผมเอาเงินกับตำแหน่ง หรือว่าบริษัทใหญ่เป็นที่ตั้ง ถ้ามีโอกาสได้ใช้วุฒิการศึกษาตัวเองเข้าไปมีตำแหน่ง ได้ใส่สูทนะ ได้เดินเตะจุยหน่อยนะพี่บวง ใส่นาฬิกา เวลาถ่ายรูปต้องเกี่ยวนาฬิกาขึ้นมาเนี่ยนะ โอ้โฮ รู้สึกว่าแม่งเท่ระเบิดเลย อันนั้นคือความคิดตอนเด็ก แต่ผมได้มีโอกาสที่เข้าไปทำงานที่ได้เงินเดือนสูงพี่บวง เพราะฉะนั้น ขาแรกผมมาแล้ว แต่ว่าผมทำไป 3 ปีพี่บวง มันเบิร์นเอาต์เร็วมากเลย เพราะว่าเหมือนผมค่อย ๆ ค้นพบธาตุแท้ตัวเองว่า จริง ๆ แล้วเนื้อแท้ของผมอะ มันมีความใกล้เคียงกับพี่บวงอยู่ คือผมอยู่ในกรอบยาก ผมเป็นคนจังไรหมา ผมเป็นคนที่ชอบอยู่นอกกรอบอะ นึกภาพออกไหม? มันอยู่ใน ไปเจออาอีคนหนึ่งถือผลไม้มาทักกูทุกเช้า อย่างเงี้ย กูใช้ชีวิตอย่างงี้แล้วกูแบบเหมือนจิตวิญญาณแม่งสู้อะ แล้วสังคมรอบ ๆ ก็ไม่ได้รู้สึกทำให้เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อย เรารู้สึกว่าเราอยู่ในโลกที่เราตัวคนเดียว แม้แบบว่าคนมันจะอยู่รอบตัวเยอะ นั่นเป็นสาเหตุที่ผมเริ่มสังเกตแล้วว่า ไอ้เป้าคำว่างานที่ดีของเราอะ ที่เราตั้งมาเหมือนคนอื่น แม่งไม่ใช่แล้ว เราตั้งเป้าผิดแล้ว มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมอะลาออก แล้วก็หันเหไปทำอะไรที่มันเรียกว่ามันต้องทิ้งทุกอย่างเลยพี่บวง ผมเคยเล่าไป ผมฉีกเรซูเมทิ้ง คือชีวิตนี้กูจะไม่สมัครงานแล้วไอ้เหี้ย ซึ่งอีกครั้งหนึ่งผมก็เตือนอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่อย่าไปทำแบบผม ผมรอดมาได้ มันมีคำว่าดำรักอยู่ค่อนข้างเยอะพี่บวง มันใช้รัก เพราะว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจอะ
บางครั้งมันขึ้นอยู่กับโชค ทีนี้ อืม ตอนที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็เลยไปในลักษณะที่ว่า ผมอยากตามหาความหมายของการที่ว่า ผมอยากหางานที่ดีของตัวเอง ที่ว่าก่อนหน้านี้เรามีนิยามมาแล้วนะ แต่มันเหมือนกับว่าทำไมคนอื่นน่ะมันดูลงล็อกกับนิยามนี้มันดูอยู่ได้วะเรามองไปได้เพื่อนคนนั้น เรามองไปได้เพื่อนคนนี้ มันเข้ากับนิยามนี้แล้วมันดูเอนจอยชีวิตมากเลย แต่กูอะคือกูสู้มากเลย กูไม่ชอบเลยว่ะกูไม่ชอบตัวเอง กูไม่ชอบสังคม ก็เลยสุดท้ายไปโผล่ที่ญี่ปุ่น แล้วคนที่ให้คำนิยามของคำว่างานที่ดีอะก็คือท่านเซียนกบ พี่วงจำท่านเซียนกบผมได้ไหมผมเคยเล่าเรื่องเซียนกบ จำได้ครั้งแล้วก็พูดถึงเรื่องของสวนชาใช่ไหม เจ้าของไร่ชาผมขออนุญาตขึ้นภาพนี้พี่บงระหว่างเล่าต้องมีรูปไปด้วยมันถึงจะอินทำให้บงน้ำตาแตกรอบสำหรับคนที่อาจจะเคยอ่านบทความผมบ้างนะ มันก็มีหลากหลายช่วง แต่ผมจะขอตัดมาช่วงหนึ่งหลังจากที่ผมได้เริ่มฝึกงานกับพระ พอพระมันเริ่มเกานิสัยเราได้แล้ว มันกระเถิบมาเป็นผมมาทำงานกับคุณโคต้าซังซึ่งก็คือคาคาชิเซนเซกูพี่บงจำได้ที่ผมเพิ่งไปเจอที่ไทเปมา พอเราเทรนกับโคต้าซังเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเขาจะส่งเราไปที่ท่านเซียนกบละมันเหมือนในการ์ตูนเลยพี่บวงคือมึงก็ต้องเข้าใจระบบการทำงานนิดนึงเพราะว่ามึงยิ่งไปทำงานกับรุ่นใหญ่อะเขาไม่มานั่งทรีตมึงเป็นลูกค้าเป็นแขกอะไรเงี้ยเขาต้องการใช้งานมึงแบบถึงลูกถึงคนนึกภาพไหมครั้งแรกที่ผมไปทำงานที่ไร่ชาตอนนี้นะผมทำอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งมีแค่ผมกับเซียนกบ2 คนผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเพื่อเป็นการให้เกียรติคุณมิยาโซโนะฟุกุโอะอันนี้คือชื่อเต็มๆแต่ผมเรียกเซียนกบคนจะได้เข้าใจง่ายๆคนที่ให้ผมกินส้มอ่ะจำได้ไหมตอนผมไปเจอครั้งแรกนะงานที่ผมต้องทำพี่บวงในที่นี่คือถอนวัชพืชเนื่องจากว่าหมู่บ้านในทั้งหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าวัชพืชเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มงานมหาศาลมากเลยกับการที่มึงแค่ต้องดูแลต้นไม้นะมึงต้องมานั่งกำจัดพวกแมลงหรือว่ามานั่งถอนวัชพืชด้วยมือเพราะฉะนั้นงานของผมคือผมต้องเดินเนี่ยมึงเห็นทางเดินไหมไอ้ร่องเนี่ยไอ้ร่องเหี้ยเนี่ยมันจะมีพวกใยแมงมุมเยอะมากแล้วมันจะมีแมงมุมตัวใหญ่ๆเกาะอยู่เต็มไปหมดเพราะว่ามันถูกทิ้งล้างเอาไว้นานๆแต่ว่าเราก็ต้องเดินฝ่าแมงมุมไปแล้วถ้าพี่บุ๋มพยายามสังเกตมองไปเนี่ยในชาเหล่านี้ใบชาเหล่านี้มันจะมีใบวัชพืชอยู่ซึ่งมึงมองแทบไม่ออกเลยอันไหนใบชาอันไหนใบวัชพืชอ้าวงานของก็คือมันต้องใช้ความชำนาญมันต้องใช้ความชำนาญในการแยกใบชากับใบวัชพืชแล้วมึงก็ต้องเอามือล้วงเข้าไปลึกสุดเลยนะเพื่อถอนมันจากรากแล้วมึงมาเด็ดใบมันนะพวกนี้มันก็แตกใหม่มันไม่มีประโยชน์มึงต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าแม่งเยอะมากแล้วตอนกูไปแรกๆพี่บวงคือมึงไม่มีสกิลตามึงยังแยกอะไรไม่ได้วาลูโตะแบบสกิลเลเวลเพิ่งแบบอาจจะ 2.5 เพิ่งผ่านงานโควต้าซางมายังไม่มีฝีมือมากกูทำงานช้ามากพี่บวงแล้วสิ่งที่กูได้ยินคือสมมุติว่าเขาแบ่งโซนหนึ่งมาให้กูแล้วเซียนกบเขาก็จะทำอีกโซนหนึ่งใช่ไหมกูจะได้ยินตลอดเวลาเสียงเซียนกบจะลอยมาเลยว่าโอ้ยรู้ตัวไฮยาคุพี่บวงเคยได้ยินคำนี้ไหมไฮยาคุเร็วๆหน่อยไฮยาคุคือแปลว่าเร็วๆหน่อยเวนแล้วคือเขาจะพูดตลอดเวลากูเดินเข้าล็อกเนี่ยกูจะได้ยินเสียงนี้ตลอดซึ่งมันก็ค่อนข้างกดดันเพียงแต่ว่ากูก็เรียกว่าไปทำด้วยใจเต็มเปี่ยมไหมพี่บงกูก็ไม่อยากจะทำให้เขาเสียความรู้สึกกับคนไทยงานมีอะไรกูก็ทำบอกว่าทำเต็มที่แต่เต็มที่ของเราอะเรียกว่ามันไม่พอของเขามึงเข้าในภาพไหมแต่ว่าช่วงเวลาที่ดีของการทำงานกับคุณฟุกุก็คือพอมึงทำไปถึงจุดนึงแล้วเนี่ยคุณฟุกุก็จะเรียกมานั่งพักเบรกซึ่งพักเบรกของเขานะคือแบบครึ่งชั่วโมงเลยก็จะไปนั่งกับบนหลังรถกระบะแล้วก็นั่งสูบบุหรี่กันคุณฟุกุก็จะเขาจะมีต้มน้ำชามาชาแบบก็เนี่ยที่เขาทำนี่แหละแล้วก็เขาจะแจกเซมเบ้เป็นเซมเบ้ทรงคล้ายๆกระดองเต่าแล้วก็จะนั่งกินเซมเบ้จิบชาแล้วก็สูบบุหรี่กันโดยที่ไม่คุยกันเลยพี่บัวเพราะว่าเซียนกบอ่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยส่วนกูก็ญี่ปุ่นน้อยนิดมากแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้วันหนึ่งประมาณวันที่3ละคุณฟุกุก็ถามกูว่าวารุโตะอะไรคือสิ่งที่สำคัญของการทำงานกูไม่เข้าใจทั้งประโยคนะแต่กูได้มาเป็นคำแบบ
ชิโกโตะที่แปลว่างานอิชิบังแปลว่าอันดับที่หนึ่งหรือว่าคำว่าไดจิที่แปลว่าสำคัญที่กูได้มานิดหน่อย อืม แล้วกูก็เลยบอกว่าคุณฟุกุเขาคงจะรำคาญที่กูทำงานช้ามั้งเพราะว่ากูเดินช้ามากกูค่อยๆละเมียดละไมกูก็บอกมันดูยากกว่าไหนวะมันก็แค่นี้มันก็หยิบมันก็ดึงขึ้นมาเดี๋ยววะนึกภาพออกไหม อืม กูก็เลยบอกว่าผมทำงานช้าไปใช่ไหมผมต้องฮายากุใช่ไหมฮายากุอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม อืม คุณฟุกุก็ฟังแต่ว่าไม่ตอบเขานั่งดูบุหรี่เขาถามนะแต่ว่าพอคำตอบมาเขาไม่ตอบ คือกูก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจคำตอบกูหรือเปล่าอะแต่เราก็ใช้ชีวิตกันแบบไม่ค่อยคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆพอผ่านไป2-3 วันปุ๊บก็ยังต้องมาทำงานนี่อยู่ กูก็เร่งสปีดเลยไปวงกูก็มาแบบว่าเริ่มวันกูตั้งใจว่า วันนี้นะกูจะเอาให้ทำงานให้เท่ากับคุณฟุกุโอะเลย ประมาณว่ามึงเสร็จ10 แถว กูก็ต้องเสร็จ10 แถว กูตั้งใจว่าสปีดต้องมาก่อนไอ้เชี่ยวันนี้มากูเดินซอยอะไรพี่บอกกูเดินล้วงกูดึงกูแบบว่า คือประมาณว่าแข่งขันอ่ะเขามองกูมองเขานึกภาพออกไหมเดินดึง หยิบมั่ว เดินดึงไปเลย สุดท้ายพอหมดประมาณสัก40 แถวเนี่ย เสร็จใกล้ๆกันกูก็ยืนพราวเลยพี่บัวว่าโอ้โหหำตั้งเลยเป็นไงเจอเด็กไทยเข้าไปหน่อยคุณผู้ก็เรียกเขาไปนั่งพักเบรกเขานั่งเบรกเขาก็ถามคำถามเดิมว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญของการทำงาน กูก็เลยบอกว่าความเร็วเหมือนเดิม พอกูบอกความเร็วปุ๊บคุณฟุกุโอะลุกจากที่นั่งเขาแล้วเดินไปในโซนของกู ที่กูทำงานเมื่อกี้เนี่ย แล้วเขาก็ดึงวัชพืชออกมาอีกประมาณ100 โลอ่ะคือประมาณว่ามึงบอกว่าความเร็วคือสิ่งสำคัญใช่ไหมแต่ว่าคุณภาพงานมึงห่วยมาก แล้วกลายเป็นว่าเบรกนั้นครึ่งชั่วโมงนะเขาไม่เรียกกูมาทำงานนะพี่บวงเขาให้กูนั่งพัก แต่เขามาทำงานในพาร์ทกู แล้วให้กูนั่งดูเขาทำงานไอ้เชี่ยมันเหมือนกับว่าอีโก้มึงมันแตกอะพี่บวงมันแตกสลายแบบมึงกระจอกอะมึงเข้าใจไหมเวลาผ่านไปเรื่อยๆเขาก็จะถามคำถามนี้เรื่อยๆกูก็จะพยายามเรียนรู้ว่าเขาต้องการคำตอบแบบไหน มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคคำว่างานที่ดีมันคงจะหมายถึงคุณภาพเหรอมั้งกูก็เลยบอกเขาไปแบบนั้น ว่าเฮ้ยเวลาเขาถามว่าเนี่ยชอบเวลานั่งสูบบุหรี่กันชอบถาม อะไรคือสิ่งที่สำคัญของงานที่สุดแล้วกูก็วันหนึ่งกูก็ตอบว่า คุณภาพ ซึ่งความเร็วอ่ะมันอยู่ในนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพ แต่ว่าความเนี้ยบและงานที่เสร็จ นั่นต่างหากคืองานที่ดี ผมทำงานได้ดี คุณฟุกุโอะฟังคำตอบผมเนี่ย ก็ไม่ตอบเหมือนเดิมพี่บวงก็นั่งยืนหน้านิ่งขึ้นไปเนี่ย อันนี้คือพาร์ทแรกที่ผมจะเล่า หลังจากที่ผมฝึกงานคุณฟุกุโอะทั้งที่ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเท่าไหร่เนี่ยแต่เขาก็พยายามจะสอนงานเรามาเนี่ย มันก็แบบเป็นสกิลติดตัวเรา หลังจากนั้นผมก็ได้ถูกย้ายไปบทไปพาร์ทอื่น ไปทำงานกับอดีตหัวหน้าหมู่บ้านที่เป็นท่านรุ่น3นึกภาพออกไหมตัดมาฉากสุดท้ายพี่บวงคือวันสุดท้ายที่ผมกำลังจะกลับมาเมืองไทย ปกติวอลเนเทียเวลากลับเนี่ยไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ก็คือมีการกินข้าวเลี้ยงสั่งลาที่เอกาวโนโมริเล็กน้อยแต่ว่ากูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่บวงคุณฟุกุเขาจัดงานแฟร์เวลปาร์ตี้ให้พิเศษกูคือเขาไปเหมาร้านอาหารที่มีอยู่ร้านเดียวคุณมาเลซังที่ผมเคยเล่าที่เขาเสียสามีไปแล้วเขาไปเหมาร้านอาหารแล้วก็จัดงานแฟร์เวลปาร์ตี้เรียกทุกคนมากูดีใจมากไอ้เหี้ยตอนเห็นทุกคนทั้งหมู่บ้านมางานแฟร์เวลอำลาเรานะคือแบบน้ำตากูไหลเลยแล้วพองานมันเริ่มปุ๊บใช่ไหมคุณฟุกุโอะจากเป็นคนที่ไม่สนอะไรเลยวันนั้นแกใส่สูทมาเลยเหี้ยเช็ดแม่กูแบบท่านหัวหน้าเขาให้เกียรติขนาดนั้นเลยแล้วบนโต๊ะอาหารก็คุยกันมากมายพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก่อนที่จะกลับคุณฟุกุโอะก็ถามกูอีกทีหนึ่งบอกว่าวารุโตะมึงได้คำตอบแล้วหรือยังว่างานที่ดีคืออะไรวนนั่งเลยเฮียประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายเดือน แล้วถ้าใครได้มีโอกาสไปอ่านบทความที่ผมเขียนน่ะมันจะพอเข้าใจว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่นานพอสมควรแต่ผมสรุปสั้นๆอย่างนี้แล้วกันว่าคำตอบที่ผมได้เนี่ยที่ผมตอบคุณฟุกุโอะไปก็คือว่าจากที่ผมทำงานที่นี่มาร่วมครึ่งปีนะผมไม่ได้รับเงินเดือนเลยแต่ว่าผมรู้สึกเติมเต็มมากเลยแล้วผมยังอยากทำงานอยู่ทุกวันผมมีความสุขมากสุขภาพผมแข็งแรงมากเลยผมคิดว่าที่มันทำให้ผมแฮปปี้ได้แบบเนี้ยการทำงานที่ดีคือ
การที่เราอุทิศตัวเองให้กับอะไรสักอย่างหนึ่งแบบเพื่อคุณภาพ แล้วสิ่งเนี้ยมันมีประโยชน์กับคนอื่น มันต้องมีประโยชน์กับคน อื อื่ ม น แต่มันจะสมบูรณ์แบบไม่ได้ เพราะว่าสิ่งรอบตัวเรามันมีหลายอย่าง เวลามึงทำงานเนี่ยมึงเอาตัวเองอุทิศลงไปเนี่ย มันมีเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเรากับลูกค้า ตัวเรากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหัวหน้า หรือคู่แข่งหรืออะไรต่างๆ มันจะสมบูรณ์แบบได้เมื่อเราอุทิศไปแล้วด้วยความจริงใจ แล้วสิ่งรอบๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม ลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงาน เขาอุทิศกลับมา ด้วยความจริงใจสเกลเดียวกัน เมื่อมันเกิดการ give and take ที่สมบูรณ์แบบนี้ มันถึงเติมเต็มผมในการทำงานที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถอยู่ไปแบบยาวๆได้ แล้วผมไม่รู้สึกเหนื่อยที่จะเลิก แล้วผมก็เติมเต็มทุกๆวัน พอกูต่อไปแบบนี้ปุ๊บเป็นครั้งเดียวที่กูเห็นท่านเซียนกบเนี่ยพยักหน้าว่ากูว่าคำตอบมึงอันเนี้ยโอเค แล้วเขาก็เดินมา กูจะร้องไห้แป๊บนึงพี่วงขอโทษเขาก็เดินมาลูบหัวว่าดีมากอะไรประมาณนี้แล้วก็ตั้งแต่นั้นกูกลับมาเมืองไทยมันก็เลยได้เป็นนิยามของตัวเองว่าแต่ละคนมันคงมีงานที่ดีไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทดลองทำมึงจะไม่มีทางรู้เลยว่าตัวมึงแวลูอะไรมาก ส่วนตัวกูแวลูแบบนี้ แล้วก็เลยรู้สึกว่าคำตอบเนี้ยมันน่าจะครอบคลุมหมดแล้ว อาจจะไม่ได้ตรงกับพี่บ่วงที่แยกมาเป็น3 ขาแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยในส่วนของค่าตอบแทนที่มันสมเหตุสมผลนะมันรวมไปอยู่กับว่าเมื่อมึง give หรือมึงทำงานลงไปแล้วแล้วคนเขาเห็นคุณค่ากับงานที่มึงทำเขาก็เลย give back กลับมาซึ่งมันก็คือผลตอบแทนแหละซึ่งในมุมกูขอแค่มันอยู่ได้ไม่ลำบากขัดสนแต่ขอให้เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเรากับลูกค้าของเราสินค้าเรามันมีคุณภาพมันมีความจริงใจน่าจะแค่นี้มันก็น่าจะเป็นงานที่ดีสำหรับกูแล้วก็เลยเอามาเป็นเรื่องเล่าซึ่งผมไม่ได้เขียนบทนี้ลงไปในหนังสือของตัวเองเป็นพาร์ทที่มันผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมไม่ได้เขียนนะแต่พอมีคนถามเรื่องนี้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะเอาเรื่องนี้มาเล่าก็ถือว่าเป็นการเอามาแชร์แล้วกันเล็กๆน้อยๆนะฮะประมาณนี้ไม่บ่วงเรื่องของผมได้ไหมหรือว่าฟังเรื่องของพี่บิ๊กแล้วมันทำให้ผมช่วงแรกๆนะมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมไปทำ work and travel ที่อเมริกานะยังไงก็คือเอาตรงๆเราก็เป็นคนที่แบบว่าไม่เคยทำงานเลยวันๆเราก็เรียนใช่ไหมพ่อแม่เราก็แบบว่าดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องไปทำงานเราไม่รู้ว่าการทำงานเป็นยังไงตอนที่ไปทำงานwork and travel ครั้งแรกก็คือผมก็แบบทำแบบนึกออกว่าคนแบบไม่เคยทำงานแล้วมาเป็นแม่บ้านเป็นแบบว่า housekeeper ไอ้เชี่ยคือก็โดนด่าโดนมันไม่เชิงโดนด่าหรอกใช้คำว่าด่าไม่ได้แต่มันเป็นการตีแหละเขาก็บอกว่าทำไมมึงทำช้างี้วะถ้าแปลเป็นภาษาไทยไงทำไมมึงทำช้างี้วะไอ้เชี่ยมึงได้แค่นี้เองเหรอวะแบบนี้เดี๋ยวกูส่งกลับประเทศดีกว่ามึงไม่ต้องมาทำงานหรอกอะไรเงี้ยเขาพูดอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าแบบบางทีแม่งก็เหมือนว่าในระบบของการทำงานบางทีมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมพูดดีๆกับเราไม่ได้มันต้องมานั่งสอนงานกันเพราะคนทำงานแม่งก็แบบแค่ดูแลงานของตัวเองมันก็เหนื่อยมันก็ต้องใช้สมาธิแล้วเงี้ยแล้วแบบพอมันมีคนมาทวงมันก็จะแบบมันคงไม่มีเวลามานั่งประคบประหงมมานั่งโอ้ไอ้เชี่ยกูจำได้เลยแม่งมีคุณลุงคนนึงเป็นเหมือนแบบชาวเม็กซิกันแหละคุณลุงแบบตัวเตี้ยๆผิวค้ำๆหน่อยแต่แม่งแบบแม่งทำงานโคตรเร็วเลยแม่งเดินเร็วมากแล้วแม่งก็ถูกระจกแม่งก็แบบทำนู่นทำนี่อะไรเร็วไปหมดซึ่งมันทำให้กูแปลกใจอย่างนึงตรงไหนรู้ไหมยังไงคือไองานที่กูไปทำมันจ่ายตามชั่วโมงที่เราทำใช่หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราอู้เราได้เงินเยอะกว่าเดิมนะเว้ยก็คือวันหนึ่งมาถึงแม่งบอกว่ามึงมีเท่านี้5 ห้องมึงจะใช้เวลาในการทำความสะอาด5 ห้องนี้ยังไงก็ได้
ถ้าสมมุติว่ามึงเสร็จมึงตอกบัตรออกมันจะมีตอกบัตรเข้ากับตอกบัตรออก ใช่ ใช่ปะ ใช่ใช่ แล้ว ใช่ เขาก็นับเวลาเข้าออกเนี่ยแหละ ว่าเขาจะจ่ายเงินให้มึงเท่าไหร่ อืม ถ้าสมมุติมึงอู้อ่ะมึงตอกบัตรออกช้าไอ้เหี้ยเขาจ่ายเงินให้มึงเยอะกว่านะเว้ย เออ แต่ทุกคนแม่งจะเร่งให้มึงทำงานเร็ว เพื่อที่จะได้ออกไวๆแล้วก็ได้เงินน้อยลง อ่ะ กูว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะ อืม คือในมุมหนึ่งกูเดาว่ามันคงเป็นงานที่แบบว่ามันไม่คงมีใครไม่มีใครอยากมาเสียเวลาทำแล้วก็เงินที่ได้ต่อให้ทำเร็ว มันก็พอแล้วอ่ะ อืม ทุกคนแม่งอยากจะแบบว่ากลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวหรือไปใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ละมั้ง ใช่เพราะว่า แม่งก็แปลกดีเหมือนกัน ที่อเมริกามันคือว่า มึงอยากจะเซฟเวลามากกว่า เพราะว่าการที่มึงเอาเวลามาทำงานไม่เยอะมากเนี่ยมันก็เพียงพอที่มึงจะเลี้ยงชีพแล้วไงมึงก็อยากจะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น ไม่ต้องแบบว่า เหมือนเมืองไทยพอค่าแรงมันไม่พออ่ะมึงก็ต้องอัดมึงก็ต้องโอทีมึงก็ต้องเบิ้ลเข้าไปเหมือนไอ้เหี้ยข่าวพนักงานไดกินที่ต้องทะเลาะกับทางบริษัทอ่ะก็มีสหภาพแรงงานมาทะเลาะมาตีกันอยู่เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ฝ่ายหนึ่งมันเสียเปรียบใช่ปะล่ะพี่บวงมันต่างกับที่อเมริกามากที่แบบไอ้เชี่ยกูทำ6 ชั่วโมงอ่ะกูก็อยู่ได้แล้ว3 วันเหมือนพี่หมื่นเลยพี่บวงเยี่ยส่งพี่หมื่นอ่ะก็ส่งประมาณนั้นอ่ะใช่ปะล่ะก็คือเรื่องทำงานอ่ะผมได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเราไม่ได้ value เงินขนาดนั้นก็อย่างที่พี่บอกมันอย่างที่พี่บวงบอกไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ enjoy กับการใช้เงินไงเราเป็นคน enjoy กับการหาเงินมากกว่าเราสนุกกับการที่เราสร้างสรรค์ผลงานแล้วเรามีคน appreciate เรา enjoy กับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานที่แบบแม่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเราได้จริงๆเรามีพลังที่จะทำงานต่อไปแบบไม่หยุดหย่อนเรา enjoy มากพอเราค้นพบตรงเนี้ยผมก็เลยคิดว่างานที่ดีของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วคุณจะต้องไปตามหาความหมายของคุณเองการที่หลายๆคนบางครั้งอาจจะเสียเวลาชีวิตไปมากเพราะบางทีเราเอานิยามของคนส่วนใหญ่มาทับแล้วเราก็พยายามเดินตามแล้วเดินตามไปก็ไม่ชอบอีกก็ไม่แฮปปี้อีกอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นส่วนนั้นที่ผมอาจจะพอแชร์ได้เรื่องนี้ครับคนเรามันร้อยพ่อพันแม่นะมันไม่สามารถที่แบบว่าจะเอาความหมายของคนอื่นมาใช้กับตัวเองได้ 100% คือผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจากที่ผมสังเกตนะชีวิตคนเราแม่งเวลาจำกัด24 ชั่วโมงเท่ากันหมดคนที่จะนำหน้าคนอื่นได้มีอยู่แค่อย่างเดียวคือคุณต้องใช้เวลาของคุณได้มีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่นคนที่รวยคือมีอยู่2 อย่าง1คือเขามีเงินที่จะซื้อเวลาของคนอื่นมาเป็นเวลาของเขา2คือถ้าเขาไม่มีเงินเขาก็ต้องใช้เวลาของเขาให้มีประสิทธิภาพมากกว่าหมายความว่าอะไรเขาต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นผมว่าคนที่เก่งคือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองแต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นด้วยที่มันทำได้ยากมากนะเว้ยมันต้อง2 อย่างผมพูดตามตรงว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองแม่งยากแล้วนะเพราะว่าอีโก้มันบังตานะแต่การเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นแม่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเรื่องบางอย่างทำไม่ได้เลยอย่างเช่นความรู้สึกคือคุณไม่เคยกินรสชาติเนี่ยไอ้เชี่ยให้คนอื่นแม่งมาอธิบายยังไงคุณก็ไม่มีทางเข้าใจจนกว่าคุณจะได้สัมผัสมันเองเรื่องบางเรื่องคุณยังไงก็ต้องเป็นคุณที่ไปลองแต่เรื่องบางเรื่องคุณสามารถเรียนรู้จากคนอื่นได้แต่ความยากมันอยู่ตรงที่จุดตัดมันอยู่ตรงที่คุณใช้อะไรเป็นตัวตัดสินว่าเรื่องนี้คุณต้องลองเองเรื่องนี้คุณเรียนรู้จากคนอื่นได้อันนี้แหละแม่งจะวัดว่าในชีวิตใครไปได้ไกลกว่ากันไม่ว่าจะในด้านของเงินในด้านของความสุขในด้านของแบบมีเวลาเอาไว้ใช้กับครอบครัวมันยากมากและผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ฝึกตั้งแต่เนิ่นๆมันทำไม่ได้คือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยการเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นมันจะยากอะไรวะคุณเคยได้ยินคำว่ากูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงป่ะโหใครๆก็ต้องเคยได้ยินคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะสอนคนสมัยใหม่ถ้าคนสมัยใหม่ไม่ฟังเขาจะบอกว่ากูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงผมเป็นคนที่เคยมีคนพูดคำนี้ใส่ผมแล้วผมไม่ได้สวนไปนะแต่ผมคิดในหัวว่าไอ้เหี้ยน้ำร้อนยุคมึงมันอาจจะแค่30 องศาไงแต่ว่าน้ำที่กูอาบอยู่แม่งจะ100 องศาแล้วมึงเอาเรื่องของมึงมาสอนกูไม่ได้หรอก
นึกออกใช่ปะ เข้าใจ คือบางทีเนี่ย การที่คุณจะแยกแยะว่าแบบไอ้เชื่อเรื่องนี้คุณต้องไปหยิบเอาจากความผิดพลาดของคนอื่นเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ได้เว้ยเรื่องนี้ต้องลองด้วยตัวเอง ยากและเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้มันเป็นสกิลที่คุณต้องฝึก ยิ่งคุณมีสกิลนี้เร็วเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหน ผมว่ามันจะไปได้ไวคุณอยากจะมีชื่อเสียงเงินทอง คุณอยากจะมีความสบายอะไร หรือคุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการงานในด้านครอบครัวผมว่ามันใช้ได้หมด ใช่ ก็ต้องลองเรียนรู้กัน อันนี้เป็นคำแนะนำแล้วกัน ดีพี่บวกไอ้เหี้ยโคตรโหดดีปะผมก็คิดว่าคนทั้งบ้านไม่ว่าจะเป็นคนวัยไหนอะเรียกว่ามาแชร์กันนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราเก่งกาจอะไรหรอก แต่ว่าผมเฟลมาเยอะเหมือนกันในชีวิต ก็อยากจะให้ทุกคนประหยัดเวลาเพื่อคนรุ่นหลัง คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมเอ่อ Clair of Skill แบบผมอะพี่บวกมันจะมีประโยคคลาสสิกของตัวเองก็คือ เพื่อคนรุ่นหลัง เนี่ยเราก็ผมว่า อย่างน้อยๆคุณฟังได้มากได้น้อยก็เอามาแชร์ผมมอบความจริงใจได้ให้เต็มที่เท่านี้นะ อืม อ่าก็น่าจะจบแล้วไหมพี่โบกประมาณนี้นะวันนี้เชี่ย แล้วเรื่องไดกินนี่สรุปเขาก็ตกลงกันได้แล้ว เรื่องไดกินผมมีโน้ตไว้คร่าวๆนะ คือเข้าใจสถานการณ์ว่า บริษัทเนี่ยเขาก็หลายๆ บริษัทเมืองนอกเขาทำประมาณนี้อยู่แล้วก็คือกดเงินเดือนให้ต่ำเพื่อที่จะเอาไปผ่องถ่ายไปให้เป็นโบนัสทีหลังเขาจะใช้ระบบนี้กันมากขึ้น จะได้ไม่ต้องแบกรับภาระแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่สัญญากับพนักงานไว้เรื่องทองอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าทองแม่งขึ้นไป3 เท่าไงมันก็จ่ายไม่ไหว มันก็มีมุมของนายจ้างที่อาจจะไม่ได้คาดคำนวณมาว่าไอ้เชี่ยสิ่งที่เราสัญญาเราทำไม่ได้ว่ะกับอีกมุมของลูกจ้างที่เสียผลประโยชน์ แล้วผมเข้าใจว่าสุดท้ายอ่ะมันมาจบตรงที่สหภาพแรงงานยอม ก็คือสิ่งที่ลูกจ้างร้องขอไปแล้วเขาบากบั่นอ่ะพี่บวงทำงาน10 ปีไม่ลาเลย มึงเหมือนแบบมึงต้องถวายชีวิตอ่ะแล้วสุดท้ายกับแค่ทอง3 บาทมึงให้กูไม่ได้อะมันกลายเป็นเหลือเงินสด40,000อะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้มึง3% 3%คืออะไรฮะ3%คือเพิ่มจาก150มาเป็น160 บาท เนี่ยก็คือกูดูดีลเนี้ยกูรู้สึกว่าสหภาพหรือว่าแรงงานเสียเปรียบ แต่ถามว่าเข้าใจไหมมันก็เข้าใจได้ เพราะว่าเราคือประเทศโลกที่3ไงคือประเทศที่เหล่านายทุนเขาจะมาแย่งเอาแรงงานราคาถูกอ่ะ ใช่ มันก็จะเป็นสภาพนี้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยนะคือ เราเข้าใจสภาพมัน แต่ผมก็คิดว่ามันก็ต้องเจรจา เพราะว่าในสถานการณ์ก่อนหน้านี้คือเขามีการปิดงานงดจ้างถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจคำนี้คือ เป็นลักษณะว่าไม่ได้ไล่ออก ไม่ให้มึงลาออก แต่ว่ากูไม่ทำงาน มึงก็ไม่ได้ตังค์กูก็ไม่ได้ตังค์ก็นั่งทนกันไปว่าใครจะทนได้มากกว่ากัน ซึ่งไอ้ชี้นายทุนมัน สายป่านมันยาวกว่าอยู่แล้ว โอ้โหคนละเรื่องคนทำงานหาเช้ากินข้ามเขาเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงเฮียอะไรต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่เขาทนไม่ได้หรอก มันก็คือโดนบีบทุกทางอ่ะ แต่ที่มันน่าเศร้าที่มันเป็นปัญหาที่คนก็ถกเถียงกันคือ ในช่วงวันแรกๆที่มันออกข่าวมามันเหมือนประโคมข่าวไปในทางโจมตีแรงงาน พนักงาน แล้วคนไทยสายเขาใช้คำว่าสายลูกทาสอ่ะเข้ามาถมถุยพนักงานทั้งที่พนักงานอ่ะก็ไม่ได้ทำเฮียอะไรผิดเลยนึกว่าเอาไหมคือเขาทำถูกต้อง พนั หม ก ด งานแค่แบบว่าต้องการจะได้ตามที่มึงสัญญาเอาไว้อ่ะมึงสัญญาไว้อย่างเงี้ยมึงให้กูหน่อยดิแต่กลายเป็นโดนด่าพี่บวงคิดพี่บวงมีมุมมองอะไรจะแชร์เรื่องประเด็นนี้ไหมหรือว่าผมเข้าข้างผิดฝั่งอะไรอย่างนี้ไหมก็ผมว่ามองแบบเดียวกับพี่พิกผมมองว่ามันก็เป็นระบบทุนนิยมอะนะคือนายทุนมันก็ยัดตูดลูกจ้างอ่ะเป็นเรื่องปกติคือก็หวังว่ามันจะคือถ้าเกิดสหภาพเราแข็งแรงอ่ะมันก็จะสามารถต่อรองได้มากขึ้น แต่ว่าสหภาพเราก็ยังไม่แข็งแรงมันจะแข็งแรงได้ไงมึงดูรัฐบาลดูเฮียดูส่วนกลางเนี่ยก็ทำงานกันแบบนี้มันก็พูดยากแหละไม่มีทางหรอกคือเอาง่ายๆกำไรปีนี้5,900 ล้านถ้าสมมุติว่าต้องจ่ายทั้งหมดตีเป็นเงินออกมาประมาณเท่าไหร่400 ล้านหรือ600 ล้านคือมันก็ 10% ของกำไรมึงนึกออกไหมแต่ว่าไม่ยอม
อยากลดเหลือประมาณ 6% 5% มเพื่อจะได้เอาเงินไปจ่ายนายทุนเยอะขึ้น เอาไปให้แบบบริษัทมีผลประกอบการตัวเลขดี ใช่ คือ อืม มองกันตามความจริง เฮ้ยนายทุนมันเป็นคนลงทุนมันก็รับความเสี่ยง ใช่ แต่ว่าไอ้ที่ความเสี่ยงตรงนี้มันตีมูลค่าได้ยังไงวะ ว่า มึงต้องได้เปรียบคนอื่นขนาดนั้นน่ะ ก็ สิ่ง ใช่ ที่มึงได้ ไง มันได้เปรียบอยู่แล้วแหละ มัน อืม มันพูดยาก มันมีเรียกว่าหลายส่วนหลายแง่ที่มานั่งพูดคุยกัน คือถ้าเกิดว่ามันเป็น หรื ก อ รณีที่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มึงสัญญา มันบวมเบ่งจนมึงไม่สามารถจ่ายได้หรือมึงต้องเป็นหนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วมึงจะอยากจะมาเจรจาไอ้เหี้ยนี้เข้าใจได้กูว่ามันก็ อืม ใครมันจะไปคิดว่าภายในเวลา2 ปีมันจะมีสงครามแล้วทองมันจะวิ่งขึ้นมา3 เท่ามันก็นึกไม่ออกนึกภาพออกไหมแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นพอชั่นน้อยอ่ะไอ้เชี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้อะกูคิดว่ามันค่อนข้างน่าเกลียดอ่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่า สังคมเรายังต้องการความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราอยากจะพูดได้ว่าเราภูมิใจในความเป็นไทย เรารักไทยเรารักกันเองเงี้ยมันก็ต้องซัพพอร์ตกันให้มันแฟร์ทุกฝ่ายผมว่านะ อืม อืม อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าบริษัทมีหนี้ไหม แต่ว่าข้อมูลจากหัวหน้าสหภาพ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่า เขาบอกว่าปีนี้บริษัทมีกำไร 5,900 ล้าน ปันผล 5,500 ล้าน ปันผลนะครับ คืออธิบายอย่างนี้นะคือบริษัทมันมีหนี้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว มันต้องมีการ มันต้องมีวงหนี้ที่มันจะต้องหมุนจ่ายอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับเงินสดที่เขามีคือเวลาคุณจะดูตรงนี้คุณต้องไปดู cash flow ด้วยไอ้หนี้ ใช่ มันเป็นหนี้ระยะยาวหรือมันเป็นหนี้อะไรยังไง มันไม่ได้หมายความว่าบริษัทเป็นหนี้การที่มีหนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารธุรกิจโดยปกติ ใช่ ก็ได้ มันอาจจะเป็นทริคของการทำ account เพื่อให้ราคาหุ้นมันดี นึกออกไหม การที่คุณมีหนี้หมายความว่าคุณมี leverage คุณมี leverage คือรายได้คุณมันจะเพิ่มขึ้น โดยตัวเลขเยอะมากทั้งนั้นที่จริงๆมันไม่ได้เพิ่มขึ้น มันเหมือนมันเป็นการตกแต่งบัญชีในมุมหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่วิกบอกมันต้องดู cash flow แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือสุดท้ายแล้วต่อให้มีหนี้หรือไม่มีหนี้ปันผลอะไรเท่าไหร่ แต่ความจริงก็ยังอยู่ก็คือมึงขยับเปอร์เซ็นต์จากมึงได้ลดลง 1% น่ะเพื่อมึงทำตามสัญญา แต่มึงไม่ทำอ่ะมึงเลือกที่จะผิดสัญญา แล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เพราะว่าแค่มึงทำได้ นี่ไง เพราะแค่มึงเป็นนายทุนอ่ะมึงมีอำนาจต่อรองอ่ะ ใช่ มันคือข้อเท็จจริงของระบบทุนนิยมแค่นั้นเลยครับ คือก็พี่บอกพูดถูกเพราะฉะนั้นทุนนิยมอีกครั้งหนึ่งมันยังเป็นระบบที่มันก็ยังใช้กันอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีคำพูดในแวดวงวิชาการการเมืองอะไร ทุนนิยมที่มีหัวใจพี่บงเคยได้ยินคำนี้ไหมแต่คำนี้เอามาหลอกเพื่อที่จะเอากระเจียวหยอดเข้าไปในรูตูดมึงอีกทีนึงคือมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีจริงนะแต่ผมก็จะบอกว่า ด้วยสภาวะประเทศไทยประชากรเราการศึกษาประมาณนี้เศรษฐกิจสังคมแบบนี้มันยังโดนกันอยู่เรายังไม่สามารถบีทหรือเอาชนะการเจรจาต่อรองตรงนี้ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่มันเกิดคนมันจะได้มาถกเถียงกันไอคนที่มาถมถุยมาด่าแรงงาน ก็มึงจะได้รับบทเรียนอะไรเข้าไปในซิลิบัมมึงสักเล็กน้อยว่าสุดท้ายแล้วความแฟร์น่าจะสำคัญที่สุดแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่มอบความแฟร์ให้คนอื่นก็ไม่ใช่ว่าชีวิตมึงจะได้ความแฟร์ตรงนั้นไปด้วยใช่คือผมในส่วนหนึ่งเนี่ย ผมไม่อยากให้คนมองว่าแบบเฮ้ยเชื่อนี่มันก็คือธรรมชาติของทุนนิยมพอคุณคิดแบบนั้นน่ะผมว่าถ้าคุณเชื่อฝังหัวแบบนั้นน่ะมันจะเปลี่ยน mindset นะมาทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้เชี่ยแล้วกูจะใช้ลูปโฮจากระบบนี้ได้ยังไงบ้าง กูจะไต่เต้าขึ้นไปอยู่ข้างบนเป็นคนที่มีสิทธิเหนือคนอื่นได้ยังไงบ้าง ซึ่งผมมองว่าในมุมหนึ่งอ่ะคุณอยากขึ้นไปเป็นเมฆสักวันหนึ่งคุณก็ต้องกลับมาเป็นหยดน้ำอ่ะมันคือไซเคิลของชีวิตอ่ะบางทีมันถ้าสมมุติว่าตอนนี้คุณเป็นเมฆคุณเห็นใจหยดน้ำอ่ะแล้วมันทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆจนมันส่งต่อสักวันหนึ่งถ้าคุณเป็นหยดน้ำอ่ะเมฆมันอาจจะเห็นใจคุณไงแต่มันก็เป็นแค่คำถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมใช่ก็สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของความสามัคคีของชาติของคนเริ่มจากพอชั่นเล็กๆแล้วไปฉายเป็นภาพใหญ่ถ้าภาพใหญ่ยังฉายแบบนี้
มันก็เฟลตั้งแต่หยดน้ำข้างล่างกันนี่แหละในมุมผมนะ ก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนากันต่อไปครับ อืม ขออนุญาตเข้า Q&A ครับ Q&A ไหม ตอนนั้น พี่ พี่อายุเท่าไหร่ครับ ตอนที่ไปญี่ปุ่น 26 25 ครับ ผมทำงาน กินเงินเดือนอยู่3 ปี เปลี่ยน3 งาน ช่วงนั้นน่ะ คือเขานิยมเปลี่ยนงานกันเพื่ออัพฐานเงินเดือนใช่ไหม ใช่ ผมไม่ได้ไปทำงานในสายนั้นนะแต่ก็ อืม คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าทำงานเข้าไปทำงานให้โปรไฟล์ดีๆ เพื่อที่จะได้แบบมี Headhunter มาขอให้เราย้ายไปแล้วเราก็อัพฐานเงินเดือน ใช่ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่พี่บิ๊กเปลี่ยนงานไหม ไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นคน อ๋อ มีความรู้สึกที่ชอบเปลี่ยนงานเพื่ออัพเงินเดือนเลย เพราะว่าผมแพชชั่นของผมมันคือการที่ผมได้ทำงานอะไรแล้วมันมีคุณค่า ผมไม่ได้ออกจากบริษัท เพราะว่าเงินเดือนผมน้อย ผมว่าเงินเดือนผมอาจจะอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนจบใหม่นิดหนึ่งไม่ได้เยอะมาก ผมแฮปปี้แล้ว แต่ผมให้มูลค่ากับว่าแต่ละวันน่ะเราสร้างประโยชน์อะไรให้กับบริษัทที่เขาจ้างเรา คือผมค่อนข้างแฟร์ในความรู้สึกเราว่าเขาจ้างเราอ่ะ ผมก็อยากมีประโยชน์ แล้วในช่วงเวลา3 ปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าบริษัทไม่ได้มอบหมายหน้าที่งานที่ผมสามารถใช้ศักยภาพตัวเอง หรือผมสามารถสร้างอะไรที่มันมีคุณค่าได้ ผมรู้สึกว่าผมเอาเวลาไปทิ้งเปล่า ผมพยายามจะทำให้มันเต็มที่อะแต่ว่าผลลัพธ์มันออกมา ผมไม่พอใจ ผมไม่รู้ว่าหัวหน้าพอใจหรือเปล่า เพราะผมไม่มีปัญหากับหัวหน้า แต่ตัวผมเองอะผมไม่พอใจ อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่2คือ ผมไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน ผมไม่ชอบคนที่มีค่านิยมแบบนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของผมแล้ว เป็นสาเหตุให้ผมย้ายงาน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอัพเงินเดือนเลย ผมไม่มีความคิดแบบนี้พี่บวง อันนี้คือส่วนตัวนะ ขอบคุณพี่พิษนะ เชียร์พี่พิษดาวแดงแล้ว สัจธรรมบ้านเราหลายที่เป็นแบบนี้ เคยคิดว่าบริษัทต่างชาติแฟร์ เคยทำเอเจนซี่ต้องทำงาน ต้องถือ KPI เซลล์ไม่มี OT บ่นไปแล้วว่ามันเหมือนทำงาน2 ตำแหน่ง ก็ผมว่าเรื่องนี้ก็มันแล้วแต่ที่นะ บริษัทไทยที่แฟร์แล้วรักลูกน้องก็มี บริษัทต่างชาติที่รักลูกน้องแฟร์ก็มี มันก็มีความเป็นดำรักของมึงส่วนหนึ่ง พี่บอกว่ามึงจะคว้าไปเจออะไรอะผมพูดเลยว่า ผมไม่มีโชคทางด้านนี้ เพราะว่าที่ผมเลือกตัดสินใจไปอะผมเจอเพื่อนร่วมงานที่ผมไม่สามารถคลิกด้วยได้ แล้วผมไม่เจอผู้นำจิตวิญญาณหรือหัวหน้าที่แบบว่ามันดึงศักยภาพผมออกมา ตรงเนี้ยคือ พอผมไม่เจอผมรู้สึกว่า ถ้าผมอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมก็ได้แต่นั่งเสียเวลาเป็นวันๆแล้วก็กินเงินเดือน แต่ผมไม่มีความภูมิใจกับตัวเอง อันนี้คือส่วนตัวผม แล้วตอนที่พี่บิ๊กเข้าไปอยู่ป่านี่อายุเท่าไหร่นะตะกี้มีคนถาม น่าจะประมาณ28-29 ประมาณนั้นพี่พวงประมาณ2 ปีประมาณ28-29ขออ่าน Q&A นะ Q&A ทำไมบางคนหลังคบกันปี้กันแล้วถึงรู้สึกกับอีกฝ่ายเป็นเพื่อนแทนจนไม่สามารถปี้ได้เหมือนเดิม แล้วหาเรื่องเลิกครับ ผมไม่เข้าใจจากคุณไซเบอร์จักชกบ่วง ทำไมคุณไซเบอร์จักถึงคิดว่ามันเป็นการหาเรื่องเลิกอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ คำถามพุ่งเป้าวะเนี่ยคำถามต่อไปเลยพี่บง อยากถามความรู้สึกพี่บิ๊กที่ได้เล่น33เล่าให้หวงฟังหน่อยครับว่าถ้าให้หวงได้ฟังแล้วรู้สึกยังไง ผมเล่นไปแค่แอคเดียว ผมยังไม่รู้เนื้อเรื่อง ผมยังงงอยู่เลยว่าใครมันทำอะไรที่ไหนยังไง ผมอาจจะไม่สามารถเล่าเนื้อเรื่องได้ แต่ว่าประสบการณ์เรียกว่า18 ชั่วโมงแรกเนี่ย ผมชอบเกมเพลย์มัน เพราะว่า ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะกลับไปเล่น Final 9 ให้คนดูพี่บวงแต่ว่าสมัยก่อนแบบ25 ปีที่แล้ว Turn Based อะมันแบบ
มันก็กระจอกงอกง่อยมากพี่บวงค่อยๆกดตีไป แต่พอมันมีระบบ อืม แพรรี่เข้ามาที่แบบเกม turn based มันต้องใช้ฝีมือที่จะเปลี่ยนเกมได้อะแล้วไอ้พวกระบบ ability ของเกม RPG มันก็อัปเกรดไปเยอะ ก็เรียกว่ามันมากในส่วนของตัวของผมนะ ผมชอบ อืม Q&A ฉันใช้เงิน Active ของครอบครัว แม่พี่ชาย แฟนและน้องชายมาสร้าง Passive ตอนนี้เข้าปีที่ 7 แล้ว มันหมดไฟทุกครั้งที่ขอเงิน มันเหมือน 7 ปีที่ผ่านมาไร้ความหมาย เป็นเกษตรกรสร้างพื้นที่ป่า 120 ไร่คำถามคืออะไรฮะ ก็คือคุณเอาเงินครอบครัวมาสร้างรายได้ต่อ แต่ว่าสุดท้ายครอบครัวไม่เห็นประโยชน์ของคุณว่าคุณทำอะไรให้เขาบ้าง แล้วพอคุณขอเงิน ก็คือเขาก็ไม่ได้อยากจะให้หรือเขาก็หงุดหงิดที่จะให้แบบนี้เหรอครับ ผมตีความถูกไหม ผมไม่รู้ว่าคำถามคืออะไร ผมรู้สึกว่ามันยังรอคำถามอยู่อะมันแบบเพิ่งได้เนื้อมา อ๋อถ้าพิมพ์ไม่พอ ก็คือเขา ตัวหนังสือเกิน เหมือนเขาจะถามว่ามันต้องทำยังไงเหรอ ถ้า อ่ะ ในสถานการณ์ที่แบบเขาก็พยายามทำเพื่อคนอื่น แต่ว่าพอเขาขอผลตอบแทนมันกลับไม่ได้อะไรแบบนี้เหรอ สมมุติว่าเป็นยังไงก็ได้พี่บวงจะแนะนำยังไง ก็ อันนี้มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจกับครอบครัวเนาะ อืม บางทีมันกลายเป็นแบบนี้แหละ คนที่ลงแรงทำแม่งไม่ใช่คนที่ได้เครดิต เห็นได้โดยทั่วไปกับพวกธุรกิจกงสี ใช่โอ้โหปัญหาเยอะสัสกรุงศรีอ่ะ ผู้หญิงทำแทบตายลูกชายคนโตได้มรดก นั่นไง แบ แล้ว บเนี้ย แล้วจะแก้ไงพี่บวง ก็ต้องถ้าเป็นสายพี่บวงก็คือถอดตัวเองมาใช่ไหมล่ะพี่บวงก็แบบ ใช่ก็เรียนรู้ แล้ว จากความผิดพลาดของคนอื่น มีให้เห็นเยอะ หมายความว่าคุณก็อย่าเดินรอยตามเขา การเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นที่ผมบอก ไม่งั้นก็ ไม่เรียนรู้ก็ทำไป แล้วก็ มาตั้งคำถามว่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แต่คือ แต่คุณเสียเวลาไป 7 ปีแล้ว ต้องขอพูดว่า ไม่ใช่ว่าจะให้แบบอยู่ดีก็แก้ผ้าโดดออกมาเลยนะไม่ใช่นะคุณก็ต้องวางแผน ใช่ เท่านั้นนะเพราะถ้าคุณมีทุน ใช่ หน่อยวางแผนให้ตัวเอง อ่า ออกมาเป็นอิสระมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อาจจะเป็นอะไร1 2 3 4ล้มไหมยังไงมีแผน B ไหมแต่ว่ามันก็คงจะต้องเริ่มคิดแล้วล่ะถ้าเกิดสถานการณ์มันเป็นอย่างที่คุณว่านะผมว่าไม่มีใครมันอยากทนต่อหรอกไอ้เหี้ย แถวบ้านผมอ่ะเพิ่งมีอีกคนนึงพ่อผมก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยแต่อันนี้เคสล่าสุด อ่า ก็คือเป็นร้านค้าไม่พูดแล้วกันว่าขายอะไร ลูกชายคนโตไม่เคยมาขาย พ่อแก่แล้ว อืม ลูกสาวขายตลอด เอาเงินให้พ่อ สุดท้ายพ่อตายมรดกตกที่ลูกชายคนโต ไล่ลูกสาวออก ลูกชายไม่อยู่บ้านด้วยนะ ไปอยู่เชียงใหม่ โอ้ ร้านที่เคยขายของปิด ตึกไม่มีใครอยู่ ลูกสาวต้องไปอยู่ที่อื่น ชีวิตมันเศร้าเลยว่าพี่บวยเหี้ย เออ ก็คือ เรื่องแถวบ้านแบบเนี้ยเยอะมากเลย อืม แล้วก็พ่อกูเขาก็แบบ คนยุคเก่าเขาก็รู้จักกันหมดอะ อืม มันไม่เหมือนคนยุคเราที่แบบแม่งตัวใครตัวมันแล้วเขามีอะไรเขาก็เล่าให้ฟังเรื่อย อืม ๆปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วก็ยิงกันแย่งมรดก ไอ้เหี้ยเรื่องนี้ต้องระวังมากๆเลยนะ ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ ผมคิดว่า คุณต้องมีความเชื่อมั่นตัวเองเยอะๆนะว่าเราสามารถยืนด้วยตัวเองได้ เริ่มจากความรู้สึกตรงนี้ก่อน Q&A มา เมื่อไหร่จะให้พี่เบสเป็นแอดมินกลุ่มครับ พี่บวง เบสดูอยู่ปะเนี่ย สลาเบสเหรอ เราใช้แบบข่าวปลดได้ไหมซื้อยศอะ คือยศยังไงวะ ข่าวปลดเขามีขายยศแบบเนี้ย ผมว่าใช้หลักการเดียวกันได้นะ เบสถ้าดูอยู่ แบ่งผมกับพี่บิ๊กคนละ 50,000 ก็ตีกลมๆ100,000 โอ้ไอเดียดีอะพี่บวง น่าสนใจ ใครอยา นะ กเป็นแอดมินกลุ่มโอนมาเลย100,000 ครับ โอเคลองนะสลาเบสลองเอาไปพิจารณาดูนะ ไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่านะ ได้ผมว่าราคาแฟร์นะ ก็สมน้ำสมเนื้อนะ กลุ่มเราก็เริ่มใหญ่แล้วคนเยอะ ค่อยๆไปหรือว่าเล็กๆค่อยๆโต ถือว่าเป็นยศแอดมินนี่ก็คุยได้อยู่ในระดับหนึ่ง ขอบคุณคุณสเปเชียลวีดนะฮะ หรือวีค ขอบคุณครับ Q&A Special Week
Q&A ถ้าทุนนิยมมีปัญหาลองสังคมนิยมไหม ประเทศกำลังพัฒนาแบบนี้ พี่ว่าแบบไหนเหมาะกว่ากันครับ สังคมนิยมเราเคยลองมาแล้วไหม คือสังคมนิยมเรายังไม่เคยลองพี่บงเราเคยพยายามลอง แต่ว่าไม่ได้ลอง เกือบ อ่ะ อืม สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ดี ผมว่าสังคม อืม ระบบสังคมนิยมมันจะดีได้ถ้า คุณภาพประชากรมันขึ้นไปติดลมบนแล้ว มันจะเวิร์กคือมันต้องมีคุณภาพก่อน ผมว่าในเบื้องต้นเนี้ยทุนนิยมก็ไปได้ สิ่งที่มันเป็นปัญหา มันคือระบบระเบียบการจัดการข้างในสังคมทุนนิยมนี้มากกว่าไอ้เรื่องของความแฟร์อะไรพวกนี้กฎหมาย ถ้าตรงนี้ดีอ่ะแล้วเราค่อยๆขยับไปเป็นสังคมนิยมเนี่ย ผมว่าดี แต่ผมจะไม่มองเป็นว่าทุนนิยม 100% สังคมนิยม 100% ผมว่าแบบนี้มันเราเข้าใจแล้วว่าสุดโต่งมันไม่เวิร์กแค่ว่าเราจะเบนพอร์ชั่นได้ยังไงให้มากขึ้น น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าในมุมผมนะพี่บงไม่รู้ยังไงอะแต่ผมคิดอย่างนี้ ใช่คือผมคิดว่าสองระบบเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ อืม ถ้าเราเอาพยายามตัดข้อเสียของทั้งสองระบบผ่านกฎหมาย อืม และดึงเอาข้อดีของระบบผ่านแบบการกระจายอำนาจ อืม มันจะเป็นการรวมกันที่เอื้อประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายมาก อืมอืมอืม แต่ก็ต้องพัฒนาใช้เวลาในการพัฒนาเยอะ เพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายนั้น ซึ่งอันนี้มันก็เป็นแค่ความคิดของผมด้วย คนที่มีความรู้มากกว่าผมเขาอาจจะไม่ได้มีมุมมองนี้เขาอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันไม่เวิร์กหรอกการรวมกันของสองอันน่ะ มันก็แล้วแต่มุมแล้วแต่ ความรู้แต่ละคนนะQ&A ขอวิธีเลิกติดช็อตวิดีโอหน่อยครับ ผมก็ยังติดอยู่ตอนนี้ แต่ แต่ว่ามีวิธีแก้อย่างหนึ่งพี่บิ๊กคือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่ว่าตอนนี้กลับมาออกกำลังกายช่วงเย็นๆน่ะก็คือ ไม่ใช่ช่วงเย็นๆดิพอสตรีมเสร็จผมช่วงนี้ผมสตรีมเสร็จประมาณ4-5 ทุ่มใช่ไหม 4-5 ทุ่มผมจะพยายามตัดคลิป จนถึงประมาณ1:00แล้วผมก็ออกไปวิ่งเสร็จกลับมาแบบเล่นเวทในบ้านผมมีดัมเบลอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำเสร็จนอนประมาณ3:00ก็คือแม่งเหนื่อยจนสลบ รอไอ้เชี่ยบางคนเขาบอกว่าไม่ควรจะออกกำลังกายก่อนนอนนะพี่บวงกับพี่บวงมันดันเวิร์กเหรอ ผมทำอย่างนี้ผมเคยทำอย่างนี้นานมากแล้วก็เวิร์กแล้วก็มีคนมาบอกแบบพี่บิ๊กบอกกันแหละว่าเอ้ยมันไม่น่าเวิร์กนะผมเลยไปถามหมอบอกหมอครับ ผมเนี่ยออกกำลังกายก่อนนอนออกกำลังกายจนแบบเหนื่อยมากแล้วก็อาบน้ำนอนหลับสบายตลอด แต่มีคนบอกว่าไม่เวิร์กหมอเขาก็เลยถามว่าเอ้าก็คุณหลับสบายอยู่แล้ว มันจะไม่เวิร์กได้ยังไงอะ แล้วแต่คนโอเค ผมก็เลยแบบมันแล้วแต่คน คือบางคนอ่ะเขาจะให้เหตุผลว่าถ้าออกกำลังกายก่อนนอนก็คือร่างกายมันจะทำงาน แล้วมันจะไม่สามารถหลับได้ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมออกกำลังกายก่อนนอนแล้วผมหลับปุ๋ยเลยหลับสบายตื่นมาคือยิ้มแฉ่งหำตั้งพร้อมว่าวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือสำหรับผมมันเวิร์กไง ก็มันก็ต้องแล้วแต่คนอ่ะ ดูว่ามันเวิร์กไม่เวิร์ก แล้วสรุปคำตอบคำถามเขาอยากเลิกติดช็อตนี้ได้ไหมเนี่ย ผมถ่ายช็อตตอนก่อนนอนไงเมื่อก่อนผมมาติดถ่ายก่อนนอน แต่ตอนนี้คือแบบอาบน้ำเสร็จ แต่งตัวหัวถึงหมอนปุ๊บแม่งหลับเลย คือต้องหาพฤติกรรมอะไรใหม่ๆมาเปลี่ยนวงจรชีวิตที่สังกะตายของเรา ใช่ ตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าวันไหนผมไม่ออกกำลังกายแม่งนอนไม่ได้ มันเหมือนผมทำมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วร่างกายมันเริ่มปรับตัวแล้วมันกลายเป็นว่าวันหนึ่งอ่ะมันมีพลังเหลือเยอะอะเหมือนแบบปอดเราทำงานดีขึ้นร่างกายเราทำงานดีขึ้น มีพลังเหลือเยอะขึ้น ถ้าสมมติวันนี้ไม่ออกกำลังกายอ่ะมันจะตาค้างเลยมันเหมือนแบบร่างกายแม่งยังมีพลังงานอยู่อ่ะแบบมึงต้องใช้งานมันเนี่ยกลายเป็นแบบนั้นไป ผมแนะนำในส่วนของผมแล้วกัน ผมคิดว่ามันคงใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอก แต่เอาว่าในมุมผมนะ คือเราต้องหาอะไรที่เป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันมีคุณค่า เราต้องสร้างคุณค่าให้ได้กับชีวิตอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าคนที่ใช้ชีวิตนั่งถ่ายอะไรเรื่อยเปื่อยบางทีอ่ะมันอาจจะบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่มึงค่อนข้างกิฟต์อัพกับชีวิตโดยภาพรวมแล้วสำหรับบางคนนะมึงไม่มีไฟในการที่จะทำอะไรหรือมีงานอดิเรกหรือมีอะไรที่มึงเอนจอยมึงเสพแล้วแบบมึงเพลิดเพลินน่ะพยายามเข็นตัวเองหน่อยดันให้ตัวเองออกไปทำอะไรใหม่ๆค้นพบค้นหาหรือว่าสัมผัสประสบการณ์อะไรใหม่ๆชีวิตพยายามแบบบังคับตัวเองนิดนึงแล้วพอมันได้
91แล้วอะเดี๋ยว92 93มันมาเองถ้าเป็นผมนะผมอาจจะแนะนำกว้างๆแบบนี้ อืม เอางี้ผมถามพี่บวงมากดีกว่าผมว่าวันนี้ก็ดึกมากแล้ว แต่คำถามที่ผมอยากถาม เป็นไงให้พี่บวง หลังจากโสดมา2 อาทิตย์แล้ว ความเหงาดีลได้ไหมมีปัญหาอะไรไหมโอเคนะ เรียกว่ามันก็ มันก็ชินนะ ไม่มีปัญหามากนะ พอได้นะ อืม ไม่ยังห อา รื จ อว่า จะเพราะว่า มันยังไม่ถึงจุดหรอมั้ง โอ้โฮ มันยังไม่ถึงจุดเหงาอะ มันเพิ่งโสดหรอมั้ง ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ทักทายกิ้งก้างมาได้เสมอนะพี่บวง ผมอยู่ข้างๆพี่บวงเสมอ แต่ถ้าอยากจะให้อัปเดตมันมีเรื่องหนึ่งพี่บิ๊ก เฮ้ย ผมก็คิดขึ้นมาว่าแบบ หรือว่าเพราะว่าเราไม่ได้แต่งงานมีลูกมีครอบครัววะ มันเลย ไม่ได้แบบว่า เห็นอนาคตเท่าไร ยังไงไม่ อ เข้า ยู่ๆ ใจ มันก็มีคิดเรื่องเนี้ยนะ คือผมมานั่งคิด ผมก็มานั่งคิดว่า ถ้าอยู่คนเดียวไปเรื่อย ๆ ก็ แม่งก็ไม่ต่างอะไรกับแบบว่า ตายพรุ่งนี้กับตายอีกแบบว่า 50 ปีเปล่าวะ ผมก็ ต่า คิด ง งั้นนะ มันก็ต่าง ว่า พี่ แบบ บวง มันก็ มัน ผมคิดแค่ว่า มันก็คือชีวิตก็ทำงานหาเงิน แล้วก็ใช้เงินเสพสุขไปเรื่อย ๆ เหรอ อืม แต่ว่าปัจจุบันมันก็มีความสุขแล้วนะ คือผมก็คิดไปเรื่อยว่าแบบ หรือว่าก็มีความสุขของเราแบบนี้ ไปเรื่อย ๆ ทีนิด ๆ แบบนี้เหรอ แล้วในอนาคตความสุขมันจะหายไปไหม หรือว่า จริง ๆ แม่งก็ต้องมีครอบครัววะ ต้องมีลูกวะ อะไรอย่างเงี้ย มันคิดไปเรื่อยอะ มันไม่ได้เป็นความคิดที่ว่าแบบอยากจะมีลูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันคิดไป อ๋อ เรื่อย เป็ มาน กกว่า เป็นพาร์ตที่ตอนนี้หลาย ๆ ประเด็นที่บางครั้งเราอาจจะเคยตัดสินไปแล้ว วันนี้เราเอากลับมาทบทวนใหม่ ว่า มัน ตอนนี้ มั เรา น อยู่ อาจ ต จะ รง เพ ไหน ราะว่า พาร์ตอื่นมันลงล็อกในชีวิตแล้วเปล่า อา มันเหมือน ๆ ๆ เราเริ่มมีเวลาว่างมาก แล้วเราก็มี ออปชัน แล้วว่าแบบ เฮ้ย ตอนนี้เราไปยังไงต่อวะ ในเมื่อเรา สิ่งที่เราเคยอยากทำให้ได้ อืม ตอนนี้มันก็ได้แล้วอะ อืม ๆ เป้าหมายมันยังไงต่อ มันก็ อืม คิดไปเรื่อยนะ ณ ตอนนี้ คิดถึงน้องปิ่นไหม? ก็คิดถึงนะ ก็คิดว่า เฮ้ย ถ้าอยากจะมีลูกอะ มันก็เหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะ ถ้าอยากจะสร้างครอบครัว แบบอยากจะแบบ กลับไปคืนดี อะไรเงี้ย แต่มัน คือไม่รู้อะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่า กูว่ามันฟุ้งซ่านในหัวกูเอง แล้วก็ ไม่ได้อยากจะแอกชันกับมันเท่าไร มี แต่ ได้ ก็คิดว่า มีได้คุยกันเปล่า? คุยกันแค่อย่างเดียว ก็คือปิ่นเขาลืมหยิบไอ้นี่ไป สายชาร์จมือถือ กูก็เลยแบบ ปิ่นเขาบอกว่า "เอาสายชาร์จมือถือส่งมาให้หน่อย" กูก็ขอที่อยู่ แล้วก็ส่งไป อะไรอย่างเงี้ย มันก็คุยกันแค่นั้น อืม คือมันก็เป็นเรื่องที่ว่าแบบ แล้วสุดท้ายมันกลับมาในเรื่องของเวลาชีวิตที่ว่า ต่อให้มึงไม่ใช่ผู้หญิงอะ อืม แต่ถ้ามึงเจอผู้หญิงที่มึงก็รู้สึกว่าโอเคนะ อืม ก็คือมันก็มีเวลาจำกัดอยู่ว่า ถ้ามึงอยากจะสร้างครอบครัว คือร่างกายมันมีเวลากำหนดอะ ใช่ มัน ไง ไม่ใช่ว่ามึงจะมีเวลาไปตลอดชาติอะ เราเคยคุยเรื่องนี้กันบ่อย ๆ อยู่พอสมควรพี่บวง แต่ว่า อืม วันนั้นกับวันนี้มัน ประเด็นนี้ใน ใช่ หัวมันไม่เหมือนเดิมนะพี่บวงนะ ไอ้เหี้ย ตอนนี้มันยังไม่ได้แบบว่ามีเวลามาบีบคั้นน่ะ มึงก็ยังชิล ๆ ไง อา ๆ ๆ แต่พอมึงรู้ตัวอีกที ก็คือแบบเวลาแม่งก็ใกล้หมดแล้ว เชี่ย อืม ก็ ค่อย ๆ ใช้ แล้ว เว ก็ ลาไป ใช่ แต่ว่าคือกูก็เคยคุยกับปิ่นมาตลอดเรื่องเนี้ย แล้วเขาก็บอกตลอดว่า เขาก็ไม่ได้อยากมีลูก อืม แต่ว่า เพราะว่ากูบอกเขาก่อนไงว่า กูไม่อยากมีลูก อืม มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ตอบแบบนี้ เพราะว่ากูมีความคิดแบบนี้ จริง ๆ กูก็ไม่รู้ว่าในใจเขา ยังไง แล้วก็ ใช่ กูก็ไม่รู้ว่าแบบ ไอ้เชี่ย แล้ว อย่างงี้แม่งจะดีหรือเปล่าวะ แม่งแค่ความอยากมีลูกเอาไว้ กลายเป็นว่ามีกันไป 5 ปี 10 ปี เดี๋ยวหย่ากันอีก แม่งก็มีเรื่องขึ้นมาอีก มันก็ มันเหมือนว่าเราแค่มองอนาคตเฉย ๆ แล้วก็เดาไปเรื่อยอะว่ามันจะเป็นยังไงอะ เนี่ยแหละคือตัวอย่างที่ แต่ ดี เรา เล ก็ ย ไม่ใช่ผู้รู้ไง ตอนที่พี่บวงบอกเมื่อกี้นี้ว่า การเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่ยากมาก เนี่ยแหละ ใช่ ไอ้เรื่องเนี้ย มึงเห็นแล้วเห็นเล่านะ ไม่ได้หมายความว่ามึงจะไม่ทำผิดพลาดนะเรื่องเนี้ย แม่งยากจริงไอ้เหี้ยเรื่อง ใช่ ความสัมพันธ์อะ คือไอ้เหี้ยตัวอย่างมันก็ไม่ต้องมองไปไหนไกลอะ ก็พ่อกับแม่กูอะ อา ก็มีลูกตอนอายุใกล้ ๆ กูนั่นแหละ พ่อกู อืม ก็มีลูกตอน 30 กว่า เออ ๆ ๆ แล้วก็เลี้ยงลูกก็อยู่กันมา
ไอ้เชี่ยลูกฆ่าตัวตายไปคนหนึ่งพูดกันแบบเรียวๆเลยนะ เชี่ย ลูกฆ่าตัวตายไปคนหนึ่งแล้วก็เลิกกันตอนลูกอายุ20แล้วกูก็มองเฮ้ยเชี่ยชีวิตเขามีความสุขปะวะ อืม แต่ว่ากูถามเขาบอกว่าเขามีความสุขนะเขาบอกว่าถ้ากลับไปเลือกได้เขาก็จะมีลูก เชี่ย เออ มันแบบเชี่ยมันหลายเลเยอร์อยู่นะ อื คือ ม มันคือ อื เล ม เยอร์ของการที่แบบ ตอนที่มึงยังเป็นเด็ก มึงมองคนอื่น โดยที่มึงไม่ได้มีประสบการณ์ มึงก็คิดอีกแบบหนึ่ง ใช่ มึงโตขึ้นมา มึงเริ่มมีเงิน มึงก็ความคิดเปลี่ยนด้วยเอ้ยมีดิบอกว่ามึงมาถึงจุดที่แบบ ถ้ามึงไม่มีตอนนี้มึงมีไม่ได้แล้ว แม่งก็จะเปลี่ยน แม่ อี งก็เปลี่ยนอีก ใช่ แล้วมึงอีกเลเยอร์นึงคือมึงเห็นคนอื่น ไอ้เชี่ยมันผ่านเรื่องเชี่ยแบบนี้มาที่กูมองว่าแบบมึงรับมือได้ยังไงวะ อ่า แต่พอไปถามเขาบอกว่า เอ้ยกูมีความสุข ให้กูต้องมีลูกกูก็จะมีอีก อืม มันแบบเชี่ยชีวิตคนแม่ง มันก็แม่งเหมือนทอยเต๋าอะบางที เชี่ กูก็ไม่ ย รู้เลยว่าแม่งยังไง ตอบยากก็ให้เวลาและประสบการณ์มันค่อยๆเสด็จน้ำเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าเราจะเลือกเดินทางไหนนะฮะ ผมก็ยังตอบไม่ได้ตัวเองพี่บุ๋งทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าสรุปจะเอายังไงดีเรื่องนี้แม่งคิดบน ทุกวันในสัตว์เป็นมันก็ ใช่บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนเรื่องงาน ก็คือ มึงก็คิดไปก็ไม่มีทางรู้หรอก มึงต้องลงมือทำเลย อืม สัตว์ บางคนก็ มี บอก ลูก งี้ เลย ใช่บางคนก็บอกว่ามีลูกอะอย่าไปคิดเยอะมันคิดมากมันก็เอาแม่งออกมา แต่ว่ามันก็พูดยากให้บุ๋งคือเราอยู่ในสถานการณ์ ใช่ โพสิชันมึงมันพร้อมแล้ว มึงสามารถคิดแบบนี้ได้ แต่ว่า แล้ว น้อง อันเนี้ย น้องๆคิดไม่ได้นะแบบเนี้ยถ้าเกิดไม่พร้อมอะ ใช่ อ่า แล้วเนี่ยที่เล่าอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันโพสิทีฟไง อ่า พ่อแม่กูเขามีคำตอบที่โพสิทีฟไง อ่า ไอ้เชี่ยแถวบ้านกูมันมี คนที่รุ่นเดียวกับพ่อแม่กู มีลูก อืม แล้วเมียอุ้มลูกอยู่ อืม ตอนลูกแบบประมาณขวบกว่า อ่า ๆทำลูกหล่น หัวกระแทกพื้นเป็นอัมพาตไม่ออกจากบ้านอีกตลอดชีวิตเลย คือเมียคือแบบอยู่ในบ้านแล้วก็แบบไม่กล้าออกไปไหน เพราะทุกคนรู้หมด ว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้ลูกตัวเองเป็นอัมพาตอยู่ในบ้าน คือชีวิตแม่งก็พังไปเลย คือกูถึงได้บอกไอ้เชี่ยแม่งคือทอยเต๋าแบบสัสๆอ่ะมึงไม่รู้เลยว่าแบบชีวิตมึงจะไปทางไหน ไม่ว่ามึงจะเลือกทางไหน ไม่ว่ามึงจะมี ไม่ว่ามึงจะไม่มี มึงไม่สามารถคอนโทรลได้ อืม มีแค่พระเจ้าที่รู้ว่าชีวิตมึงจะไปยังไงต่อ อ้าวแล้วพระเจ้ามีจริงไหมอะ ก็คนที่กำหนดว่าเต๋าแม่งจะออกเป็นเต๋าไหน แม่งก็มองมึงอยู่แหละสัส งั้นผมขอ Q&A อันสุดท้ายแล้วผมจะส่งทุกท่านไปพักผ่อนแล้วนะฮะ จะได้วันนี้เราก็ใช้เวลากันมาเยอะแล้วพอสมควร อิ่มน้ำสำราญ Q&A ครับ นี่เลย พี่บิ๊กมีมุมมองเรื่องการมีลูกยังไง อยากมีไหมครับ เอาคุยเรื่องประเด็นเดิม ผมมีมุมมองกับเรื่องการมีลูกยังไง ผมว่ามันคล้ายๆ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับ Maslow hierarchy ที่ผมเคยพูดคุย มันเป็นอีกหนึ่ง fulfillment ของชีวิตที่ มันให้กลับมาเยอะ แต่ว่าคุณต้องมีศักยภาพพอที่จะดูแลมันด้วย มันถึงจะ fulfill เรา อืม มันเป็นเรื่องของความพร้อมในระดับหนึ่ง ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่พร้อม ผมว่ามันทำได้ แล้วมันก็จะฟูลฟิลเรา ถ้าแบบว่าไม่นึกถึงว่ามึงจะต้องแบบโชคร้ายโชคดีเจอปัญหาอะไรนะเอาแบบ in general นะ แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ชีวิตมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราพร้อมขึ้นไปฟูลฟิลขนาดนั้นนะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันโกลาหลได้ เพราะว่าการมีลูกในยุคปัจจุบันค่านิยมมันเปลี่ยนไปแล้ว อย่างที่เราคุยกันตอนต้นไลฟ์ว่าเมื่อก่อนคือปั๊มออกมา7มึงจะตายไปทั้ง2ก็ไม่มีปัญหา แต่ทุกวันนี้เนี่ย1ชีวิต1ความรู้สึกมันมีค่าใช้จ่าย ที่เราแบกรับทางการเงินและทางจิตใจเยอะด้วย ก็ อืม อยากจะขึ้นไปสูงก็มั่นใจว่าตกลงมาขาต้องไม่หักประมาณนี้ ผมว่าเรื่องลูก อืม ผมมองแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะไม่มี ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไร ที่เราจะไปฟูลฟิลทางอื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราฟูลฟิลได้ มันก็ดีคือสิ่งที่ผมจะทิ้งไว้เรื่องนี้คือ ไม่อยากจะให้มองมันเป็นเรื่องของ
ยศยศประดับชีวิต ผมไม่ชอบความคิดที่คนรอบตัวผมเลือกตัดสินใจกระโดดเข้าไปแต่งงานมีลูก เพียงเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องมี ผมรู้สึกสงสาร อื คนแบบ ม นี้มากเลย แต่ผมไม่รู้จะพูดคุยกับเขายังไง แต่ว่าพอผมมองอยู่ไกลๆอะผมก็มองแล้วก็สัมผัสเลยคิดได้ว่า คือมึงไม่สามารถมีจุดยืนจุดแข็งเป็นของตัวเองได้ คือถ้าใครที่อยากมีลูกด้วยตัวเองนี่ไม่มีปัญหานะ แต่บางคนน่ะ แม่งไม่อยากมีแต่แม่งมีเพราะครอบครัวบีบ เพราะสังคมบีบ เพราะเพื่อนบีบ แล้วแม่งมีไปนะ ผมบอกเลย ครึ่งของคนรู้จักรอบตัวอายุเท่าผมอะที่มีลูกแล้วมีความสุข กับอีกครึ่งหนึ่งอะที่แม่งทุกข์ทรมาน แต่แม่งไม่พูด อันนี้คือแบบท้อแบบเรียวๆเลยนะพี่บวง เอานี้จริง อืม ๆพี่บวงจะตอบคำถามน้องเขาหน่อยไหม พี่บิ๊กน่าจะตอบครบแล้ว แต่ว่ามันมีอีกคำถามหนึ่ง อ่า ที่ มา นี่ อืม Q&A ถ้าคนดูคลิปช็อตมันกิฟต์อัพกับชีวิต แล้วคนที่ทำช่องเน้นช็อตแบบผมนี่อยู่เทียร์ไหนครับ อะไรคืออยู่เทียร์ไหนว่าต้องมีจัดเทียร์ด้วยเหรอ? ก็คือแบบว่า เขาเป็นคนที่ฟีดสิ่งที่ทำให้คนกิฟต์อัพกับชีวิตมันยังติดลมอยู่ตรงนี้อะ แบบนี้ไหม? ความหมายที่เขาต้องการจะสื่อ อ๋อ ถ้าถามผมนะ ผมว่ามันคนละเรื่อง การที่คุณมีหน้าที่หรือสิ่งที่คุณทำอะมันเป็นการฟีดช็อต แต่ในมุมของคนอีกฝากหนึ่งที่เสพงานช็อตเนี่ย ชีวิตเขาแบบว่า sad ผมว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเลย หน้าที่ของคุณมันก็มีการสร้างช็อต ถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วคุณแฮปปีกับทำสิ่งนี้ แล้วคุณคิดว่ามัน คนอื่นเขาได้ประโยชน์อะ คนอื่นมันจะเสพติดการดูช็อตแล้วชีวิตพัง มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราสร้าง ผมอาจจะมองแยกแบบนี้พี่บวง อืม เมก ได้ เซนส์ นะ ได้ไหมล่ะ? มันคนละเรื่องกันน่ะ มันไม่ ผ ใช่ ผมพยายามเทียบว่าแบบ มันเหมือนคนผลิตยาเสพติดกับคนเสพยาเสพติดเหรอ? แต่ว่าจริง ๆ คนที่ผลิตยาเสพติดมันอาจจะแบ่งออกเป็น แบบคนที่คิดค้นเพื่อการแพทย์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพี่บวงจะพูดอย่างงี้ แล้วมีคนเอาไปใช้ผิดทาง ประ คือ มาณ จุด นั้น ประสง ๆ ค์ของการทำเขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะแบบ ไอ้เหี้ย ให้คนมาติด ให้คนมาติดหล่ม อะไรอย่างงี้ อา มันก็คงเป็นมุมมองของการทำ ขอบคุณคุณ Culture Strike นะ เขามีติ๊กถูกข้างหลังด้วยพี่บวง พี่บวงรู้จักไหม? เนี่ยแหละที่เขาถาม อ๋อ ช่องนี้แหละที่ แต่ เขาถามไง แต่ถ้าไม่ผลิตก็ไม่มีคนเสพไหม? ผมว่าชีวิตมนุษย์บนความซับซ้อนและโกลาหลวุ่นวายอย่างเงี้ย มันมาคิดแบบว่า มีอันนี้หรือไม่มีอันนี้เลยมันคงยากนะ มันไม่ใช่ ยังไงอะมันจะมีทุกอย่างอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ที่เราอยากจะ dedicate หรืออุทิศให้กับสังคมอะ คืออย่างน้อย ๆ อะเราฟีดสิ่งที่มันส่งผลกระทบลูกโซ่ที่ดีไปให้กับคนอื่น อาจจะเป็นความรู้หรืออาจจะเป็นเอนเทอร์เทนเมนต์หรืออะไรก็ได้ที่อย่างน้อยเราคิดว่า กูไม่ทำให้สังคมนี้มัน toxic หรือมันต่ำตมไปมากกว่าเนี้ย ผมว่าแค่มีจุดตั้งตรงนี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นที่แบบว่า โอ้โฮ ช็อตมันทำให้คนสมาธิสั้น งั้นเลิกทำช็อตดีกว่า ผมว่า โอ้โฮ ถ้าอย่างงั้นมันมีอะไรต้องตัดออกไปเยอะเลยนะโลกมนุษย์เราอะ ผมว่ามันไม่ได้ขาวดำง่ายแบบนั้นว่ะพี่บวง คือถ้าจะให้ตัดอะก็เหลือแค่เลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก ฆ่าสัตว์ ปีกัน ก่อไฟพวกเนี้ย ตัดไม้ มันเหลือแค่นั้นน่ะ มัน เอาจริง ๆ นะ ใช่ ๆ ๆ ผมว่า อย่าไปดูที่ภาพรวมของตรงนี้เลย มันก็ยังทำได้ มันก็ยังมีประโยชน์ได้ มันอยู่ที่เรานำเสนออะไร แล้วเราแคร์ส่วนรวมมากแค่ไหน ไอ้ที่ควรจะโดนลากไปเฆียดเนี่ย คือไอ้พวกเหี้ยที่ทำช็อตเอไอออกมารัว ๆ แล้วก็เอามาโพสต์ในกรุ๊ปเนี่ย เจอหน้ามึงมาตัดกระเจี๊ยบมึงอีเวรอีดอกไอ้สัตว์ วัน ๆ กูต้องมานั่งลบคลิปอะ ถ้ามันไปดูหลังบ้านอะกูลบไปเป็น 1,000 คลิป แล้วบอกมึงให้ว่าไม่ทำเหี้ยอะไร ตื่นมานั่งขี้มานั่งลบ คลิปเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะมามั่วไปหมดไอ้สัตว์ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ พี่บวงมีอะไรจะเพิ่มเติมไหม? เราอีก 1 ครั้งนะ บ๊ายบายนะ สำหรับไข่ grooming แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะสปอนเซอร์ พี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดดู Shopee นะเหลืออีก 3 วัน 2 วันสุดท้าย ขอบคุณมากครับผม สำหรับ ครับ วันนี้บิ๊กบวงลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ ขอบคุณ 3 โดสุดท้ายด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้อ่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุก ๆ โดนะครับ ขอโทษ ขออภัยที่ไม่ได้อ่านนะครับ วันนี้คุยเพลิน ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ